งสวรรค์พุ่นว่าเหมือนกับดาวมัคควานมัคคมานพชายหนุ่มผู้ชอบสร้างถนนหนทางนี่สร้างถนนหนทางสร้างความเจริญให้กับในหมู่บ้านก็ดีที่ไปทำการทำงานที่ธุรกันดารที่มันทุกข์มันยากเราก็ได้กึศได้สร้างเป็นทางเจริญเพราะว่าทางไฟสว่างทางเดินน้ำเพราะว่าน้ำใสทางสว่างทางเดินอันนี้เพิ่นมีครับกันเพิ่นว่านะสามอย่างนี้ถ้ามีแล้วนี่อยู่สุขสบายมีไฟมีน้ำมีถนนหนทางนะไปไหนมาไหนสะดวกสบายบัจจัยว่าจะเป็นที่ธุรกันดารนะก็มีความสว่างไสวฟ้าใสไฟสว่างทางดีทางเดินเจริญพรนะโยมเนอะพี่น้องทางตำบลแม่สุขเนอะปนจะปิ้งแล้วเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางเอาสดาญาโยมตอนนี้ข้ามแรงมาตัวน้อยเนาะประเดี๋ยวนี้มันข้ามวยได้4 โมงปลายแล้วก็ประเดี๋ยวนี้4 โมงปลายเกือบจะ5 โมงเนาะโอ้ทางบนนั้นก็องค์พระพุทธรูปเจ้าปิมปาพระปฏิมากรทางโยมเพิ่นก็เอาอันดอกไม้ประดับประดาก็มีโยมปณิตาเขาเนาะเพิ่นช่วยกันลูกเนนก็ละผ้า ขึ้นอยู่บนแท่นพระเจ้าเปลี่ยนผ้าเนาะเปลี่ยนผ้าของพระพุทธรูปเจ้าปิมปาอันเนี้ยเนาะช่วยกันไปพี่หู2น้องหู1ก็ช่วยกันไปเอาตัวลุงนี่อ่านบ่ออกเนอะเพราะว่าจะจัดอย่างตันใดอันอย่างตันใดนะก็มีครูบาอาจารย์เพื่อนได้พอได้กอยกันมีท่านพระครูอภิวัตนาวิกรมเนาะได้พอโดยตลอดถึงว่าทางหลังพุ่นนะมันมีความลกลงลังอย่างใดก็ปาพระเนนไปช่วยกันได้ยกหม้อยกไหแปลงเข้าตีเข้าตางก็เป่งใส่ไวยะมาเพราะเหตุว่าเปิ้นหันมองว่ามองกันไกลว่าวันพรุ่งนี้หมู่นี้คนเพื่อจะมาเริ่มไม่นานก็ปรับปรุงสถานที่ทางหลังพุ่นเนาะเจ้าไฟก็ปิกไปแล้วเนาะท่านพระครูเขาเพิ่นก็มาแปลงไฟก็ย่ำมาแล้วเด้อเนอะนะทางห้องที่ตุลุงขอนอนวะนะ ยังมาแล้วดีเตื้อเพราะว่าไฟนี่ถ้าใจได้แล้วนะเปิดไฟใจได้แล้วเนาะไฟทางห้องบอกย่ำได้ด้วยกันเนาะวันพรุ่งนี้เป็นวันที่14เนาะ14นี่เป็นวันวาเลนไทน์เป็นว่าเป็นวันแห่งความฮักก็คือเฮาฮักหมู่คณะฮักเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะเพราะว่าฮักพี่ฮักน้องในฐานะที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์แปลว่าสัตว์ที่ประเสริฐมีมันสมองมีความคิดริเริ่มเนาะเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มได้ไปได้แปลงจรวดแปลงยานอวกาศไปเผานอกโลกก็ด้วยความคิดด้วยมันสมองของมนุษย์คนเฮาเพราะอย่างนั้นเปิ้นบังคับได้บังคับอย่างบังคับเหาจางบ่ขี่คอจางก็ได้จางตัวจัดใหญ่ยังตกอยู่ใต้อำนาจของควานจาง อันนี้เรียกว่ามนุษย์เฮานี่มีมันสมองมีความคิดริเริ่มนะมีความกตัญญูหูบุญหูกุลไม่ใช่เหมือนสัตว์นะสัตว์นี่มันอย่างสุนัขขานี่มันหูว่าตอนที่มันกินนมแม่มันอันนั้นคือแม่มาถ้ามันใหญ่มามันก็หูละนะมันก็หูจักว่าอันใดเป็นพ่ออันใดเป็นแม่มันก็เป็นสัตว์สัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นนี่ญาติโยมมนุษย์ของเฮานี่มันเป็นผู้ที่ประเสริฐเนาะมีกินมีตาลอย่างเอี้ยเนาะสดาญาติโยมลุกตั้งเต้นไหนได้เบามาเพิ่นก็มากินมาตานกันเพราะว่าเขาได้บุญนะกันเนาะบุญคือความอิ่มอกอิ่มใจมีความสบายอกสบายใจบ่อยู่ร้อนนอนทุกข์ก็คือบุญนะบุกบุญจุนซ้อนมาถึงเมืองฝางว่าน่ะดูบ้านป่งนกเนี่ยเมืองฝางนี่เมืองฝางก็ว่าไก่แล้วเมืองลี้ก็มาดูพี่น้องบ้านหนองห้า แล้วก็ตั้งไก่บุญแหมเนาะตั้งแม่วางสันปะตองผักตั้งดอยสะเก็ดกา แล้วก็ตั้งอันลำปางวันพรุ่งนี้ซ้ำจะมากันนักกันหลายเนอะสถานเนาะเพราะว่าวันแต้แล้ว
วันนี้นี่ก็พอสมควรเปิ้นแบบมีการจุ่มนุมนะญาติโยมบ่ต้องกลัวที่บนดอยนางแก้วนี้เป็นที่โล่งนะลมโชยลมตลอดเวลาบ่ใช่ว่ามาอยู่ที่อัพถ้าอยู่ที่อัพที่ห้องแอร์นี่อันนั้นนี่เชื้อโรคมันได้ไปทางใดเนาะถ้าอยู่คนเดียวแต่ก็ดีถ้าอยู่รวมกลุ่มกันนี่โอ้ก็น่าแก่อันนี้ลมโชยตลอดนะเรียกว่าลมหิ้วที่ตุลุงว่าลมหิ้วนี่แปลว่าอย่างไรโยมก็บอกว่าลมโชย เป็นลมโชยเนาะฉะนั้นก็วันพรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญเนอะบรรดาพระออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่างใกล้ต่างไกลต่างใดก็ดีต้องฟังเนอะก็มากันทยอยกันมาวันพรุ่งนี้เป็นวันแห่งความฮักเนี่ยเพิ่นว่านะ ความฮักของพ่อของแม่ที่มีต่อลูกความฮักที่ลูกที่มีต่อพ่อต่อแม่นะฮักกันแป้งกันเพิ่นว่าฮักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปองดองกันเสมือนญาติประเทศชาติศาสนาของเฮาก็จากการกรุงรุ่งเรืองนะคนเฮาถ้าอยู่กันด้วยความฮักในโลกนี้สดใสโลกนี้มีแต่ความงดงามถ้าว่ามีความเกลียดชังกันที่ไหนเกิดสงครามที่นั่นนะญาติโยมเนาะเพราะฉะนั้นฮักกันแปลงกันความฮักระหว่างพ่อระหว่างแม่ระหว่างชุมชนนะฮักกันบ่เอารัดเอาเปรียบกันนะเพิ่นเรียกว่าบ่เอาบัตรมาบนหลังคน บ่เอารัดเอาเปรียบกันนะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมที่เดินไปผ่านมาเนาะอย่างนี้ยังมาอยู่เนาะศรัทธาเพื่อนกะศรัทธาเมืองน้อยเนาะเพิ่นจัดตาลเนอะนี่นะเมตตาบารมีธรรมท่านเจ้าคณะตำบลท่านเจ้าคณะตำบลก่อนเนี้ยช่างเครื่องก่อนเนี้ยช่างไฟก่อนเนี้ยนะเป็นไขโยมก่อนเนี้ยเป็นพระน้อยมันนี่หมดเป็นตัวใหญ่ตัวน้อยไขโยมเสร็จโอ้ศรัทธาเพิ่นมาด้วยนี่เจริญปอนเนอเพิ่นจัดตาลหัววัดแล้วเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูบวรท่านเจ้าคณะตำบลครูบาบุญมาเนอะมาครั้งคราใดเปิ้นก็มาทุกทีเพราะว่าเปิ้นเป็นเจ้าตี้ก็คือเจ้าคณะตำบลเอาหั่นนะเนาะได้ร่วมทำบุญกินทานกันบักกอกก็มีเนอะอันดีก็มีนะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องศรัทธาจากเมืองฝางอันนี้เป็นหลานบักกอกครูบาไม่ใช่ของครูบาโดยตรงด้วยซองก็มีนะโยมเด้อเพื่อจัดการโต๊ะเนาะพี่เนาะจัดการโต๊ะเขียนเลขบัญชีอนุโมทนาเนอะผู้จัดการโต๊ะวันนั้นมาวันแรกแต่ก็มีทางพ่อไพบูลย์แม่จรูนปกปิงเมืองเปิ้นตาลโต๊ะได้มีเพิ่มเติมมาตะกี้นะคุณโยมกรกำมลเขยกลางนะเปิ้นอยู่หนองหอยอยู่หนองหานสมาเด้อเปิ้นอยู่ดอยน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายนะแจ้งความจำลองมาว่าโยมเปิ้นจะทำบุญปิดทองพระเจ้าปิดทองพระพุทธรูปเจ้าประธานนี้100 บาทแล้วก็เปิ้นจะทำบุญอันนี้เนาะทำบุญปิดทอง100 บาทแล้วก็ทำบุญสร้างหนทางแถม100 บาทเด้อขอบคุณเด้อโยมที่ได้ออนไลน์มาได้ทำบุญออนไลน์มาก็คุณโยมกรกมลเขยกลางบ้านดอยน้อยพัฒนาตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่แจ้งความจำลงมาร่วมทำบุญแถม200 บาทเนาะเพราะว่าทานปิดทองพระเจ้า100แล้วก็ทำบุญสร้างมักกะหนทางเนาะแถม100 บาทนี่ก็ขออนุโมทนาเนาะสดาได้บักได้แบ่งแล้วแต่กุศลจิตเจตนาวันนั้นเพื่อก็ฮับดูเหมือนฮับโต๊ะแถม1 ตัวนะโยมกรกำมลนี่ก็จำนวนแถม1,900 บาทนะก็หลายอย่างเนาะที่ได้มาร่วมทำบุญกันแล้วก็ปุ้นว่าเพิ่นจะมากันนี่ปอยหลวงปุ้นนะ18 19 สาวพี่น้องเกตกะลามกะบ้านแม่จันทิพย์เนาะแม่นก็เกตกะลามแม่จันทิพย์นี่ขามแท้ๆกับโอ้โหขนาดตกดอยกิ้งกระลอบเป็นอย่างเหรอ
ในมือกำใบจองแน่นแท็กเอาเลยเอาปอนเนี่ยบนตานโต๊ะเนาะก็เดียวท่านเจ้าคณะตำบลนะเจ้าตี้กะเอาเจ้าตี้ไผ่ก็ได้เดี๋ยวไม้เมียมตัวนะพี่หนุ่มมีก่อเอาไม้เพิ่งกันได้ปั่นปอนโอ้ท่านบนนี่กะตั้งใดเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนกะเดี๋ยวเปิ้ลถ่ายรูปอยู่กำไว้ก่อนตัวพี่หนุ่มตันละเดี๋ยวเอาไม้ตัวนี้ก่อนได้ไม้ตัวนั้นมันจะได้ก่อนเดี๋ยวเอาปอนกันเด้อตั้งใจเอาปอนนะครับเนาะบัดนี้ไม่มีนายวิจารณ์ชัยรัตน์พร้อมบุตรธิดาและญาติพี่น้องได้ถวายทานโต๊ะ1 ตัวเก้าอี้แถม4 ตัวตั้งใจฮับปอนเนอร์ยะทาวะลิวหาปูราปริปูเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยะถามณิโชติลโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทานะสีเลสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังตุลุงขอบคุณเนอะยินดีเนอะพี่น้องเกตกาลามได้ตานโต๊ะตั้งมานั่งเกตกาลามก็ในเมตตาบารมีธรรมเดี๋ยวกันเนอะในเมตตาได้เนาะเกตกาลามก่อนในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสันติเจติยากรซึ่งเปิ้นเป็นเจ้าวาดวัดเกตกาลามคนที่แล้วนี้เปิ้นก็ยังมาเข้ากำเลยเนาะโอ้หลวงพ่อเปิ้นใจดีเนอะใจกว้างเหมือนแม่น้ำปิ่งมาจัดงานแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันเกิดที่เนี่ย ก็ขออนุโมทนากับพี่น้องเกตกาลามเนอะได้ทำบุญทานไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็วันพวกนี้ก็กิจกรรมนั้นก็จะมีวันค่ำแต่เขาจะทานกันภาคตอนบ่ายประมาณบ่าย2 โมงเนาะก็จะมีสายบุญต่างๆที่จะมากันที่จะมาร่วมทำบุญกินทานนะในวันพวกนี้ทานจะมีการทานเก้าอี้ทานโต๊ะทานตั้งอย่างต่างๆนะแล้วก็เปิดป้ายทานป้ายโดยแล้วก็จะทานดอกไม้เฟื่องฟ้าโดยเนาะวันพรุ่งนี้อย่างทุลุงว่านะเป็นวันแห่งความฮักกันแปลงกันในเพลงเพื่อนว่ารักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนก็ไทยด้วยกันเชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกั้นเกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนก็คือคนไทยเหมือนกันเนาะเป็นคนไทยด้วยกันฮักกันแปลงกันก็คืนนี้ก็เหมือนเดิมเนอะญาติโยมสาธุเจ้าที่เพิ่นจะมาจำวัดนี่ก็8 รูป แล้วก็เนนแถม1แล้วก็คนบ้านโดยเนอะวันนี้คนบ้านมานอนหลายอยู่มานอนร่วมกันร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญกันเนาะไม่ตัวนี้มันจะค่อยหอนน้อยนะการตัวนั้นเลยโอ้ขอบคุณเนอะพี่น้องเกตกาลามนะฮะคุณโยมวิจารณ์ชัยรัตน์นะพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องร่วมทำบุญโต๊ะ1 ตัวแล้วก็เก้าอี้4 ตัวเนาะขอบคุณเนอะขอขอบคุณมาณโอกาสที่นี้ตัวเนาะบุญทักษากำจูเนาะหลายปันแล้วเนอะนี้นะโต๊ะตัวนึงก็ปันเก้าแล้ว เก้าอี้4 ตัวเนาะเนี่ยเปิ้นมีนักก็หอมนักมีน้อยก็ตามบาตามแห้งเนาะโยมเนาะแล้วแต่เจตนาสดาญาติโยมของท่านได้กินไปทานไปคือยามมือหอดตุลุง
ตุลุงตา ตุลุงตานี่มีศรัทธาแก่กล้าเปิ้นเอาถึง50 ตัวก็เยอะเนาะตานไปกินไปตานไปโอ้แรงนี้รอสักกำเนาะต่างบนศาลามณฑลพิธีต่างบนนั่นก็ท่านพระอาจารย์ปลัดอรุณเปิ้นก็จะได้นำสวดมนต์ทำวัดกันนะแล้วก็ตั้งญาติโยมที่จะร่วมสวดมนต์โดยก็ได้นั่งเก้าอี้ตั้งลุ่มก็ได้นะการสวดมนต์นี่ก็เป็นการทำสมาธิทำอย่างนึงนะ เป็นกรรมฐานทำอย่างนึงเด้อเพราะว่าเป็นกรรมฐานอย่างใดก็คือมีจิตจดจ่อมีจิตจดจ่อที่บทสวดต่างๆเนาะเอาปัจจัยลงหีบแล้วเนอะของคุณโยมวิจารณ์นะฮะที่เปิ้นมาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เนาะโอ้พี่น้องดอกไม้จะปิกแล้วกะพุกมาดำเด้อ อันนี้ทีมงานประดับประดาตึงดอกไม้แล้วก็ต่างงานผ้าโดยเนาะแม่เทียมจันทร์เขาพี่น้องต่างเวียงป่าเป้าบ้านอย่างกับพี่บ้านอย่างสันทรายเนาะสันทรายกับเวียงป่าเป้านี่ไงอ๋อก็ขอบคุณมาณโอกาสที่นี้เป็นอย่างสูงเนาะสันทรายนี่ก็ยังใกล้อยู่กับแม่เทียมจันทร์ก็ยังใกล้อยู่แม่ครูธนพรนี่บุตรปุ่นน่ะสันผีเสื้อในกลางเมืองเชียงใหม่วะยังไกลอยู่แต่เปิ้นบุกมาใหม่เจ้าสุกละบุกนี้มาทำไมเนาะกับศรัทธาญาติโยมประดับความงามเนาะขอบคุณเนี่ยมาครั้งคาใดในแม่เทียมจันทร์เขาเนี่ยเปิ้นเป็นเก้าเป็นกันในความประดับประดาแปลงใบสีกาแปลงตุงแปลงดอกแปลงดวงเนี่ยอันนี้นี่งามดีเนาะอันนี้ตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็กำลังส่งน้ำบางตนบางองค์ก็ตกปาดราษฎรขึ้นมาที่มณฑลพิธีทางบนนี่แล้ววันนี้นะญาติโยมทั้งหลายที่อยู่กันทั้งบ้านทั้งจอง อยู่กันทั้งหอทั้งเฮือนเนาะกินข้าวน้ำจำข้าวแรงกันอิ่มหนำสำราญยามเจ้ากิจกรรมของเราก็จะมีขึ้นประมาณสัก6 โมงป่ายอาจจะได้สวดมนต์ทำวัด6 โมงป่ายหิมทุ่มวะเนาะการได้ทำวัดสวดมนต์ได้ทำกิจวัตรทำวัดสวดมนต์กันแล้วก็เจริญจิตตภาวนาก็ถ้าเตียนอย่างไรก็ขอตุปีหนุ่มแปลงกันเด้อตุปีหนุ่มแปลงแล้วตุปีหนุ่มน่าจิ แล้วก็ครูบาอาจารย์ด้วยเนอตั้งอยู่ตั้งป่าตั้งในป่าในดอยหลังจากที่เสร็จจากส่งน้ำแล้วก็ตกปาดราษฎรถ้าเป็นไทยเพิ่นบอกว่านุ่งสบงทรงจีวรให้เรียบร้อยพระตุเจ้าไทยเพิ่นก็มีนิตนนึงเนาะนั่นนะโอ้ท่านอาจารย์อรุณนี่ก็เอากุอย่างเนอเปิ้นได้ช่วยแปลงแล้วก็เอาก้าดอกไม้มาแถมเอาครัวยามาแถมก้าดอกไม้นี่ก็เอาลูกวัดเปิ้นมาเนี่ยลูกวัดโสภณารามจะเป็นก้าดอกไม้มีเผาก้าบะเขือพุ่นหนุ่มว่านะผมก็เอาก้าพิเดมาด้วย กับพระกับเจ้าเกินนะป้อเนอก่อนปิกบ้านปิกจองเนาะป้อวิจารณ์ป้อวิจารณ์ขอนี้เพิ่นมาจากเกตกาลามเนาะทำบุญตานโต๊ะ1 ตัวเก้าอี้4 ตัวก็เป็นอันว่าคนทยอยกันมาเนาะมาเป็นกลุ่มเป็นคณะตะกี้ก็พี่น้องทางสันทรายนะก็มาร่วมบุญไปแล้ววันพวกนี้มออีนี่ห่างลึงกันเนอะมีอะไรง่อมกันนะเนอะพวกนะฉันเพลแล้วกินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วตอนบ่ายก็ตีกันละนะเก็บขอบเก็บครัวเก็บเก้าอี้เข้าสู่ที่ในศาลาที่แปลงที่ใหม่บนเก็บขอบเก็บครัวเก็บเครื่องเสียงเก็บอย่างต่างคนต่างไปปุ่นจะง่อมดำกำเนาะง่อมไปดำเมินง่อมไปดำเดือนเนี่ยนะ
มีนาไปฟังอย่างเดือนมีนามันไก่อยู่นะบทแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวถึงแล้วนะปีวันแปลว่าปีเดือนวันมันปันจอดมันโวยเพราะฉะนั้นก็เขาจะไปถือว่ามันจะเมินเนอะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ววันคืนล่วงไปท่านอาจารย์นรุณก็กลางฮดน้ำดอกอยู่นี่ เสียท่าในสายยางนี่มันแบบมีน้ำนะก็อันนี้เผามดอันนี้หมุนเนี่ยจุ่มมดอะน้ำมันบั่นลงมันจะได้หมุนแต่ว่าน้ำมีนะน้ำในแท้งมีเนาะยินดีนะโยมเนอะโยมได้ร่วมทำบุญไปแล้วตานโต๊ะตานตังเก้าอี้มานั่งเรียบร้อยขออนุโมทนาเพิ่นบอกว่าขอให้ท่านปนทุกข์สนุกสุขแสนสมบัติเมืองแมนเขตแคว้นแห่งห้องกุลแก้วตังสามติดตามปกป้องสมดังกำปอนสี่ครบพี่น้องหมู่เฮาจงได้ประพบประสบสิ่งอันอัมภัยขอให้มีอายุยืนยาวขอใสมีผิวพรรณวัยสดใสทั่วหน้ายินดีนะพ่อเด้อพ่อวิจารณ์เนาะ มาจากเขตกาลามเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางเพิ่นว่าขอให้มีอายุยืนยาวขอใสมีผิวพรรณวัยสดใสทั่วหน้าพละขันแข็งบ่าแหงแข็งกล้าสติปัญญาเปลืองวิทย์ที่สมพระสงฆ์จำนงดังคิดยาวิทย์ขาดอันการเงินขอให้มีลาภยศปรากฏสรรเสริญรุ่งเรืองจำเริญรับเงินยิ่งขึ้นนี่แม้นว่าไปค้าไปขายลงเฮือน้ำตื้นก็ขอให้ได้เงินหมื่นอันล้านปันเด้ออิปันมาหาปันได้ไปทางใดก็ตามไปทางเหนือทางใต้ไปใกล้ไปไกลเนาะไปทางเหนือก็มีคนกราบคนไหว้ไปทางใต้ก็มีคนนับหน้าถือตาแม้นว่าเคาะทางวันตกก็อย่าได้มาเจือเคาะทางเหนืออย่าได้มาใกล้เคาะทางใต้ก็อย่าได้มาปอกเคาะตะวันออกก็ขอให้มันแก้วมันก้านหายไปเนอะได้ตกไปตามเส้นไหมไหลไปตามเส้นฝ้ายเนอะอยู่ดีมีสุขนะเกิดมาภาวะใดชาติใดก็ตามก็ของเฮาตั้นทั้งหลายเกิดมาพบใส่กล่องเงินกล่องทองกล่องเขาของสัมปติดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งจกใจเป็นตาเนอะบางพ่องก็หอมด้วยเงินปัจจัยบางพ่องก็หอมด้วยสติปัญญาบางพ่องก็หอมบ่าหอมแหง แล้วแต่บางพ่องก็หอมความคิดนี่นะบางพ่องก็หอมวัตถุสิ่งของต่างๆเนาะโดยเฉพาะก็ข้าวน้ำโภชนะอาหารเปิ่นว่าปุคละผู้ใดได้ฮื้อข้าวน้ำเป็นตาลนี่นะฮื้อกำลังเนาะสถานเนาะคนเฮาถ้าได้กินข้าวนี่มันก็ไปมีกำลังเนาะพละกำลังเพียงดังจ้างไปสารเพราะว่าเฮากินข้าวข้าวนี่เป็นยาติบข้าวตกท้องลงท้องเลยนะมันเกิดพลังเกิดมีพละกำลังขึ้นมาเนาะถ้าหากว่าเฮาตาลเสื้อผ้าอาภรณ์ฮื้อผิวพรรณวันณะแต่เหมาะ มีผิวพรรณวันณะพุทธผ่องสวยงามเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญนี่นะเปิ้นว่าถ้าเฮาตาลปฏิบเตียนไฟขึ้นเป็นจักษุใส่แจ้งแต่เหมาะ ตาลจักษุมันมีด้วยสนสดายญาติโยมเนาะถ้าตาลพระห่มแล้วอันนี้ส่งอย่างใดตุก็ตาลพระห่มก็อุ่นนะกะเนาะ ตาลพระห่มพระนมก็อุ่นเนี่ยอันนี้ส่งเกิดทันทีคือความอุ่นแต่ถ้าว่าตาลพัดลมยามหนาวนี่อันนี้ส่งนี่มันค่อยเกิดเนอะแต่เขาซื้อพัดลมยามหนาวนี่มันถูกอยู่ไหนปัจจุบันอ่ะเขาซื้อแอร์ยามฮ้อนนี่มันจะแปลง ปฏิยัติแต่เนาะอันนี้ก็คือตาลเข้าตาลของตาลเงินตาลทองตาลอย่างกุสิ่งก็อย่างก็พาธนาเอานิปานะปัจจโยโหตุโนนิจังขอให้ผลตาลของเขานี้ถึงพระนิพพานก็พาธนาเอาฉะนั้นก็ไปมาที่นี่ก็อยากจะได้บุญแน่นอนเนาะอย่างที่ลุงว่านะอยากจะได้บุญได้กุศลบุญหรือว่าปุญญะนี่นะมีอยู่ที่ไหนมีบุญอยู่ที่ไหนความสงบร่มเย็นอยู่ที่หันเพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดเข็นฆ่าบ่เข็นฆ่ากันอยู่ด้วยมีความรักใคร่ปองดองมีความสมัครสมานสามัคคีกันได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอีกนะเนาะเพราะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมได้มีความฮักกันในวันวาเลนไทน์ไม่ใช่ว่าวันเดียวนี่นะเนาะ
ฮักกันตลอดปีและตลอดไปฮักกันแปลงกันมีความฮักผูกพันซึ่งกันและกันไปทางบนนั้นก็รอเปิ้นเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะแม่ครูมันก็ยังประดับประดาดอกไม้อยู่ก็ใจเย็นๆเนาะ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็กำลังสละสลงส่งน้ำกันทุกลุงก็ว่าค่าเวลาไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าทางสถานีวิทยุเปิ้นก็ยังถ่ายทอดอยู่นะทางอาจารย์วิสุวัตรก็ยังถ่ายทอดอยู่แล้วก็หลายสถานีโดยทางห้วยตองซักกายเนาะถ้า2 ทุ่มไปนี่ก็ทางเมืองฝางก็จะเปิดเนาะแม่แจ่มก็ถ้าจะฟังอยู่จ้าแม่แจ่มถ้าแม่ขันแก้วทาง3ฟังกันอยู่ก่อน ถ้าใจถึงกันนะแม่จันหอมลองแม่ขันแก้วทาง3ลองโทรมาเนาะ แต่มันโม้น่ะแม่ขันแก้วนี่เปิ้นเคยมาตานที่วัดอายุ83 ปีโตเปิ้นมาตาน9 วัดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองโทรมาก็ได้เนอะพี่น้องแม่แจ่มนะโอ้ผมได้ไปแม่แจ่มเมื่อละเมืองแม่แจ่มนี่ก็เป็นเหมือนกับทางงานพุ่นทางแม่ห้องสอนอากาศเปิ้นจะดีนะจะหนาวอากาศเปิ้นจะดีจะหนาวด้วยเหมือนทางเฮาเนี่ยเนาะอย่างที่ดอยนางแก้วเนี่ยเฮาอยู่ทางบ้านเฮานี่อากาศยังร้อนอยู่นะแต่ถ้ามาอยู่บนดอยนางแก้วนี่อากาศดีลมโชยนะอย่างว่านะมีลมโชยดีแล้วก็มีอากาศที่หนาวเย็นโดยเนาะแต่บางตนบางองค์นี่ก็เพิ่นอาบน้ำโอ้ละส่งน้ำอดเอา แต่ถ้าอยู่ใกล้หนทางโดยอันนี้ที่นี่นี่ถ้าก็รถบิ๊กไบค์เพิ่นมานี่ดังเนอะรถนี้เพิ่นมากำเป็นคณะเป็นหมู่ถ้ามันมานี่ปุดโตแซงหมดเนอะโตโอ้มันโวยรถอันเครื่องใหญ่นี่นะนี่ก็เป็นนั้นวัตถุไวไฟ วัตถุตามไม่ทัน ก็เขาไปนั่งอยู่ที่ดอยฮะนะที่หน้าหนทางหน้าผาเนาะไปนับพอรถในปุ้ยเป็นตาดีม่วนเป็นหนทางสายเอกเด้อญาติโยมเนาะเราจะไปเมืองแม่สายไปทางปุ่นน่ะมันผ่านนี่หมดเนาะไปพรก็เป็นตาดีม่วนรถทุกชนิดที่เปิ้นสัญจรไปมาแต่เมื่อคืนนี้เปิ้นก็จอดพักเครื่องโดยสำเร็จก็จอดพักแล้วก็ฟังโชเฟอร์อู้กันเพราะว่าจุดนี้นี่เป็นจุดที่สูงแต่ว่าลงไปทางวันตกก็ลงไปที่เดียวเนอะถ้ามาทางพี่ก็ลงถ้าว่าขึ้นก็ขึ้นถึง2ที่นี่ที่บนดอยนี่เป็นเขตรอยต่อเป็นสถานที่สูงที่สุดเนาะดังนั้นวันพรุ่งนี้ถ้าไปมาก็จะได้หันเก้าอี้มานั่งแต่บางคนก็หันละอยู่ทางบ้านทางจองก็หันเพราะว่าทีมงานของตุปีหนุ่มนี่เปิ้นเอาจ่อไว้หมดเนาะเก้าอี้นี่ก็คงทนด้วยแม่เด้อมันจะมีพักแขนนะแต่ว่ามันเบาทนทานเนาะหลายปีแล้วโทก็เป็นเก้าอี้ที่สีเดียวกันหมดนะโต๊ะตังโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะสแตนเลสนะโอเนอร์ทดเปิ้นทดสอบนะขึ้นบนปุ้น2 คนนี่มันเป็นอย่างโต๊ะนี่นะก็เอิ้นไปทางบ้านทางจองเนาะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจองที่อาบน้ำอาบท่ากันแล้วอดใจรอสักกรรมรอเอาได้ทำวัดสวดมนต์ร่วมกันเจริญจิตตภาวนาร่วมกันบนนี่ก็มีภาพของหลวงปู่ครูบาทั้ง2 ท่านนะที่เอาได้เอามาประดิษฐานไว้ที่บนนี้หลังจากที่เขาได้สวดมนต์กันแล้ววันตาหลวงเขาก็จะวันตาน้อยสมณะรูปภาพของท่านครูบาทั้ง2นี่เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ที่ริเริ่มในการสร้างเขตรอยต่อที่นี่เนาะเป็นศาลาเป็นพระธาตุเจดีย์แต่ว่าเพิ่นก่อนนี้ทางกรมอุทยานนี่เพิ่นก็จะเข้มข้นหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นผ่อนผันให้เฮาทั้งหลายได้ไปได้แปลงกันก็เกือบจะปริปุณนังแล้วเนอะอย่างท่านครูบาเจ้า40,000 ว่านะมันจะมาแล้วมาลุกอย่างในสมัยเฮาเนี่ยนี่นะ
ก็ดีอกดีใจเนาะบางท่านบางคนได้มาเพิ่งก็ฝากทำบุญออนไลน์กันมาเยอะนะก็ถือว่าเราได้มีร่วมส่วนบุญสร้างด้วยกันสร้างต่างศาลามีหลายอย่างเนื้อสดาเนาะที่เพิ่นสร้างไว้ก็มีศาลาหลังงามหลังนี้นะมีเจ้าฟ้าปั้นลมเรียบร้อยมีองค์พระธาตุเจดีย์แล้วก็มีห้องน้ำห้องสุขามีแทงน้ำนี่เนาะมีแทงน้ำตัวก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาที่พี่น้องศรัทธาอย่างอาจารย์พระครูเพิ่นว่านะไปแปลงหนทางที่จอดรถตั้งลุ่มพุ่นนะมีต้อมีหินคุกมาเอามาใส่จนเป็นดีเป็นงามจอดรถได้เป็นร้อยนะศรัทธาก่อนด้วยน้ำเงินน้ำพักน้ำแรงของศรัทธาที่หอมกัน20 บาท100 บาทเนี่ยหมดไปแสนปลายเนาะตั้งลุ่มตำบลที่ปะนี่แหละเนาะปะที่แปลงออกไปที่ตุลุงขอนอนนี่นะเอาไว้อย่างปะเนี่ยเอาไว้เก็บครัวเก็บโต๊ะต่างมานั่งเนี่ยนะนี่ก็เสี่ยงไปทำแสนปลายมันเข้าเงินเข้าทองทั้งนั้นเลยญาติโยมเนาะเล็กปูนหินดินทรายอันใดก็พูดก็แปลงดีนะพี่น้องเพื่อนยังช่วยกันกำนันก็ช่วยกันเกณฑ์คนมาช่วยกันขนทรายขึ้นดอยขนหินขึ้นดอยคนปูนคนหินคนทรายนี่ไม่ใช่ว่ารถขึ้นมาดำเลยไม่ใช่เนาะก็จะต้องใจแรงคนนะสร้างการคือสร้างลำบากแท้สดาเนาะปูนก็ดีมันยังก็ดีนี่ต้องใจคนขนขึ้นมานะรถจอดตึกติ่นดอยฮะเนาะหลังจากนั้นก็หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้กันมาเป็นละลอกละบางทีก็เอาพระเนรพ้องพระเนรที่เพิ่นศึกษาโรงเรียนกันเนี่ยโรงเรียนสามเณรครูใหญ่ก็อาจารย์เพื่อก็เกณฑ์กันมาช่วยกันติ้วปูนติ้วแบบกองทัพงูเห่ามือต่อมือกันมาบางทีก็มีพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยก็เพราะว่าสถานที่นี้รวมทุกหมู่บ้านเป็นนั้นอันเดียวกันหมดตึงดอยสะเก็ดแล้วก็ตึงดอยสะเก็ดแล้วก็ตึงงานเวียงป่าเป้าโดยเนาะตะกี้ก็มีพี่น้องศรัทธาที่เพิ่นมาร่วมทำบุญแต่ว่าบางคนนั้นก็มาได้อ่านสักกรรมลูกหลานทางบ้านก็ได้ยินเนาะเพราะอย่างไรเพราะว่าเพิ่นเอาใส่หีบไปก่อนแต่ต้นทั้งหลายต่างงานหน้านี่ก็มีหลายท่านที่เพิ่นเจาะใจเก้าสบาเคียนจังสักยังนะเอาปักต้นนี่เลยที่ก็มีเนาะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาปูจาในน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เขาก็คิดว่ามันมาน้อยมองนี่ก็พอดีละเปิ้นทยอยกันมาถ้าต้อมกันนี่จะนักเหมือนกันเด้อจะล้นเหมือนกันเด้อตุลุงมาสังเกตนะก็จะมานักอยู่แต่วันพวกนี้จะมั่มมึกกำเดียวกันเพราะว่าตอนบ่ายตอนแรงนี่คงจะเสร็จแล้วมองนะก็คงจะเพี้ยวกันเฟียดกันไปเป็นที่เรียบร้อยต่อจากนั้นคืนวันพวกนี้ก็ง้อมมาง้อมเหลือกับเจ้าอาวาสมันมีสุนัขค้าใน2 ตัวโยมนะมันถึงอยู่นี่เฮ้ยมันมากินอย่างพ่อนะเวลาคนแบบไม้เนี่ยมันจะกินยั่งมามีหมาปู2 ตัวนี่ไอ้แดงตัวนึงแล้วก็ไอ้โก้งตัวนึงต้องมาดึงเฝ้าอยู่นี่ฮะแล้วก็หูจักมาเกยเด้อเวลาตู้เจ้ามานี่นะมันใส่หางมาต้อนรับนี่แล้วก็ถ้าว่าคนบ้านมาก็เห่าพ่องมันจะมาเฝ้าอยู่นี่จ้ะเฝ้าเนี่ยเขาว่าเนี่ยอันนี้เจ้าตี้เป็นเจ้าตี้เจ้าของตี้ถึงเฝ้าอยู่เนี่ยเนาะเน้อจะตาเน้อตางานครูบาอาจารย์เน้อส่งน้ำอาบน้ำกันเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวก็ตกปาดราษฎรเข้ามาสู่ตอนไหนแล้วไปตังท่านพระมหาสมชาติตัวเน้อมาเป็นลูกคู่กับท่านพระอาจารย์อรุณเพราะว่าจะใกล้เวลาแล้วนะที่เราจะได้ทำวัดสวดมนต์ร่วมกันการสวดมนต์ทำวัดนี่โหดแต่งานเนอะญาติโยมทั้งหลายการที่มาเอาบทเป็นพระเป็นเจ้านี่เป็นตุเป็นเจ้าเป็นเนรนี่นะสวดโยโกฮ้องนี่สำคัญกันแล้วถ้าไผ่ได้ก็ดีอายเพื่อนเนี่ยกันเวลาเขาบวชใหม่นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังแควนน้อยมันมีแมทแต่ได้ดีครับมีแมทเนาะกันเวลาเขาสวดได้กับงั้มไปมันจะหันปากเขาตวงเนาะก็มันจะซักซีดขึ้นมาอย่างนั้นที่ท่านอาจารย์เพิ่นว่าเนี่ย
ก็ถ้าว่าวัดใดที่มันสวดนี่มันจะหม่นหมองว่ะนะมันจะบ่เหื่อเฮืองนะถ้าวัดใดที่สวดมนต์มันเริงนี่นะปะโตมันเป็นที่มาของความจุ่มเนื้อเย็นใจโยมก็ขึ้นมาตักบาตรทำบุญกันเรื่อยๆเนาะเป็นการที่ได้ยันศักดิ์สิทธิ์ได้ปลุกเสกวัดวาอารามตัวนะปลุกเสกวัดวาอารามปลุกเสกตัวเองตัวปลุกเสกตัวเก่าตัวเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าตัวอย่างกันเนาะโอ้ท่านพระอาจารย์อรุณเพิ่นยังปลูกต้นดอกอยู่เน้อเพิ่นเอาต้นดอกมีพระบะเขือแจ้บนหัวมาปลูกนะเอามาจัดหลายแล้วก็เอาครัวยามาโดยตุลุงเล็กมาก่อนอีดูตุลุงเล็กยังพร้อมเด้อแต่ว่ายามปล่อยหลวงพวกนี้เพิ่นจะมาแน่นอนเนาะพวกยามปล่อยหลวงเพิ่นจะมาแน่นอนพอไปดังนี้นี่ก็มืดทึกเน้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต้นไม้ต้นตอกโอ้เสียดายเฮาเผยแพร่ต่างอันนี้เนาะมันเป็นต้นอย่างกับหมูนะต้นมะม่วงป่าก็มีวะเพิ่นว่าต้นมะม่วงป่าแล้วก็ต้นไม้นาพันธุ์เล่าจุดเล่าก็ขนาดนี้ต้นเนี่ยที่ท่านพระอาจารย์กฤษว่ามันเป็นยังไงสุกเอาเล่าเสาเอาหน่วย เพิ่นว่าเพิ่นปลูกต้นไม้วันศุกร์ต้นมันจะเล่าดีมันจะงามได้ต้นงามไหมนะถ้าว่าปลูกวันเสาร์นี่ผลมันเยอะนะมันมีหน่วยนักมันเป็นอย่างนั้นเนาะต้นไม้นาพันธุ์เบญจพรรณประเดี๋ยวนี้เขาจะหันต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆนี่หายากนอกจากสุสานป่าช้านะเนาะ ป่าเหี้ยวป่าช้านี่ภายถึงไปตัดลงเปิ้นกลัวกันเนาะดังนั้นก็สดาญาติโยมตอนนี้ท่านมหากำลังจะตกปาดราษฎรแล้วก็จะมาสลับซับเปลี่ยนกับตุลุงและตุลุงก็จะได้ไปตกปาดราษฎรแล้วก็จะเกียมตัวอันนี้ท่านบาอาจารย์อรุณก่อนนั่งรออยู่ทางบนแล้วนิมนต์นะครับเด้อครูบาอาจารย์เขาเนาะเร่งรีบเร็วไวอาจารย์อรุณก่อนนั่งรอที่จะได้ทำวัดสวดมนต์กันแล้วตอนเช้าด้วยเนาะตอนเช้านี่ตอนเช้านี่บันแน่เนอะอาจจะให้นิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาเข้า3 โมงไปเลยวันพรุ่งนะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ตุลุงก็คงจะได้นิมนต์ท่านพระมหามาเจ้าหน่อยสัก3 โมงได้มามาจามีอย่างก็จากันไปเอารถบาทรถบาทรถอะไรฮะ หนาวตุลุงเปลี่ยนกันสลับสับเปลี่ยนจะไปส่งน้ำแหมรอบแล้วก็ตุลุงศรัทธาทั้งหลายเนอเป็นการถ่ายทอดสดนะออกอากาศไปบางพ่องก็ฟังไปเรื่อยๆเอาวิทยุตั้งไว้ปังข้างแอบไปเนี่ยการเนี่ยงานไปอยู่ต่างบ้านเนาะตั้งเพศก็เหมือนกันนะครูบาอาจารย์ก็ฟังกันไปด้วยนั่นแหละก็เนี่ยการกันไปด้วยตึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนอะที่อยู่ที่นี่เอาอนุโมทนาบุญกับแม่ครูเปิ้นมาตั้งแต่เจ้าเนี่ยจิตอาสาตัวจริงเสียงจริงบ่มีป้ายผูกคออย่างสักอย่างผ้าปันคอบ่มีหมวกนะแต่ว่าใจเนี่ยสวมคำว่าจิตอาสา100%นะทำการทำงานโดยบ่ต้องให้ไผ่ใจหันอย่างบดีบ่งามจัดการดูแลมดอนุโมทนาตัวเนอครูบาอาจารย์ส่งน้ำแล้วก็เตรียมตัวกันได้แล้วนะสักจำลำก็จะมีการทำวัดสวดมนต์เย็นกันตามปกติเนอะเป็นการทำสร้างปุญญาบารมีสร้างศรัทธาประสาทะให้เกิดกับศรัทธาญาติโยมศรัทธาญาติโยมเปิ่นติดตามรับฟังอยู่นะสวดมนต์ทำวัดเย็นนะแม่ก็ฟังอยู่นะท่านครูบาอาจารย์เนาะทุกรูปทุกองค์ก็ถือว่าได้มาบำเพ็ญปารมีสร้างปารมีของตัวเก่าด้วยเอาสร้างปารมีให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเปิ่นได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับเฮาอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่มาร่วมการปฏิบัติธรรมกันอยู่ที่นี่การทำงานคือการปฏิบัติธรรมเนอะ
ปฏิบัติธรรมบ่ได้หมายความว่านั่งรับตาบ่ต้องอูต้องจาก็ไผ่บ่ใจนะสดาท่านอาจารย์พุทธทาสอินทปัญโยพุทธทาสภิกขุเพิ่นก็ได้บอกเนาะได้ตรัสแสดงพระธรรมเทศนาเอากรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเปิดมาเผยมาบอกคือแปลกรรมว่าธรรมะคือไอ้หยังทัลธาตุคือทรงไว้อีวะทัลธาตุทรงไว้ซึ่งความถูกต้องซึ่งความดีงามทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติของมันทั้งนั้นเนาะมาล่างมาจองพระแห่มแล้วก็อีแม่ว่าจะได้เจ้าแม่จินดาขอบคุณมากเจ้าแม่เรียบร้อยแล้วเนาะแม่จินดาเรียบร้อยแล้วแม่จินดานอนตายตาลับแล้วโอ้ไปไต่ว่ะไปไต่นอนรับสบายแล้วอีกไปวัดไต่กะแม่ผ่าตัดได้5 ปีแล้วแต่แม่จำไหมนะเจ้าถ้ากับความดันแม่มีเนาะความดันแม่มีครับดิกับความดันขึ้นเนี่ยแล้ววันนี้นอนฟังอันว่าฝ่ายหินนี่ตั้งแต่เจ้าละกันกดท่านบอกเวยแล้วไปแม่ติดตามตั้งเมื่อท่านว่าโดนผีหลอกแล้วนะบอกเร็วแล้วไปกับเบอร์โทรศัพท์นี่เนาะเจ้าเบอร์อันตั้งสายได้ตั้งเจ้าได้จดกำหน่อยเนอะเดี๋ยวนี้ได้แล้วลูกสาวไปอันทำงานมาละดีแล้วกะดีแล้วเจ้าแล้วแม่อันแล้วแม่ได้ละแม่ได้เพราะหลานมี2 คนแต่ก่อนหลานมันอยู่ก็อันอย่างได้เจียงหายว่ะจ้องอย่างดีคือเขาเลยนี่เนาะหลงแม่เอาเงินอย่าเอาเงินเหรียญเงินเนาะคือเขาเนาะเจ้า2 เหรียญบัดเดี๋ยวนี้ก็ได้รายละเอียดแล้วก็จะส่งให้ครูบา40,000เนอะแม่เนอะครูบา40,000ไปจะเขียนใบจองไว้ให้นี่ถ้าได้บ่ได้ก็วันที่19สาวเดือนมีนาก็ได้แน่นอนนี่แม่แม่ก็ฟังรายการวิทยุไปวันติดเจ้าลูกย่างเนี่ยการวันติดเนาะถ้าอย่าขึ้นไปวันติดวันที่25มันมีเสาร์ติดเนาะเอากะเจ้าเนาะก็ฟังรายการวิทยุไปเปิดได้บ่ได้ก็จะประกาศให้ทราบถ้าแม่ไปทางไหนมันก็บ่ได้เนาะแม่ก็นอนฟังแล้วก็เสือกไปนั่งขายครัวอยู่นอกตรงตัวแฟนตัวลุงเจ้าแม่ถ้าหัวทีเนี่ยแม่ก็คิดจะฆ่าตัวตายละไปแม่นึกได้แล้วก็แม่ไปวัดโดยสกีดไปเข้าสารบาลโรงเรียนสารบาลจ้าแม่ฮับใบประกาศได้4 ใบ5 ใบเจ้าแต่มันแม่ได้แล้วนะกำนี้ห้ามขึ้นแหมนะบ่ได้นะเขาเปิดเขาเดี๋ยวนี้มันหาดีมาแล้วเนาะดีแล้วฟังธรรมะแม่ไปนะโรงเรียนสารบาลนะดีดีค่ะเจ้าเดี๋ยวนี้แม่ดีละร่างกายคือร่างกายฟังวิทยุเนี่ยดีละครูบาอาจารย์เพิ่นฟังนี่หลายรูปหลายองค์เพิ่นก็ชื่นใจด้วยเนื้อแม่เนอะเจ้านะคะดีแล้วแม่อันมีวิทยุนี่นะ3 เครื่องเอาไว้คนแจงกันมาในกันนะแม่เอาคืนห้องลุงกับฟังจนแม่ไปใหญ่ดีกะตึงปิดตรงมอสั่งไว้เลยว่าถ้าแม่อันถ้าเขาตายเขาขอเปิดไว้ข้างร่องตลอด1ดูเคเปิดนี่นะติดธรรมะไปเนี่ยนะดีแต่ว่าแม่ดีกะเจ้าน้อยตุเจ้าวังสิงคำแล้วตุดีอันวัดฝ่ายหินนี่ตลอดเลยเจ้าสาธุบุญนักบุญหนาครูบาอาจารย์มีกำลังใจเนื้อแม่เนื้อมันมีบุญนักเจ้าเจ้าลูกพอเพียวบ้านหนูแล้วนะอีแม่นะหมอว่าทำมาได้อย่าลูกพอเพียวบ้านเพียวจองมาทีมอสมอหายหมดทุกเพียวเดี๋ยวส่งไว้บ้านนี่แบบดอกนะเดี๋ยวนี้ดีแล้วนะแล้วแม่อันนี้บุญมีจริงบุญมันมีแต่ไหนแม่เจ้ามีแต่นั้นเจ้าก็ตามตาไปทุกที่วัดอันผ้าขาววัดบางสิงคเจ้าแม่ไปโมดที่ไหนมีแม่ก็ตั้งต้นตาไปจะน่ะคนผู้เรามาทำบุญนะก้าได้นะก้าแม่ได้กะ
ทำบุญต่ออายุของตัวเก่าเขาไปเนาะเขามีบุญนะแม่นะได้มาพบกับครูบาอาจารย์ที่เปิดจัดรายการทางวิทยุแม่มีโอกาสได้ฟัง ถ้า ทำ แม่ฟังทุกอันว่าเดินทุดงนะ จ้าแม่ แม่ก็โอ้ดึงลุงนะ ก็ ได้ ได้เขาอยากให้หันพอดีตู้ส่งรูปมาหันส่งรูปมาแม่ได้ใจดี โอ้ดีกัน ว่าน้องไปลบเนยเนาะไว้ในกระสัดมาเลยไปลบของแม่เนอะอีหล่ะเจ้าดีละเนาะดีละแม่บุญแม่ละเนาะ เจ้าแม่ ท่านน้องก็นะเขาได้ยินว่าเพิ่นว่าบ้านบ่สร้างอยาก เจ้าแม่ แม่แก้วแม่อย่างไปเนาะ เจ้า แม่ก็ให้ไปกดตัวเก่าก็ลุกมาได้ เอาละ ไม่ เนาะเป็น ทำไม่ได้เจ้า เจ้าเป็นกำลังใจให้แม่เนอะเป็นกำลังใจให้แม่ มากนะเจ้า สาธุเดี๋ยวเขาขอห้าแผ่นสายเนอะแม่เนอะ เจ้า สายเข้ามานี่พอดีเจ้าเจริญปอนแม่เอาละสลับสายอีแม่แล้วเนอะตังเพมาจากตังใดอาตมาหันเบอร์ใหม่เนอะอันนี้นะก็เดี๋ยวจะจดไว้ก่อนเอาว่าจะได้อู้ได้เลยอีแม่เจ้า เจ้าอันนี้ท่านอาจารย์ก็เจ้า เจ้าแม่นแล้ว อาจารย์ทราบเป็นเจ้า เจ้าแม่นแล้วเจ้าแม่ นมัสการอันนี้แม่ทำนะ เจ้าแม่แม่ค แม่ทำร้านจอง ำแม่คำร้านตองโอเคอ่ะแม่คำร้านตองร้านตองนี่คือนามสกุลกะ ถ้าเจ้าไปขอคุณหมอจองพระอ๋อได้กะคุณหมอส่งมาเรียบร้อยหมดอะรายการนี้แม่นะ จ้ะ แต่เดี๋ยวเขาจะเรียบเรียงแหมกำก่อนเขาจะเอามาเขียนก่อนแล้วก็จะประกาศแหมกำนี่แม่เนี่ยวันเดียวนี้รายการมาเรียบร้อยหมดละ จองคนเดียวพอนบัจ้างจองนี่เนาะ อ๋อกระดิก มัน อะ โทรศัพท์มันทันสมัยเราเลยมาขอคุณหมอลูกไม่ถึงยินจองโอ้น่ะกะดีกะหูจักใจเปิ่นเนาะโอ้เปิ่นก็เต็มใจนะโอ้เปิ่นเต็มใจนะเปิ่นนั้นบอกเขาก็เลยประกาศไปตั้งเนี่ยว่าไผ่จะจองถ้าหูจักคุณหมอก็จองที่คุณหมอเลยอีกอะ แม่ไปมันไปมาได้ เจ้าแม่จ้ะ มันมีใครไปส่งพวกจะไปก็ให้ไปหลวงพวกน่ะ น่ะกะมากะปล่อยหลวงเนอะ แล้วถ้านั่นจะเอาฝากอ้ายนำมาฝากตู้ลุงเนี่ยตู้ลุงแดงนี่ค่ะตู้ลุงแดงนะกะแม่ตู้ลุงแดงเป็นหูจักกันโลกกับคุณหมอกับคุณแม่คุณหมอน่ะเจ้าได้เนาะเจ้าดีแล้วหมอลูกอันนี้แม่อย่างก็บอกเขาเหมือนกันแล้วแม่อย่างก็แม่ฟังถึงว่าน่ะแล้วก็แต่ว่าโทรประจ้างนั่นก็แม่เนี่ยกำลังอัดโทรดินี่ดีแล้วอีแม่ชื่ออย่างก็แม่อย่างก็บอกเขาเห็นกันแม่บัวคำกอนสีโอเคบ้านล้านตองเจ้าสันอันดอยสะเก็ดเนาะเจ้าสวัสดีเจ้าสาธุบุญสันกำแพงกะเจ้าโอ้สันกำแพงบ้านล้านตองสันกำแพงบุญรักษาแม่เนอเจริญปอนศรัทธาเปิ่นมาแห่มหมู่แห่มคณะหนึ่งแล้วศรัทธาเฮ้ยไกลขำไกลเม็ดก่อนยังมากันเนาะโอ้ดีเนอะฟังขึ้นก็ฟังมาวันก็ฟังไปไกลกันเนอะมันมีคนเปลี่ยนนี่แม่เฮ้ยช่วยกันไปเฮากับตุลุงของอาจารย์40,000ของนี่กะเนาะเจ้าถ้าบอกประจายังมันก็เงียบนะเนาะสาธุบุญรักษานะเจริญปอนโชคดีเหมือนกันนะเจ้าศรัทธาทั้งหลายเนอะบัดเดี๋ยวนี้ศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็เดินทางมาเนาะเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันบัดเดี๋ยวนี้ก็มานี่แห่มคณะหนึ่งเนอะครูบาอาจารย์ตอนนี้ใกล้เวลาที่เราจะทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วเนาะก็เตรียมตัวกันเนอะก็เดี๋ยวก็มาพร้อมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างปารมีธรรมของเราเองตัวแล้วก็เพื่อแผ่ไปให้กับศรัทธาญาติโยมเป็นการปฏิบัติธรรมการทำงานคือการปฏิบัติธรรมวันนี้เราช่วยกันตั้งวันคำมาแล้วก็บาหันพระภิกษุสงฆ์องค์เนนตนใดอยู่สบายเลยเนาะช่วยกันเนี้ยนั้นยะนี้เพียวพัดปัดกวาด
ตั้งแต่กลางเต้นเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ช่วยกันเป็นภาพที่หันแล้วสบายอกสบายใจศรัทธาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เดนติมาตินีบะมีกัดบะมีหนังสือบังคับฮือมาบะมีหนังสือนิมนต์ฮือมาสักอย่างมาโดยจิตใจมาโดยจิตอาสาเนาะบะมีคำสั่งแต่งตั้งจากไผ่ตั้งใดตั้งนั้นเนอะวันนี้ก็มาช่วยกันเต็มอกเต็มใจเนาะที่จะมาช่วยกันช่วยงานกันท่านอาจารย์ทุพี่นุ่มไม่แหมตัวอยู่บนก่อนอยู่บนท่านแล้วล่ะเดี๋ยวอาจารย์เพื่อจะได้โมทนาให้ญาติโยมอยู่บนบุญแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมเป็นมาแห่มคณะหนึ่งก็บุญแล้วได้มาปะกับครูบาอาจารย์เนอะศรัทธาทั้งหลายก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะภัยที่เป็นห่วงว่ากว่าคนจะไปเบียดเสียดยัดเยียดกันเปิ่นทยอยกันไปทยอยกันมาเนอะเปิ่นมาแล้วตานแล้วกินแล้วตานแล้วมาแอวมาพอแล้วเปิ่นก็กลับกันบ่ได้ว่ามาอยู่ประจำมาอย่างที่นี่เนาะศรัทธาทั้งหลายก็ทยอยกันไปกันมาไฟดูดกะศรัทธาทั้งหลายเนอะเอาแล้วโทรศัพท์มาแหมแล้วโยมแม่สีทอนจองเพิ่มกะโยมแม่จองเพิ่มกะอะไรไม่สาเจ้าท่านนะจองกะจองเพิ่มกะว่ามาอีแม่ว่าอย่างก็ที่แม่อ่านโยมแม่จองเหรียญแต่เจ้าว่าใดจองแล้วกะจองกับไผ่ก็ท่านมหานั่นแหละท่านมหาว่าแม่แดงติ๊กฮะแม่แดงอีกอะก็กับท่านมหาแล้วล้อจะบอกกับเจ้าว่า8 เหรียญเนี่ย8 เหรียญก็หนาตายอะไรไหนเนี่ยยุ่งก็ท่านมหาบอกว่าแม่แดงติ๊กต้องมากับเจ้ามาสอนได้ที่โทรหาท่านแม่จอง8 เหรียญแม่สีทอน8 เหรียญเนาะเอาเหรียญไปถ้าเอาวันที่19วันหนอมีนาว่ะเจ้า8 เหรียญนี่เอาภาษี2 เมืองหมดเนาะเอาคนละครึ่งก็ได้หรอเอาสี2 เมืองหมดกะกันแม่นางแก้วตัวแม่นางแก้วแม่นางแก้ว4 เหรียญเนี่ยจ้ะภาษี2 เมือง4 เหรียญเนี่ยจ้ะได้กะมีปัญหาอยู่ว่ะมีปัญหา8 เหรียญนะ8 เหรียญโอเคตามนี้เนอะ8 เหรียญ4 เหรียญสี2 เมือง4 เหรียญนางแก้วเนาะโอเคเจ้าโอเคเนาะเจ้าประเดี๋ยวนี้โอเคหมายความว่าโอนสตังค์เข้าไหนสตังค์แล้วจะเอาอย่างไรโอนก็คือเลยจ้ะก็ว่าจะเอาวันที่19คนแม่โอนเขานั่นเลยไปเข้ากล่องทุนอันของพระศรี2 เมืองเลยแม่มีประกาศจดก่อนบัญชีของเพิ่นนั่นจ้ะบัญชีของศรี2 เมืองเลยมันจะง่ายดีแม่มันจะง่ายดีมันจะง่ายมันจะครูบาอาจารย์เพิ่นจะได้เช็คง่ายนะเนาะเจ้าแม่มีประกาศจดเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวจดกันเนาะเจ้าแม่เจ้าเดี๋ยวฉันรอแป๊บเดียวเอาว่ามาเลยท่านกองทุนพระศรี2 เมืองเจ้ากองทุนพระศรี2 เมืองกองทุนพระศรี2 เมืองเจ้าเลขที่บัญชี0200 0200จ้ะ57190200กันว่า0200ก่อนเขียน4 ตัวนี้ก่อนเขียนกำ4 ตัว0200ต่อจากนี้ก็5719อย่างก็571ไอ้แม่ปิดวิทยุเหี่ยกะเสียงกล้องเว่นๆอ่ะ9571เก่าเบิ่งคือกัน5719เจ้าไอ้แม่เดี๋ยวหลังไม้ดีกว่าเนอะเจ้าตอนนี้มันเสียงมันกวนกันอุ้งอังอย่างฮู้ไหมจ่านักะเจ้าเดี๋ยวจะสวดมนต์กันแล้วอีแม่หลังไม่เอาเนอะเอาไผ่จะจ้องจะยังก็ว่ามาวันสุดท้ายแล้วก็วุ่นวายแล้วตอนนี้นะ
ศรัทธาทั้งหลายเด้อตอนนี้ก็จะรอกับสวดมนต์เนาะก็จะบรรยายบรรยากาศตอนนี้ก่อนแดดลมตกแล้วเนอะก็อากาศจะเริ่มเย็นมาแล้วแต่เมืองฝางวันนี้12 องศาเนอะตุลุงเมืองฝาง12ว่ะตอนที่ผมไปหนาวแล้วนะ18บัดเดี๋ยวนี้12 องศาโอ้ยแม่จงดีแจ้งมาแต่เจ้าอันนั้นรู้ตุลุงตุหมอนใครไปเมืองฝางเพิ่นว่าปุ้นหนาวกว่านี้วะฮะนะกะ22ก็ได้ไปนอนตอนนั้นบันหนาวแล้วกะฮะกว่ามันบันหนาวใครหนาวนะ สถานเนี่ยพี่น้องต่างเมืองฝางก็ติดตามกันติดตามรายการอยู่ตลอดก็แจ้งมาเนาะตุหมอนเปิ่นมาตุอุ้ยเปิ่นมาที่นี่โอ้โยมแม่เปิ่นก็ฮู้เปิ่นก็ดีใจว่าตุอุ้ยมาช่วยดูแลจิมเนออีวะกว่าตุอุ้ยหนาวตุอุ้ยว่าบันหนาวนะเพราะเมืองฝางหนาวกว่านี้ตอนนี้ก็กลับไปพุ่นแล้วเนอะกลับไปพุ่นละเอาศรัทธาทั้งหลายการทำบุญสุนทรทานเนาะก็เขาจะมารอวันเวลาโอ้ถ้าพร้อมบ่ได้ก่อยเนี้ยอีนะถ้าลำรวยถ้าถูกหวยก่อนก่อยเนี้ยนี่บ่ได้เนี้ยแล้วบัดเดี๋ยวนี้โควิดก็โควิดไปเนาะครูบาอาจารย์เปิ่นก็คิดถูกนะถ้ารอโควิดมันยั่งกะก่อยมาสร้างมาแปลงที่นี่ก่อยมาเฉลิมฉลองก็ทำบุญกันที่นี่คงบ่ได้เนี้ยอย่างอีแล้วศรัทธาแต่ก่อนอันนี้ก็ก่อยเนี้ยกันด้วยความระมัดระวังมาตลอดจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะเป็นรูปเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างทุกสิ่งทุกอย่างเกือบจะสมบูรณ์แบบ100%แล้วบัดเดี๋ยวนี้ก็รอแหมสักน้อยเดียวเนาะศรัทธาเดือนมีนานี่มาพอเตอะสิ่งที่มันสำเร็จเสร็จสิ้นลงไปเนี่ยอาคารสถานที่ก็ดีสารูปปิมปาที่อยู่ที่นี่ก็ดีตลอดถึงองค์พระธาตุที่จะสง่างามเพียงใดเนี่ยก็รอวันที่18 19 มีนามาสมโภชเฉลิมฉลองกันซึ่งครั้งนี้จะเป็นงานใหญ่เนอะเป็นงานแรกนะที่บ่มีเจ้าอาวาสวัดบ่มีคณะกรรมการวัดดำเนินการแต่ดำเนินการโดยจิตอาสาทั้งนั้นครูบาอาจารย์ที่มาร่วมการร่วมงานที่นี่ก็เป็นผู้ที่มีจิตอาสามาทำงานอาสามาดูแลอาสามาเฉลิมฉลองสมโภชนี่ช่วยกันกูอย่างกูเพลงเนอะจะมีซ้อเห็นนะตามสปอร์ตที่เป็นออกสปอร์ตหรือว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยจะมีซอศรัทธาวันที่20เนาะจะมีซอแล้วก็มีควาต้านเข้าอย่างต่างๆเหมือนกับหัววัดต่างๆสรุปกระจายสรุปยอดรับทั้งหมดก็จะได้เป็นกองทุนในการที่พัฒนาอุทยานธรรมอันนี้นะอุทยานพระศรี2 เมืองเนี่ยต่อไปในอนาคตตั้งหน้าเปิดจะสร้างมีกองทุนอยู่แล้วศรัทธาหลุดหลานตั้งหลังมาก็ดีครูบาอาจารย์ตั้งหน้าที่จะพัฒนาปรับปรุงแปลงนั้นแปลงนี้เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อจะให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เนี่ยตลอดถึงการดูแลต้นไม้การปลูกต้นไม้เพิ่มเติมก็ดีการประดับประดาตกแต่งต้นไม้ที่มีอยู่อาจจะเป็นดอกเอื้องธรรมชาติผ่องดอกไอ้ยังผ่องเกาะมาใส่ประดับประดาคือมันเหมาะสมกับสถานที่ของเปิ้นสถานที่อย่างไม้ประดับประดาไฟสีแสงอย่างมันแบบเปิงต้องเป็นธรรมชาติแต่มันถึงจะเหมาะกับเปิ้นนะอันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็เตรียมตัวกันเนอะเตรียมตัวกันมารวมเฉลิมฉลองด้วยกันปีนี้เป็นงานมงคลของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายแล้วปีก่อนเขาก็เริ่มก่อร่างสร้างแปลงกันมาจนมาถึงปีใหม่นี้ปีใหม่นี้ก็เสร็จสิ้นกันไปนักแล้วเฉลิมฉลองวันสุดท้ายก็คือวันที่20เดือนมีนาศรัทธาทั้งหลาย18 19 20ไผ่สะดวกวันได้ก็มาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวครูบาอาจารย์จิตอาสาหัววัดต่างๆที่อยู่ใกล้ชิดติดเคียงกันนี่เนาะวัดขุนเล้าก็ดีวัดไกลๆแต่นี้แถวดอยสะเก็ดแถวเวียงปะเป้าแม่ขจารเปิ่นก็จะปากันมาเนอะศรัทธาทั้งหลายก็ฝากกับศรัทธาไว้ไผ่มีโอกาสจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันก็มาเนอะร่วมบุญร่วมกุศลกันก็มาช่วงนี้บ่ได้ก็แห่มาในช่วงนั้นก็บ่เป็นหยังเอาตามสะดวกเอาตามสบายของศรัทธาญาติโยมเนอะเจริญพรโยมแม่จันศรีสุขาเนาะ
จากแจงหัวรินเนอร์อีแม่จัดรายการอยู่นะตอนนี้ตั้งเมืองฝั่งได้ยินก่อนเจริญปอนโอ้โทรมาบ่ได้ดับปิ้งเห็นอ่ะบ่เป็นอย่างเนอะปิดจ่ายไปก่อนอาจจะหล่ำโทรมาก็ว่าโทรมาแล้วบอกหู้ตัวก็บอกหู้นะบ่เป็นอย่างเนอะอีแม่เนอะออกรายการอยู่ฟังทั้งพูดเอาบัดตักเตะออกรายการแล้วก็ตักกันใกล้อู้กันเนอะเอาสถานตั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งมาอยู่ตักครับได้เอาตักครับใดก็ฮับครับใดเอาว่าจะได้โยมแม่ได้ยินยังเจริญปอนเอาบ่ได้ยินเนอะไอ้แม่เนอะพอแล้วไลน์บ่ต้องโทรมาละเอาโทรมาตั้งโทรศัพท์เจริญปอนเนอะแม่เนอะบ่ได้ยินนะแม่ดับปิ้งเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะตอนนี้แดดลมตกละทางบ้านเฮาพุ่นเป็นจะได้อากาศที่ม่อนพระศรีสองเมืองตอนนี้ก็สบายทุกปีหนุ่มเนี่ยการนักก็บัดต้องตุ้มพาคลองพา ฮ้อน เดินไปเดินมาฮ้อนอยู่กะเดียวกับสวดมนต์ด้วยกันเห็นว่าทุกปีหนุ่มนี่ได้หลายอย่างเนอะศรัทธาเป็นนั่นคอนวอยก็ได้แบกของหาบของหามของนะถ่ายทอดสดนี่ขึ้นมานี่บ่ใจง่ายเนอะเครื่องคว้าอุปกรณ์ต่างๆนี่สปันศรัทธาเครื่องกว้านเครื่องหลอกซัมมาลุมาเสียเหยุ่งไปแล้วประเดี๋ยวนี้นะเอาของมาก็ต้องแบกต้องหามขึ้นมาเป็นตาดีอินดูตุลุงทุกปีหนุ่มเขาจัดการช่วยกันหามขึ้นมาเป็นช่างกล้องเป็นช่างปั๊บแต่งเรื่องเสียงเรื่องอายังการถ่ายทอดนี่ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานของวัดฝ่ายหินทุกปีหนุ่มอำนวยการก่อสร้างนะอำนวยการสร้างมาดูแลพอกอยตีคือมันเกิดความสะดวกกับสถาญาติโยมแล้วก็ขอบคุณไปยังสถานีทุกสถานีเนอะที่ออกอากาศไปอยู่ในคณะนี้ก็ดีที่ออกอากาศตั้งแต่เจ้ามืดมาแล้วก็ดีตั้งแต่ตี3ตี4มาแล้วสถาจนฮอดบัดเดียวนี้นะบางพ่องฟังอยู่ทางบ้านก็เดี๋ยวอาจารย์สมชาติแถมแล้วบะอิดพ่องกานะคำว่าอิดนี่บอกกันนะสถาได้เวลาพักบัดไรก็ย้มแอบกันแล้วกันนะวันนี้นะเนี่ยจะได้เนาะมีคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่บอกกี่คนครูบาอาจารย์ใหญ่ของเขาเปิ่นก็มีหน้าที่สเปดแต่บ่คืนนี้ก็คงจะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ใหญ่แล้วท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมจะได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมเป็นการสรุปเรื่องเล่าต่างๆของวันนี้ทั้งหมดเนาะเรื่องเล่าต่างๆติดใจเนี้ยไปนาก็ดีเรื่องเล่าต่างๆติดดำเนินการมาถึงวันนี้ก็ดีวันผูกใจเนี้ยอย่างก็ดีเนี่ยบ่บึ้ดนี่ฟังรายละเอียดจากครูบาอาจารย์อย่างหมู่อาตมาเขาเนี่ยก็หู้บางสิ่งบางอย่างก็บอกหู้แห่งบางสิ่งบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเป็นเรื่องเป็นดุลพินิจของครูบาอาจารย์ที่เพิ่นจะแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นเรื่องเป็นราวไปจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวที่จะต้องเนี้ยจ้องทำต้องดำเนินการหลายอย่างเนาะแต่ว่าบอกคือโมดบอกคือเสี่ยงเนี่ยมันก็จะเป็นการงงการสับสนไปก็บอกเป็นเรื่องที่สำคัญไปวันนี้ประชาสัมพันธ์ว่ามีคนเปิ่นหอมบันไดเนอะอินะศรัทธาก็โทรมากันแน่น่ะหอมบันไดแล้วบัดนี้แล้วเรื่องว่าพอดีมีเจ้าภาพเปิ่นมาเป็นเจ้าภาพกองทุนแหลกแล้วที่จัดปิดทองพระ4 2เมืองพอออกไปศรัทธาเปิ่นก็หอมมาแหมแล้วศรัทธาอย่างเงี้ยเนาะฉะนั้นนี่บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องบางราวขอให้มันไม่เป็นเรื่องก่อนมันจะได้สบายใจกับคนที่จดชื่อเสียงเลี้ยงน้ำของท่านเนี่ยคนที่รับดูแลตรงนี้เนี่ยจะได้ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอย่างไปบ่ได้ซับสนนะวันนี้วันผูกเขาจะทำในเรื่องของตานเก้าอี้ตานโต๊ะวันนี้เปิ่นก็มาตานบางส่วนที่เปิ่นมาบ่ได้วันผูกเปิ่นก็ตานวันนี้แล้วโต๊ะที่เอามาก็เตรียมได้ใช้แล้วนะสถาตานไปแล้วส่วนหนึ่งก็ใจแล้วส่วนหนึ่งแล้วเป็นโต๊ะสแตนเลสอย่างดีสถาเหยราคาบ่น่าเชื่อว่าจะเป็นราคาปันป่ายนะปันเก้านี่นะครูบาอาจารย์เปิ่นก็เล่าให้ฟังตะกี้ว่าเปิ่นลดให้จัดนักนะแล้วก็ถ้าเป็นเดือนหน้านี่บ่ได้แล้วก็คือเดือนต่อไปนี่บ่ได้แล้วราคานี้เนี่ยราคานี้ถ้าบ่ใจตู้เจ้าก็บ่ได้เหมือนกัน
อันนี้แสดงว่าเปิ่งบุญครูบาอาจารย์เหมือนกันเนาะไปได้ราคาที่มันเหมาะสมเหตุสมผลของดีเอามาใจตีนี้นะโอ้สตาเป็นสแตนเลสอย่างดีนะตึงอันขาของเปิ่นก็สแตนเลสก็ต้องตัวทั้งหมดอิตนะทั้งหมดเป็นสแตนเลสสนิมเสนิมก็ให้หาเอากันเนาะถ้าเป็นสแตนเลสอย่างอีกก็สบายแล้วสตาอันนี้ก็คือครูบาอาจารย์ทับนาทีในการที่ประชาสัมพันธ์บอกบุญกับศรัทธาญาติโยมเปิ่นก็พยายามจะเอาของดีๆมาเพื่อจะให้ศรัทธาญาติโยมได้ภาคภูมิใจในจตุปัจจัยที่ได้มอบให้กับครูบาอาจารย์จัดการดำเนินการเนอะแม่ตะกี้มันก็บ่ได้ยินนะบัดเดียวจะมาเห็นอยู่ล่ะมันก็หายไปนะแม่นะก็เดี๋ยวก่อนเด้อทางห้องออกรายการแม่ก็โทรมานะเจริญปอนเดี๋ยวตอนนี้ก็รอตั้งพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์จะพร้อมในการที่จะทำวัดสวดมนต์เนอะหลังจากนั้นในภาคของกลางคืนค่ำคืนนี้ก็ครูบาอาจารย์เนาะศรัทธาทั้งหลายก็จะได้มานำสิ่งดีๆนำธรรมะดีๆมาแบ่งมาปันให้กับศรัทธาญาติโยมเฉลิมฉลองศรัทธาปัสสาทะให้เกิดขึ้นในจิตในใจของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโอ้ตะกี้มีโยมแม่ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าอีแม่นี่นะมีปัญหาชีวิตมีปัญหาสุขภาพถึงขั้นที่จะฆ่าตัวตายก็มีอีวะแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจมาฆ่าตัวตายเพราะว่าได้ฟังน้ำฟังธรรมจากเครือข่ายครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจัดได้การกันอยู่นี่เนี่ยก็เลยได้มีกำลังใจอยู่ต่อสู้ต่อมาจนปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่กับลูกกับหลานได้สบายเจริญปอนโยมแม่ดับปิงเนอเอาละปิดเหี่ยก่อนละโทรศัพท์เครื่องนี้นะมันบดดีละมันบดดีกับปิดก่อนเอาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายปิดหนีกันละเนอะมันบดดีนะแม่เขาก็ปิดหนีแล้วมันบดดีมันฮับมันบดได้ยินเสียงไผ่นี่นะก็ปิดไว้ก่อนเนอะถ้าแม่จะโทรมาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้แดดล่มลมตกแล้วฟ้าสิ่งทองผ่องอัมภัยอยู่ทางทิศตะวันตกปุ้นนะแสดงถึงแสงธรรมของพระพุทธเจ้ายังสาดส่องมายังโลกใบนี้อยู่เนอะเป็นความสว่างไสวก่อนที่ความมืดจะมาเยือนแต่ความมืดที่มาเยือนเป็นความมืดของธรรมชาติจิตใจของคนเฮาต้องบ่มืดเหมือนกับคืนวันที่มันมืดไปตามธรรมชาติของมันเปิ้นบอกว่าสติปัญญาของคนก็ดีแสงสว่างทั้งปัญญาของคนก็ดีนั้นถ้ามันเกิดขึ้นแล้วบ่มีดับเนอะศรัทธาทั้งหลายถ้ามันเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เป็นธรรมะแท้ๆที่เป็นการปฏิบัติแท้ๆถ้ามันเกิดป้นทุกข์ขึ้นมาเกิดเข้าใจชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความสว่างที่บ่มีวันดับศรัทธาเฮยเท่ากับว่าความมืดนี่บ่เป็นอุปสรรคในการที่คนที่เปิ่นมีธรรมะจะอยู่ได้ในโลกใบนี้ในโลกผืนนี้อาตมาฟังที่โยมแม่เปิ่นคือฟังตะกี้ที่ว่าบักก่อนเนี้ยบ่ได้ฟังธรรมะยังมีปัญหาสุขภาพก่อนตึกอย่างเดียวว่าอยากจะตายอยากจะไปคือป้นเหี่ยบ่อยากจะเป็นภาระภัยแต่พอได้มาฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ในเครือข่ายที่เปิ่นจัดรายการกันมาเมินแล้วเปิ่นก็มีชีวิตอย่างยืนอยู่ต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้วันนี้ฟังวันค่ำอีวะฟังวันค่ำก็คือตั้งบัดเจ้ามาเนาะเปิดมีวิทยุ3เครื่องในบ้านนะวิทยุ3เครื่องถ้าเครื่องนั่นรับเปิดเครื่องนั่นวะ เปิดวันค่ำและเปิ่นว่าตะกี้นี่เป็นตีบอกฮู้จะกึดจะใดเนาะศรัทธาเปิ่นบอกว่าถ้าเปิ่นตายนะกับสามีเปิ่นถ้าเปิ่นตายนะตัวจะไปฮื้อวิทยุดับตัวเนื้อวะเปิดจนกว่าจะเอาเปิ่นเข้าไปป่าช้าพุ่นน่ะวะขอให้เปิดธรรมะให้เปิ่นฟังตลอดเป็นกรรมติอาตมาฟังแล้วมีกำลังใจเนอะญาติโยมแต่บ่อยากให้เหตุการณ์มูนี้เกิดกับไผสักคนที่ฟังรายการอยู่คลื่นสีขาวของเฮานี่ก็อยากจะให้ร่วมสร้างบุญบารมีกันไปแต่ว่าจะได้ก็ตามชีวิตมนุษย์คนเฮากูคนบอกว่าเปิ้นวัดตัวอาตมาภาพนี่แอบวันผูกตื่นเมื่อเจ้ามาจะหันตะวันก็บ่หันตะวันมันก็ต้องรุ่นกันเหมือนกันนะศรัทธามันมีอย่างแน่นอนพ่องในชีวิตของเฮา
ลมหายใจของเฮาคือสิ่งที่เปราะบางที่สุดสดามันเหมือนครับเอาชีวิตแขวนบนเส้นได้ที่มันบางๆพร้อมที่จะขาดได้ทุกเมื่อโรคภัยไข้เจ็บที่เฮาบ่ฮู้บ่หันในร่างกายของเฮาว่าจะเป็นโรคเส้นเลือดในสมองก็ดีในหัวใจก็ดีโรคภัยไข้เจ็บอย่างต่างๆที่มาปัจจุบันทันด่วนนี่บางอย่างบางสิ่งบางอย่างนี่นะคุณหมอเปิ้นยังบัดตันหู้โดยซ้ำไปโอ้มันไปเห็นแล้วอันนี้สถานเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งอยู่ในความบ่ประมาทในฐานะที่เราได้ฟังน้ำฟังธรรมจากครูบาอาจารย์อาตมาเองก็ฟังนะจากครูบาอาจารย์ถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาที่เขาบ่ได้ทำการทำงานเรื่องใดนี่เขาก็จะฟังครูบาอาจารย์โดยเฉพาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ่นได้อู้ถึงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตากฎของไตรลักษณ์เนี่ยฟังแล้วนะเกือบจะทุกวันก็เพื่อจะเตือนสติให้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้เข้าใจสัจธรรมของชีวิตเฮาเกิดมาแล้วไผจะลบหลีกเลี่ยงความแก่ไปได้สถาถึงวันนี้เขาก็แก่ไปถึงวันนะแก่ไปถึงวันทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาทีที่เขาหายใจเข้าออกมันคือความแก่ไปความสิ้นไปของอายุลมหายใจของเฮาเนี่ยหายใจเข้าไปแล้วมันก็ตายนะสถามันก็ตายมันก็หมดไปมันก็เป็นลมหายใจไม่เข้าไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างอีตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมชีวิตนี้หาความแน่นอนบ่ได้ถ้าไผ่ใครหู้จักความตายเป็นจะใดก็ลองบ่หายใจสักชั่วโมงหู้เรื่องแน่นอนนะว่าต้องถึงชั่วโมงนะสัก10 นาทีก็ไปแล้วสถานะอันนั้นถ้าลมหายใจของเขายังหายใจเข้าหายใจออกอยู่เนี่ยพระพุทธองค์เพราะอย่างพระองค์บอกว่าอานาปานสติอานาปานสติทรงสอนสาวกทั้งหลายว่าบ่ต้องไปอย่างนักแล้วเอาอานาปานสติติดตามลมหายใจของตัวเก่าให้ได้และเข้าใจว่ามันเกิดจะใดบ่ใจว่าดูมันว่าได้นะสถาดูว่าลมหายใจที่เข้าไปนี่มันมาจากไหนมันเข้าไปจะใดแล้วมันหมดไปจะใดและที่เขาอยู่ได้เพราะลมหายใจที่หมดไปหรือว่าลมหายใจที่ใหม่ที่เข้ามามันหมุนเวียนกันอย่างอีมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอย่างอีตลอดเวลาศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายต้องเข้าใจคืนวันที่ดับผ่านไปเฮาได้อะไรอย่างกับชีวิตเฮาได้อะไรอย่างกับธรรมะเฮาได้อะไรอย่างกับการปฏิบัติของเฮาพ่องวันนี้เฮาตื่นขึ้นมาแล้วโอ้ยินดีเนอะได้หันตะวันแหมแล้วแต่ว่าเขาบ่สร้างคุณงามความดีอย่างคือกับตัวกับซักอย่างเปิ่นเนี้ยนั้นเนี้ยนี้หนังพอเปิ่นเหี่ยบ่ได้พอขึ้นจะเนี้ยมาเปิ่นแล้วไปเห็นละบ่ได้เนี้ยสกรรมศรัทธาโอกาสในการทำคุณงามความดีมันบ่จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะอย่างที่แล้วก่อนแล้วไปนะเขาขึ้นจะเนี้ยแล้วเขาบ่เนี้ยนะมันเวลาผ่านไปมันก็จบไปนะบัจจัยว่าเขากึศใจเนี้ยเขาบ่เนี้ยแล้วเขาปิกมาเนี้ยมันบัจจัยแล้วมันเป็นเรื่องใหม่แล้วเรื่องเก่าก็คือเขาบ่ได้เนี้ยตามตีเขาได้กึศได้ทำไว้เพราะอย่างก็แล้วแต่ศรัทธาโอกาสมันผ่านไปแล้วเหมือนกับวันเวลาที่ผ่านเขาไปปีแล้วปี2564สิ้นปีไปบ่เมินชักหน่อยบ่เดี๋ยวนี้เดือนป่ายแล้วนะศรัทธาจะปิกแล้วแน่ขอบคุณแม่ครูเนอะดีละปิกตอนอันยาโอ้ยพ่อหน่อยสาธุไปดีแล้วเนอะแม่ครูอนุโมทนาบุญกับสิ่งที่ท่านได้มาทำที่นี่เนอะแสดงให้หันว่าคนใจบุญเทวดาใจบุญยังมีแห่มนักอยู่ศรัทธาเหยแล้วแต่โอกาสของไผ่นะวันเวลาของคนเฮาเต้ากัน24 ชั่วโมงแล้วแต่ไผ่จะสร้างให้เกิดประโยชน์อะไรยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสปริวิตกไว้ว่าธรรมวินัยของพระองค์นี้บัจจัยธรรมวินัยของคนที่จะเกียจคร้านคนขี้ค้านคนขี้บัอยากจะทำความเพียรเนี่ยมาบวชบอกเกิดประโยชน์ไอ้หยังศรัทธากับตรวจเก่าด้วยกับศรัทธาญาติโยมตัวแต่ถ้าเราบวชเข้ามาเนี่ยมีความภาคเพียรมีความมานะภาคเพียรในการห่ำการเฮียนปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอันนี้ก็ถือว่าเราบวชมาก็คุ้มนะคุ้มชีวิตหนึ่งที่เข้ามาพบพระพุทธศาสนาได้หันน้ำหันธรรมได้เข้ามาบวชเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าสร้างปารมีธรรมโดยกันอย่างอีอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล24 ชั่วโมงของคนแต่ละคนแล้วแต่ไผ่จะเอาไปดำเนินการอะไรอย่าง
บางคนนี่ความสุขสนุกสนานของเปิ้นคือความสุขของคนมันบ่อย่างกันเพราะฉะนั้น24 ชั่วโมงของแต่ละคนมันเลยบ่อย่างกันซะท่าอาตมาจัดรายการอยู่ที่ลำปางมีญาติโยมมีโยมแม่คนหนึ่งว่าบักก่อนนะท่านอีแม่นี่เล่นการพนันนะอีวะเนี่ยจะได้แม่จะเลิกได้ท่านอีนะมีคาถาก็เขาก็ว่าบ่มีอย่างสักอย่างอีแม่ยั่งหักดิบไปเลยถ้าอีแม่ใครยั่งนี่ไผ่สอนกระจ่างอีแม่บ่ฟังซะมะเอาเทวดามาสอนออมๆอีแม่ก็บ่ใจฟังแต่คนที่จะอีแม่จะฟังคือจิตใจของตัวเก่าอีแม่เล่นแล้วได้อย่างเล่นแล้วได้อย่างเล่นได้คนเคารพนับถืออีแม่กะละเด็กละอ่อนเล่นหัวก็แม่อันเขาบอกเคารพนับถือแต่ถ้าอีแม่ร้องยั่งพอละละอ่อนเขาก็จะกลับมาเคารพนับถือเพราะฉะนั้นความดีความงามบ่ต้องให้ไผได้สอนถ้าเฮาฮู้บ่ดีเฮายั่งคนเดียวเฮาถ้าอีแม่แน่จริงก็ยั่งคนเดียวบ่ต้องถามเฮาเนาะบ่เดียวนี้ถามวันก่อนโทรมาถามเป็นได้พ่องเล่นอยู่ก่อนะตั้งแต่วันนั้นมาอีแม่ยั่งเลยนะท่านบ่เดียวนี้และอีแม่มาติดนี่อย่างบ่เดียวอีวะเนี่ยจะได้อีแม่จะเลิกได้จะเลิกแค่มะ ติดว่าวันค่ำนี่อีแม่นั่งเฝ้าโทรอันวิทยุหันถ้าเปิดว่า7 โมงบ่ได้อีแม่ก็เปิดแก๊กได้ยินเสียงท่านแล้วก็ดีใจแล้วอีว่าเฮาก็ว่าบ่ใจร้ายแล้วอีแม่ไปติดอย่างอันล้ำกับบ่ใจก็เอากับหมอกพอดีก็การอย่างอื่นไปอย่างไปก็ถึงเวลานั้นก็มาทำหน้าที่ของเฮาไปหลุ่มหลงอย่างอันแต่ก็บ่ใจนะไปท่าอย่างอันแต่ก็บ่เกินไปเลยนะก็ดีไปอย่างเหมือนกันเนาะความจริงศรัทธาญาติโยมจิตใจเปิ้นติดธรรมะก็ดีศรัทธาบางคนปุญญาบารมีของคนเฮาเนาะบางครั้งมันเลยเกื้อหนุนจุนเจือกันมามันก็จึงได้มาพบมาปะได้มามาจ่าคือกันฟังแล้วคนที่เปิ่นฟังเปิ่นก็เปิ่นเอาไปใช้ประโยชน์ได้มันก็เป็นบุญของคนที่นำมาเผยแพร่จริงๆแล้วครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์ก็มีทักษะมีเทคนิคในการนำเสนอในการแสดงธรรมนี่แตกต่างกันไปแม้กระทั่งน้ำเนียงเสียงปากกะดิจังวะจะคนในการการจ่าทุกคนบ่เหมือนกันแต่บางครั้งบางทีเนี่ยสาระบางสิ่งบางอย่างนี่มันอยู่ที่บุญสัมพันธ์กันเก่าเนอะบางครั้งบางทีครูบาอาจารย์สอนจัดดีเขาบอกเอากรรมก็มีนะโดนละอ่อนด่ามากรรมหนึ่งเอาไปคืดไปนี่ก็เป็นประโยชน์ก็ตัวเองก็มีศรัทธาอันนี้เพิ่นบอกว่าแล้วแต่บุญของไผ่ของมันที่มันจะสร้างสมรวมกันมาศรัทธาที่เปิ่นฟังอันวิทยุแล้วเปิ่นบอกว่าเปิ่นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ติดตามฟังมาจนขนาดติดสั่งครอบครัวสั่งลูกสั่งหลานไว้งานศพอีแม่จะไปฮื้อเสียงวิทยุดับนะวะอันนี้มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันจะกระตุ้นเตือนฮื้อครูบาอาจารย์เนาะที่เปิ่นจัดรายการอยู่ด้วยกันวันนี้จะต้องพัฒนาจะต้องหาอะไรอย่างที่มันมาเป็นประโยชน์ฮื้อกับศรัทธาญาติโยมฮื้อนักที่สุดอาตมาเองศรัทธาเหยที่มานั่งนั่งจ่ากับญาติโยมทั้งหลายอยู่นี่ก็โดยการที่มอบเวลาเนาะไว้วางใจให้อาตมาได้มาช่วยการช่วยงานอย่างอีกก็เลยเป็นโอกาสได้ได้จ่าได้หูจักกับศรัทธาญาติโยมหลายผู้หลายคนเกิดขึ้นมาใหม่ๆเป็นโยมแม่โยมป่อโยมปีโยมน้องกันอาตมาถือว่าเป็นอย่างอีนะเพราะของเขาใช้คำว่าครอบครัวคลื่นสีขาวเพราะฉะนั้นครอบครัวก็ต้องมีป่อมีแม่มีปีมีน้องเนี่ยมีลูกมีหลานทุกคนที่เข้ามาฟังกันมาอยู่ในเครือข่ายก็คือครอบครัวเขาบ่ได้ถือว่าอันนี้เป็นคนฟังนะเป็นแฟนรายการบ่ได้นะเป็นคนที่แค่เปิดมาฟังเขาบ่คิดแค่นั้นเขาคิดว่าทุกวันนี้เขานำเสนอสิ่งที่ดีๆคือกับคนในครอบครัวของเขาอยากจะให้เปิดได้อะไรอย่างเขาก็เขาก็นำเสนอเสาะหาเนื้อหาสาระที่มันมีความจำเป็นมามาจ่าเรื่องราวที่จะกันจะเอามาเผยแพร่นี่มันมีนักศรัทธาเหยแต่ทีนี้ก็ต้องเลือกเหมือนกันให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ให้เหมาะสมกับคนบ้านเฮาเขาจะไปแบบอันเป็นกรรมฐานเป๊ะอย่างอันเนี่ยบางแต่คนเฮาเนาะอีปออีแม่เฮาก็บ่ได้ผ่านการอบรมเรื่องกรรมฐานมาอย่างอันถ้าเป็นกรรมฐานชั้นสูงก็จะในหมู่วงของครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าไปแต่ศรัทธาญาติโยมเขาก็ประมาณเอาว่าประมาณใดถึงจะเหมาะสมกับศรัทธาพี่น้องทั้งหลายอันนี้ก็อยู่
ในดุลพินิจเนาะอย่างครูบาอาจารย์ที่จัดรายการด้วยการอยู่ถึงวันนี้อาตมาอยู่กับครูบาอาจารย์ก็พยายามจะสังเกตเอาว่าเปิดนำเสนอด้านใดเขาควรจะอู้ในประมาณใดพ่องบัจใจว่าโอ้หู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เอามาอู้แหกกูเรื่องมันก็บัจใจเนาะสถานเนาะก็ดูว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าความจำเป็นณเวลานั้นๆควรจะอู้เรื่องใดควรจะนำเสนอเรื่องใดแต่จะได้ก็ตามสถานการณ์อู้การจ่าเนี่ยอู้นักไปบางครั้งความผิดพลาดมันก็มีนะบางครั้งอูเลนอูหัวก็คนนั้นคนนี้ไปเนี่ยอาจจะผลกระทบกับคนกลุ่มอื่นว่าโอ้จะได้เล่นกันอย่างอันอย่างอีเนาะจะได้ก็ตามอาตมาภาพก็ดีครูบาอาจารย์รูปอื่นๆก็ดีบ่ได้มีเจตนานะสถาจะจ้วงจับหล่วงเกินหรือว่าจะทำให้ศรัทธาญาติโยมเนี่ยบ่สบายใจเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยก็อยากจะสร้างสีสันให้ศรัทธาญาติโยมผ่อนคลายสบายบ่ต้องซีเรียสอะไรอย่างนักเองน่ะเป็นคนหู้จักกันก็เป็นคนในครอบครัวกันเป็นเหมือนปีเหมือนน้องอูกันไปตามสไตล์ของแต่ละคนสำหรับอาตมาเองนั้นก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะเป็นลูกเป็นหลานของอีปออีแม่แล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ในเครือข่ายทุกรูปทุกองค์เพราะมาจัดรายการด้วยเปิ้นใหม่สิ่งหนึ่งประการใดที่อาตมาภาพเนี่ยบ่เหมาะบักวันกาบ่เหมาะบ่สมกาเนี่ยในทีมงานในเครือข่ายถ้าทำให้มันมีจุดด้อยเกิดขึ้นก็ต้องขอรับผิดชอบแต่เพียงลำพังบักเกี่ยวกับครูบาอาจารย์แต่ประการใดเนื้อศรัทธาทั้งหลายแต่อันใดที่มันเป็นประโยชน์ก็ขอยกผลประโยชน์นั้นให้กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นเมตตาที่เป็นมอบความไว้วางใจให้กับอาตมาได้มาอุมาจาได้มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมก็ก่อยพัฒนากันไปศรัทธาทั้งหลายอาตมามีความเชื่ออย่างอันทุกคนบ่ได้เก่งมาแต่เกิดอาตมาเองก็บ่ได้อู้เก่งมาตั้งแต่เกิดก็มาศึกษามาแอบฟังครูบาอาจารย์ลักจดลักจำเอากำอูอย่างอีเนาะเป็นอูและเหมาะสมน่าฟังเขาก็จดก็จำมาก็เอามาอูมาจ่าศรัทธาทั้งหลายเนาะจะใดก็ตามเนอะธรรมะจันลึกซึ้งอะไรต่างๆนั้นก็ขอสุมาเตอว่าบางครั้งบางทีนั้นเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยก็ตัวภัยตัวมันเขาปฏิบัติได้ต่อได้ก็อยู่ที่การที่เขาจะบำเพ็ญจะสร้างบารมีไปก็ขอบคุณนะกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนติดตามไล่สดหรือว่าติดตามการถ่ายทอดสดเนี่ยวันนี้ทั้งวันตั้งแต่ตี 3มาเนี่ยสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินซึ่งเป็นแม่ข่ายออกอากาศไปนี่ทีมงานอยู่ในพื้นที่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ก็มีท่านตุ๊ปปินนุ่มเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลทีมงานอยู่ที่นี่มีสามเณรน้อยอีก1 รูปแล้วก็มีทีมงานช่างเทคนิคเป็นอยู่ตัวแหม1 คนก็ช่วยกันพอก้อยมอนิเตอร์อยู่ที่นี่แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านพระครูวิสุวัตรวรกิจโจที่อยู่อำนวยการอยู่ที่วัดฝ่ายเห็นศรัทธาบัดเดียวนี้เพิ่นก็นั่งอยู่ในห้องนะดูว่าเสียงเป็นจะได้พ่องสัญญาณเป็นจะได้พ่องสัญญาณไปสถานีนี้สถานีนี้ดับไปก่อเป็นจะได้ก็ฟังอยู่ตลอดศรัทธาอันนี้คือทีมงานเนาะถ้าทั่วไปเป็นกว่าทีมเวิร์กนี่นะเวิร์กก็คืองานนั่นแหละเวิร์กก็คืองานจะเป็นไปได้ต้องมีทีมคนที่อูอยู่ตั้งเพศก็อูไปคนที่มอนิเตอร์อยู่ตั้งปุ้นก็ออกอากาศไปเช็คสัญญาณตามสถานีปลายทางว่าเป็นอูจ่าถึงไหนแล้วเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์เริ่มทยอยมาแล้วเนอะตัวลุงเอาตังบนเปิ้นเนอะมาอยู่ตังบนแล้วก็บอกถวายความเคารพครับอาจารย์ครับตอนนี้เวลา6 โมงพอดีก็ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลเจตนาสืบเจตนาของครูบาอาจารย์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดบุพารามและพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าอาวาสวัดป่างิ้ว
ซึ่งพระเดชพระคุณทั้งสองรูปนั้นได้ริเริ่มที่จะพัฒนาม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่เป็นเวลาร่วม40 กว่าปีมาแล้ว โดยสถานที่แห่งนี้ได้ริเริ่มตั้งแต่ปี2519จวบจนถึง63 ปลายปี63ก็บ่ได้สืบบ่ได้สร้างยุดไปเนื่องจากว่าติดกับระเบียบต่างๆมาถึงปลายปี2563ถึง2564ก็เริ่มที่จะสร้างเริ่มที่จะทำตั้งแต่ย้ายองค์พระประธานที่ในศาลานี้เดิมนั้นเป็นศาลาเก่าๆอยู่ที่บริเวณที่ตั้งของเจดีย์ทั้ง3 องค์เดิมนั้นเป็นศาลาเก่าๆซึ่งครูบาอาจารย์เหล่านั้นเพิ่นได้สร้างไว้40 กว่าปีเรียบร้อยแล้วก็ยุดการก่อสร้างมาจนถึงปี2564ก็เริ่มที่จะสร้างศาลาหลังนี้แล้วก็ย้ายองค์พระมาไว้ในศาลาเมื่อกลางปี2564ก็มีการเริ่มสร้างเจดีย์โดยใช้ชื่อเจดีย์ตามชื่อขององค์พระประธานที่อยู่ในศาลานี้มีชื่อว่าพระศรีสองเมืองแล้วก็เจดีย์ก็ตั้งชื่อว่าเจดีย์ศรีสองเมืองคำว่าสองเมืองนั่นคือเมืองหยัง1เมืองเจียงไฮ้2เมืองเจียงใหม่โดยที่เราทั้งหลายนั่งอยู่นี่เป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง2 เมืองครูบาอาจารย์สังเกตเวลารถจากเชียงใหม่ขึ้นมาแล้วก็ลงไปอันนั้นก็เป็นเชียงรายถ้ารถขึ้นดอยจากเชียงรายแล้วก็ลงไปอันนั้นก็ลงไปเชียงใหม่รถที่ผ่านไปผ่านมาก็มักจะกดแตรเกือบทุกคันนั่นหมายถึงว่าคนที่ผ่านไปผ่านมานี่เขามีความเคารพสักการะอยู่2 อย่างที่1คือโดยความเชื่อก็บูชาแม่นางแก้วตามชื่อดอยนี้คือดอยนางแก้วเหมือนกับดอยขุนตาลเหมือนเดียวกันอันนี้เป็นดอยนางแก้วแล้วอีกอันหนึ่งคือคนทั้งหลายสักการะบูชาองค์พระศรีสองเมืองคนทั้ง2 เมืองได้เป็นที่ล้อรวมจิตใจแล้วบนดอยนี้เป็นที่เกิดของแม่น้ำ2 สายไหลไปเชียงรายผ่านเวียงป่าเป้านั่นเรียกว่าน้ำแม่ลาวไหลไปเชียงใหม่ผ่านอำเภอดอยสะเก็ดเรียกว่าน้ำแม่กวงไปเติมเขื่อนแม่กวงเชียงรายก็ไปเติมอ่างเก็บน้ำเขื่อนดอยงูแล้วก็ไปสมทบกับแม่น้ำในจังหวัดเชียงรายอันนี้เป็นเบื้องต้นได้นำบอกนำกล่าวครูบาอาจารย์ที่มาได้วันนี้เป็นวันที่2คืนที่2
สักครู่หนึ่งก็จะเป็นการทำวัดวันนี้ปกติเราก็จะทำวัด1 ทุ่มวันนี้เอาเจ้าน้อย6 โมงนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มาหลวงพ่อตาดูลุงตาอายุ80 ปลายลุกเมืองฝางปุ่นมาก็มานอนได้เหี่ยคืนได้ปั่มเป่งปรมีอยู่ในป่าก่อนจะลาจะปิกแต่เจ้าก็ตานเก้าอี้ตูปอดตาโดยความตั้งใจถามว่าตู้ปอดตาเปิ้นมาที่นี่เนี่ยถามว่าเปิ้นเอาเก้าอี้มาเลี้ยงแล้วก็นอนก็บ่ใช่เปิ้นนอนกับขี้ดินเปิ้นตานเก้าอี้50 ตัวตู้ปอดตาเปิ้นก็บ่ได้เอาเก้าอี้มาเลี้ยงเป็นเตียงนอนแต่คนที่ใจก็คือหมู่บรรดาศรัทธาที่จะมาวันพุธอันนี้เป็นนาบุญที่ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ได้เป็นต้นเป็นนำศรัทธาครูบาอาจารย์ที่สละเวลามาวันนี้ก็เราบ่มีใบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ตั้งใจมาเพื่อจะสัมผัสอากาศตัวอยากจะรู้ว่าสถานที่นี้เป็นจะใดก็เลยมาเข้าใจว่าด้านหลังศาลานี่ก็คงจะสัพพยะเหมาะครูบาอาจารย์ที่ชอบไปปริวาสก็ดีไปเดินธุดงค์ก็ดี คงจะเหมาะเพราะว่าอยู่ในป่าสถานที่ก็ ตามหลวงพ่อกัสสปะท่านได้ให้แนวทางในการเดินธุดงค์ของหมู่เฮาทั้งหลายก็ได้มาปฏิบัติโดยกันคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้าย วันพวกนี้ก็แถมเจ้าหนึ่งได้ร่วมกันอาจจะมาร่วมกันใหม่อาจจะไม่ได้ตักได้อย่างเพราะครูบาอาจารย์ได้ทำหน้าที่เมื่อถึงเวลาก็ไปปฏิบัติของตัวเองไปถึงเวลาก็มาช่วยงานกันบ้างเป็นระยะเฮาก็เข้าหากันใหม่อยู่ด้วยกันได้แค่2 วันครูบาอาจารย์เก่าๆนั่นก็รู้จักกันแล้วก็หูจิตหูใจแต่ที่มาใหม่นี่บางทีผมใจเนี่ยการพ่อง ต้องขออภัยมาที่นี่มันหัวเปียงกันหมดละทำกันเดียวเนี่ยเดียวยังเดียวกันหมดบะมีท่านบะมีเธอเนาะอันนี้ช่วยกันสังเกตได้แม้แต่หลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่ทำงานทุกรูปครับอันนี้ขอขอบคุณในน้ำใจของครูบาอาจารย์เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็จะได้นิมนต์ท่านอรุณท่านชัยวัฒน์ได้ทำหน้าที่ก็ผมคุยขั้นเวลาเพราะว่าสถานีวิทยุจะรับสัญญาณ6:15ตอนนี้กำลัง6:10ก็เหลือแถม5 นาทีกำเดียวขั้นเข้ารายการเพราะว่าที่เรามาอยู่กันเนี่ยโยมที่อยู่ที่บ้านเพิ่นก็ฟังเนาะโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นฟังเปิดวิทยุละไว้วันค่ำฟังว่าเพิ่นจะอันยังตัวเจ้าตัวนั้นจะใดไผว่าจะใดสังเกตเวลาพระที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกพิธีกรบอกว่าต่อไปให้โทรเนอะบางทีเบอร์โทรย่ำตันได้บอกเดี๋ยวเอาละกดมาอยู่แล้วโลอันนี้แสดงว่าคนเฒ่าคนแก่เปิ้นตั้งใจฟังแต่ใจจดจ่ออันนี้ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมกันนี่ก็เหมือนเฮาบุญให้เขาบุญให้คนเฒ่าหมู่นั้นบางทีเฮาสวดมนต์คนเฒ่าอยู่บ้านเพิ่นก็ไหว้ตัวอย่างมันเป็นบุญมันหนุนกันกำกันเนี่ย
อย่างน้อยก็ได้ความสบายใจช่วงตั้งแต่เจ้ามืดใจเพิ่นจดจ่ออยู่ที่เก่านะโอ้บาใจมาให้บดีนะครูบาอาจารย์นะวิทยุดับนี่เป็นมาได้นะโทรมาเลยเนี่ยอันนี้แสดงว่าเพิ่นฟังแล้วโยมเองก็ที่เฮาได้อูจาอย่างออกไปเนี่ยโยมเพิ่นเก็บรายละเอียดนะครูบาอาจารย์อย่างเฮาเอิ้นเรื่องถุงดำมาโลโลเฮาเอิ้นเรื่องภัตตาหารแต่เจ้าเอิ้นว่าภาคบ่ายจะมีอาหารฉันก็หามาเจ้าเทวดาตนใดจะมาโพดมาโลโลเนาะตัวเจ้าเก้าตนบวกเนนหนึ่งอาหารนี่เหลือจนเพื่อญาติโยมไปแถมญาติโยมห่อปิกบ้านไปแถมเนี่ยดูนี่ญาติโยมแล้วก็ครูบาอาจารย์แต่ถ้าเฮาบ่มาสวดมนต์นี่ไผชี้ไผจะมาก็มีกับองค์พระโยมมากราบแล้วก็ปิกเพิ่นมาอยู่เมินนี่นะแต่บางคนนี่อยู่เมิน3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอย่างโยมตะวามาท่าตั้งแต่เที่ยง5 โมงก็ก่อยปิกโยมมาจัดดอกจัดดวงอย่างเงี้ยโยมพันนิตราพร้อมกับคณะเนี่ยเพิ่นมาจัดเจ้าหมู่ละหมดเดี๋ยวนี้สองคนก็จัดด้วยความตั้งใจด้วยความเพียรก็เนี้ยไปเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาคุณของพระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติปั่มเป่งนอกจากสละเวลาแล้วสละปัจจัยเงินทองแล้วแถมขนดอกขนรวมกันมาวันผูกแหมจำห้ายเนอะครูบาอาจารย์สังเกตเตอะคนเท่านะบางคนนี่ซวกไม่เต้ามาวะเนาะเอามาพอคนเท่าบางคนสอบถามข้อมูลอีแม่ก็หามาหันเหี่ยบะเดียวเนี่ยเปิ้นแปลงกันมาได้2 ปีแล้วเนี่ยก็หาขึ้นมาบะเดียวเนี่ยเลยแม่หูจากไหนหูจากวิทยุวันนี้เปิ้นกันเปิ้นถ่ายทอดได้ยินวันค่ำฟังเป็นดิม่วนอยู่บ่ได้แล้วเฮือลูกเฮือหลานมาส่งนะใจจดจ่อแล้วก็ฝากญาติโยมที่ฟังทางบ้านแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ฟังอยู่เนาะอันนี้เฮาบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ยังบ่ได้เกณฑ์กันมาอย่างเอาสมัครใจวันที่1 มีนาเนอะเอาอุปกรณ์มาตัวเอาเขาบกเอายังมาเขาจะมาเบิกตังเหนือนี่เขาจะแปลงเส้นทางใหม่แปลงคันใดขึ้นมาถ้าเขาบักกำหนดวันเขาสืบไปมันก็จะบัดแล้วกำเดียวถ้าปนวันที่20 มีนาใจล่ะจะไป42 เมืองแถมกำนาใจผมกับตัวลุงก็4 ไก่แล้วเนอะ ถ้าปนวันที่20นะต่างมาโดยนางแก้วก็4 ไก่แล้วเนอะอันนั้นวันที่1เนี่ยก็เจิญโยมที่อยู่ต่างบ้านแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ก็ให้ครูบาอาจารย์มาลงจอบแรกอย่างที่เปิ้นยะกันเมื่อก่อนนะเบิกจกเงื่อศรัทธากับนั้นศรัทธาถึงตัวกันลุ่มคะแนนตัวเจ้าเฮานำเถอะถ้าศรัทธานำแล้วเฮานี่อายเจ้าบ้านเฮาจะอายศรัทธาถ้าเฮาบ่ได้ยะเห็นน้อยเฮาก็เอาเขาบกห้วยมันได้ขั้นได้เหซี่ต่อไปต่างหน้าเฮาปาญาติโยมมาแอวเฮาเตียวขึ้นทางนั้นอันเนี้ยตู้ลุงก็ได้มาห้วยขี้ทินตัวเปิ้นเนี่ยคันใดซีนี่ก็ได้มาแปลงเอามันม่วนกึดถึงมันม่วนอันนี้กราบนิมนต์ถ้าว่างวันที่1เอามาเริ่ม1 มีนาก็กะว่าประมาณวันที่14-15นี่ฮื้อแล้วนะ15 วันเอา15 วันเอาเกิงเดือนค
คันใดเพิกเหนือนี่ต่อยกันวันแล้วก็เอาจนแล้วเข้าคืนจังมัน อู้กันแล้วถ้ามันแล้ววันนี้เขาได้เต้าใดเอาเนี่ยไปเอาจนแล้วเกิงเดือน1 ถึง 15คันใดเพิกเหนืออื่นแล้วเพราะ16 17นี่เราเอาละเราจะต้องเนี่ยการงานตังบนนี่แล้วเนาะอันนี้นำเรียนแจ้งครูบาอาจารย์แล้วก็แจ้งสถาที่ฟังอยู่ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะอู้ไปขั้นเวลา6:15พอดีก็นิมนต์อาจารย์อรุณได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยก็นิมนต์ตุลุงยองได้เป็นพิธีกรโฆษกประคับประคองไปก่อนผมจะขออนุญาตเดี๋ยวกระปิกมาสวดมนต์สมทบช่วยกันไม่นี่ใจได้3 ตัวแล้วเนอะแล้วก็อันที่แถมมาตัวตู้นี้ใจได้ตัวเดียวมันเป็นไม้ลอยลงห้วย มันลอยลงห้วยอันนั้นใจมันได้นะท่านมหาตัวนั้นต้องปิดแล้วก็ตัวลงใจที่ผมนี่ตัวลงใจตัวนี้ตอนนี้เมตตาธรรมอาจารย์ท่านผู้ลงประธานสงฆ์ณวันนี้ก็กำลังจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยทุกท่านก็ปนมมือเนอะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจองพอออกไม่ออกญาติโยมอยู่บ้านอยู่จองก็เกียมเนื้อเกียมตัวเนอะพระสงฆ์ทั้งนั้นก็กำลังจะทำกิจวัตรจะได้ทำวัดสวดมนต์กันเพื่อความเป็นสิริเป็นมังกรเป็นมงคลกับบ้านกับจองกับหอกับเฮือนคุ้มหัวหอเฮือนลูกหลานตานเต้าอยู่ดีมีสุขร่วมกิจกรรมทำวัดสวดมนต์ร่วมกันเด้อกราบแล้วขอเมตตาธรรมอาจารย์พระครูพระลัดอรุณได้เป็นประธานต้นเสียงทำวัดพร้อมโดยอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติกันต่อไปนะครับโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะทาระหังอโรปิเตหิอาภิปุชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิตราปรินิพพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสะอิเมสการเอทุกขตาปันนาการะพุเตปริคันหาตุอัมหากังทิคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิอุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธรรมยังพุทธะภะคะวะโตปุพพาคณมการัน
เจวะพุทธานุสตินยัญจะกะโรมาเสนะโม โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอังโฆปานาภะคะวันตังเอวั วั ง งการยาโนกิติสัทโธอภูคโตเยติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเสพุทธวาระ หันตวรตาทิคุณาภิยุโตสุทาภิญาณกรุณาหิสมาคตโตโอเทสิโยสุชนะตังกัมมรังวสุโรวันธามหังธรรมรนังศิรสาสิเนนทังพุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังปัทมานุสติทานังวันหามิตังสิเรนะหังพุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโรพุทโธทุกขัสสะคาตาจาวิหาตาจาหิตาสะเมพุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตังวันหันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตังนัตถิเมสารนังอัญญาพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะวัฏไทยังสัพพุสาสเนพุทธังเมวันหามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิหันตรายาเมมาเหสุตัสสะเตชะสะกายเยนวาจายวะเจตสวาพุทเทกุกัมมังปะกตัมยายังพุทโธปฏิคันหันตุหันจยันตังกาลันตะตะเรเรสั สั ง ง ว ว ริ ริ ตุ ตุ ง ง วะ วะ พุ พุ ท ท เท เทอันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวาคา ข้า โต โตภะคะวะตาธัมโมสันตังเวทิตาโพวินโยหิอันธรรมยังธรรมาภิกิติงกัตโตมะ
เส สวาคา ตา ตา ทิคุณโยภาวะเสนาไสโยโยมาคาปะกาปริยติวิโมกขเพโทธัมโมกุโรกาปตนาตถาริธาริวันธามหังตมหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังทุติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังธรรมัสสหัสสมิทาโสวาธัมโมเมสามิกิสโรธัมโมทุกขัสสะกาตาจาวิหาตาจาหิตัสสะเมธัมมัสสะหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันติตังวันทันโตหังจาริสามิธรรมเทวาสุธรรมตังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสเนธัมมังเมวันธามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทัสสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายวะเจตสาวาธัมเมปุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหานุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเมอันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมะเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสาติอันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมะเสสัทธัมมะโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุตโตโยธาภิโทอริยปุคลาสังฆเสโตศีลาทิธรรมปวราชยกายจิตโตวันธามหังตมริยานาคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังตาติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังสังฆาสาส
สมิทาโสวาสังโฆเมสามิอิสโรสังโฆทุกขาสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมสังฆาสาหังนิยาเทมิสริลันชีวิตันจิตังวันหันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสเนสังฆังเมวันทมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตสตากายนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวสังเฆอันธรรมยังอติตตะปัจเวกขณะปะทังพนะมะเสอาชะมยาปัจจเวคิตวายังจีวรังปริภุตังตัญญาวะเทวาสิตัสสะปฏิคันธายะอุณหัสสะปฏิคันธายะรังสมากัสสวะตตาปัสสิลิงสัมปัสสัมปัสสานังปฏิคันธายะยาวะเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนัตถังอาชามยาปัญจเวกิตวายโยปินทาปโตปาริภุโตโสเนวันทวายานามาทายานามันทนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสัทธิทิยายาปานายาวิหิงสุปารติยาพระมาจาริยานุขายาเอเตปุรานันจะเวทานังปาฏิหังคามินาวันจะเวทานังอุปาเทสามิยานตราจะเมภวิสติอนวัสตาจะภาสุวิหาโรจติอาชามายาปัญจเวกิตวายังเสนาสนังปริภุตังตัญญาวะเทวาสิตัสสะปฏิคันธายะโอหัสสะปฏิคันธายะนังสมากัสสวะตตาปัสสิริงสัมปัสสัมปัสสานังปฏิคันธายะยาวะเทวะอุตุปาริสยวิโนทนานังปฏิสันลานารามัทังอาชามายาปัญจเวคิตวายโยกิรานาปัจจยาเพสัสสะปาริคาโรปาริภุโตโสยาวะเทวะอุปันนานังพยาภาธิกานังเวทานานังปฏิคันธายะอาภยาปัชชาปรมาทายาติอันธรรมยังอุริสนาทิธานาคาทายโยพนามะเสอิมินาปุญญากเมนาอุปัชฌายาปุนุตตราอาจาริโยปการาจามาตาปิตาจยาตตา
สุริโยจันทิมาราชาอุณวันตานาราปิจาพรามมาราจาอินทราจาโรกาปาจเทวตายาโมมิตามนุสาจามาชันตาเวทิกาปิจาสาเพสัตตาสุขิโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจะวิธิทางเทนตัวกิปังปะเปทะโวมะตังเยมินาปุญญากรรมเมนาอิมินาอุริเสนาจาเอปะหังสุระเพเจวาตันตุปาทานเทธนังเยสันดาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพะทาเยวายยัสสะจโตภะเวภะเวโอชุติตังสติปัญญาสันเดโกวิยามินามาราระพันตุโนกาสังการุจาวิเยสุเมพุทธานิวาวโรนาโทนะโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังระพันตุมาปริตวานาเมตังสเมตตาปัตตันตาอวิกิตาจิตาปริตังปานันตุสักเคกะเมจารุเปกิริสิกรตเตจันตริเกวิมาเนเอเปรเตจักเมตรุวานาคาเนเกวัตุมิเกเตอุมาจยันตุเทวาจลตลวิสเมยังกกันทปนากาอิทันตาสติเกยามุนิวรวจนังสัทธวเมสุนันตุธัมมสวนาคาโลอายัมปตันตาธัมมสวนาคาโลอายัมปตันตาธัมมสวนาคาโลอายัมปตันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามินะโมเมสะภะพุทธานังทาวักติงสาวาราคาโนตันหังกาโรมหาเวโรเมทังกาโรหายาโสสารนังกาโรโรกาหิโตทิปังกาโรสุติงทาโรโกตัญโยชันหาปาโมโกอโรปุริสาสาโกสุมาโนสุมาโนทิโรเรวะโตระดิวันทาโนโสภิโตโคนาสัมปันโนอะโมมาทาสิสานุตาโมปาทุโมโรกาปะโชโตนาราโตหะสารอิปารุมุตตาโรสัตตาสาโรสุเมโทอาคาปุคาโรสุสาโตสัพพาโรกาโกปิยาทัสสินาราสะภาอาทาทัสสิการุณิโกธรรมทัสสิตาโมนุโตสิทธาโตอาสะโมโรเกติโสจาวะ
ตังวโรปุโสจาวาระโทพุทโธวิปัสสิจาอนุปาโมสิกิสัมปาหิโตสันตาเวสาภูสุขาทายาโกกากุสันโตสัตตาวะโหโกนากามโนรังสะโหกัสสะโปสิริสัมปันโนโคตโมสักกายาปุคโวอติวสติสังฆาตาอิเมพุทธามาหิทิกาการุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโรกาวิปุติเอเตทัสสะภาราอุตตมาอาคาปุคาราเตปิสังฆาคุณาอาสุมปิติเยอามาตังปะทังเอเตพุทธาอาติตาจะมังคัลลาหนติตาภาราอาทาวิสติเมพุเทอาหังวันตามิสัพพะทังเตสังยาเรนะสิเรนะขันติเมตตาภาเรนะจาเตเปโนอนุราคันตุอาโรคาเยนะสุเขนะจาอันทาวิสติเมพุเทโยนาโรสารนังคาโตกัมปานิสัตตาสหัสสานิทุกขติงโสนาคาชันติอัตถเวสติพุทธปาริตังสัมมาพุทเทอันทาวิสัญจทาวาทาสัญจสหัสสะเกปัญจสัตตาสหัสสะเนนะมามิสิลาสาหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอันทาเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปันทาเวอเนกาอันตารายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมโพเทปัญจปัญญาสัญจาจาตุวิสาติสะสะเกวิสัสสะตาสหัสสานินามามิสิราสาหังเตสังธรรมันจาสังขันจานามามิหังนามาการานุภาเวนะอันดาสเปอุปาทาเวอเนกาอันดารายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุเทนาวุตาราสเตอันทาจัตตาริสาสหัสสะเกวิสาติสัตตาสหัสสานินามามิสิราสาอาหังเตสังฆามันจาสังขันจาอันทะเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปันทาเวอเนกาอันตารายาปิวินาสันตุอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตาเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆาสะปิปิสุทธัสสิระทิฏฐิโนนะโมโอมัตตายารัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมกามะตัสสะตัสสะวัตถุตายัสสะปินะโมการะปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะทิโหนตุสัพพะทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชะวาเยสันตาสันตาจิตตาติสารนาสารนาเอธาโรกาตาเรวมาอุมาเทวะจาเทวะคุณาคานาคายาวะดายาวะกาสังเอเตกาลังเอเตอายันตุเทวาวารากานาคามายเยเมรุราเชวะสันโตสันโตสันโตสาเหตุมุนิวาราวาจานังโสตุมาคังสัมมาคังสัพเพสุจักาวาเรสุยกาเทวาจะพระมานุยังอามเหกาตังปุญญังสัพพะสัมปันนิสัทธากังสัพเพตังอนุโมทิตัวสัมมาคาสาสเนราตาปามาทานิตาโหนตุอารักขาสุวิเศษโตสาสนาสัจโลกาสาวุธิภาวันตุสัพพทาสาสนัมปิจาโรกาสาเทวาราคันตุสัพพทาสทิงโหนตุสุขิสัพเพปาริวาเรหิอันตโนอาทิกาสุมานาโหตุสหัสสเพหิยาติภิ
ราชาโตวาโจราโตวาอามานุสาโตวาอามานุสาโตวาอาคิโตวาอุทากาโตวาปิชาโตวาคานุคาโตวากันดาคาโตวานาคาตาโตวาชนะปะโพคาโตวาอาสันธรรมโตวาอาสันทิทิโตวาอาสัพปุริสโตวาจันทหันทิหัสามิฆะโกนาโภกุระอาหิวิสิกามานิสัพพทิปิอาจาตารัสสะสุการะสายาคาระคาสาสานินานาพยาโตวานานาโรคาโตวานานาอุปาทาวะโตวาอนุปานิธานวะโตปันธายาคาถาตัสสะทัสสะปาระมิโยทัสสะอุปปาระมิโยทัสสะธรรมทาปาระมิโยปัญจมหาปาริจเกติโสจาริยาปัจฉิมภาเวภาภาวกันติงอาภินิกามานังปาทานาจาริยังโพธิมาลังเกมาราวิชายังสาพันตายุตายานาปฏิเวทังนาวาโลกุตตะระธัมเมติสเปปิเมพุทธกุเนอวัสสิทวเวสาลิยติสุปการันตาเรสุติยามารติงปาลิตังกาลนโตอายสมาอานันทาเรโรวิยาการุยาจิตตาโอปันทาเปโตโสอิสตาสาเสสุจักาวาเรสุเทวตายาสานัมปฏิคันหันติยัญจเวสาริยัมปุเรโลกามานุสัตตุปิกาสัมภูตันติวิธรรมยังคิปารันตัสเทสิปาริตันตัมพนามะเหอาเสวนาจะภารานังบันดิตานันจะเสวนาจะปูชนิยานังเอตัมมังคารามุตตามังปฏิโรปาเทสาวาโสจะปูเพจักะตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคารามุตตามังพาหุสัจจะสิปัญจาวินาโยจาสุขิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารามุตตามังมาตาปิตุอุปัฏฐานังโพธาธาราสสังฆาโหอานาปุราจักอัมมันตาเอตัมมังคารามุตตามังทานันจะธรรมจาริยาจาตากานันจะสังฆาโหอานาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารามุตตามังอารติวิรติปปามาชาปานาจาสัญญโมอาปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคารามุตตามังนิวาโตจะสันตุทิจักตัญญูตากาเรนะธรรมสาวนังเอตัมมังคารามุตตามังขันติจะโสวัสสะตาสามานันจะทัสสะนังเตนะธรรมชากาสาเอตัมมังคารามุตตามังตาโปจาพระมจาริยัญจาริยสัจจานันทัสสะนังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคารามุตตามังพุทธัสสะโรปาธรรมเมหิจิตตัญญาสานาคัมปติอาโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคารามุตตามังเอตทิสานิกันตัวสราชิตาสัพพัทธาโสติงคัจฉันติตันเตสัมมังคารามุตตามันติมหามังคาราสุตังยังกินเจวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังนิตังนาโนสามังอาทิคาราคาเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัญเจนะสุวัตติโหนตุวิราคังอามาตังปานิตันทายาสาคาสกามุนิสามาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิธรรมิธรรมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัญเจนะสุวัตติโหนตุยัมพุทธาเสโทปาริวันนะอิสุกิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาเตนะสามโมนาวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัญเจนะสุวัตติโหนตุเยปุภาราอัฏฐาปัสสังปัสสะทาจัตตาริเอตานิโยคานิโหติเตทักขินายาสุขาทัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภารานิอิธรรมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัญเจนะสุวัตติโหนตุเยสุปา
ยุตามานาสานัน เหนานิ นิกามิโนโคตามาสาสนามิปฏิปตามาตังวิไขหารั รั ต ตถามุทานิพุทธิงพุญชามานาอิธรร ธั ม ม ปิ ปิ สั สั ง ง เค เค รั รั ต ต ตา ตา นา นา ปา ปา นิ นิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุกินังปุรานังนาวั วั ง งนาติสัมภวัง วิรตาจิตายาติ ทิ เก เก ภวะสามิงเตกินาภิชา อาวิรุณิชั ฉั น น ทา ทา นิ นา พั พั น น ติ ติ ธี ธี ราร าย า หายัมปาทิโปหิธัมปิสังเครั รั ต ต ตา ตา นา นัง ปา ปา นิ นิ ตั ตั ง งเอเตนะ นา สั สั น น เจ เจ นะ นะ สุ สุ วั วั ติ ติ โห โห น น ตุ ตุการณิยามาทางกุสาเรนายันตังสันตังปะทังอาภิสาเมนจะสัตโค อุชุจะสุโหชุจะสุ โส วะ วะ โจ จา จะ มา สั รุอาติมานิสันตุจะโกจะ สุกโร โยจะปาคิโจจะหูภาวุติงทันติงทาริโยจะนิปะโก โกจะอัปปะคาโพกุเล เลสุอานานุขิงโทนาจะหูทังจะมาจะเรขินเจเยนะวิญโยปาเรอุปาวันเทยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสาเพสัตตาภาวันตุสุขิตัต ตาเยเกจิปานาภูตันติตา อาสาวะทาวาราอนาวะเสสาธิขาวะเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุปาตุรา ติทาวาเยจะอาทิทาเยจะตุเลวะสันติอวิทุเลภูตาวาสัมภเวสีวา ตเพสัตตาภาวันตุสุขิตตานาภาโรปารังนิภูมิเพทานาติมันเดทา กาตจิ นางกินจิพยาโรสนาป ปฏิฆาสัญญาณัญญามันยาสาธุขามิสยามาตายาธานิยังพุทธังอายุสาเอกามโนรักเขวัมปิสาภาภูเตสุมานาสัมภาวะเยอาปาริมานัง เมตัญ จั จะ สสะภาโลกัสสามิงมานาสัมภาวะเย อปาริมานังมุทังอันโตจา จาริลิงจาอาสัมปะทังอาเวรังอาสาปะตันนิตันจารังนิสินโนวัสสายโน วายาวัตสวิ วิ คา คาตามินโตเอตังสติงอาทิตยาพระมะเมตังวิหารังอิธามาหุติติจาอนุปาคะ ศีลวาทาสเนนะสั สั ม ม ปั ปั น นโนกาเมสุวินัยเขตังนาหิชาตุขังปัสสยังปุณเรติการณิยาเมตตาสุตังวิรูปะเขเมเมตังเมตังเอราปะเทหิจัญญาปุเตหิเมตังเมตังกันหาโคตามะเกหิจาปัทะเกหิเมเมตังเมตังทิปัทะเกหิเม จตุปะ เทหิเมเมตังเมตังปะหุปะเทหิเม มัมมัง อาปาทาโปหิงสีมามังหิงสีทิปาทาโปมามังจตุปาโทหิงสีมามังหิงสี อุปาโตสัพ อเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาจักเขวาราสัพเพพัทธา อา รา รา นิ นิ ปั ปั ส ส สั สั น น ตุ ตุมากินจิ จิ ปะ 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 มา มา คา คา มา มา อั อั ป ป ปะ ปะ มา มา โน โนพุทโธอัปปะมาโน ธัมโมอัปปะมาโนสังโฆปะมานะวัน วัน ตา ตา นิ นิ สิ สิ ริ ริ ง ง สั สั พ พ ปะ ปะ นิ นิอาหิวิสิกา สั สั ต ต ตา ตา ปา ปา ทิ ทิ อุ อุ นา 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 ภิ ภิ สา สาร ระ ภู ภู โม โม สิ สิ กาก าก า า ตา ตา เม เม รา รา คา คาก า า ตา ตา เม เม ปาริตาปฏิกามันตุพุตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันตานังสัมมาทานัง โอเทนจายาจาคูมาเอการาชาหาริสาวันโอปาทาวิปภาโสตังตังนามัสสามิหาริสาวันนังปาทาวิปภาสังทายาสะ กุตาวิ หาเรโมทิวาสังเยภามานาเวทาภูสาภาธรรมเมเตจาโม นะโมเตจามังปารัญญันโทนะมาโทพุทธานังนามาโทโพธิญาณนะโมวิมุตต ตานัง นะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกตัวโมโรอรณาเอชนาอาเปตยัญจะพุทธ มาเอกาล ราชาหาริสวรรณโอปาทาวิปภาโสตังตังนามัสสามิหาริสวรรณัง ปัตตวิปปะสังตยาสกุต ตาวิหาเรโมรันติงเยภามะนาเวทาภูสาภาธรรมเมเต เมนะโมเตจามังปัลลายันตุนามาตุโพธินามาตุโพธิญาณ นะโมวิมุตตา อามังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตัง กัตตัวโม วะสัมมากัปปะยิติโมลปาลิตัง
วิปัสสิสานามาโทจักขุมันตัสสะเสริมาโตสิกิสะเปนามาโทสะภูตานุกัมปิโตเวสาภูนามาโตมหาตาสาตาปัสสิโนนามาทากากุสันทัสสามาเทระนาปามาทิโตโคตามานาสานามาทุธรรมานาสาวุเสมาโตกัสสะปัสสานามาทุวิปามุตตาสาสะภาเทอังคิราสานามาทุสกายาปุรัสสะสิริมาโตโยอิมังธรรมะเทเสสิสัพพะทุกขาปามุทะนังเยจาปินิภูตาโรเกยะถาภูตังวิปัสสิสุงเตชานาอภิสุนามหันตาวิตาสารธาทิตังเทวมนุสานังยันโคตมาสันติโคตมังวิชาจารณะสัมปันนังมหันตังวิตาสารทังวิชาจารณะสัมปันนังพุทธาปันธามะโคตมันติเอเตจายะจะสัมพุทธายเอกาอโนกะอโตสะภาพุทธานามานุสาสะภาสเพพุทธามาหิทิกาสเพทัสสะภาโรเบตวเวสาอัจจตุปทาวาสเพเตเปติจานันติเวสนามาโทนัสสีราสาสาทารันเตเตปุริสาราสาวิสารธาพรหมจังกังปาวติเตโลกาตาปัตวิภายังโอเปตัวพุทธาธรรมเมหิอัฏฐารัสเหนายากาทาวติงสาวราคานาเปตัวสิตายานุพันญานาพยานาปะเตเวสุปภาสเพเตมุนิพุญชาราสเพสัพพัญยุโตเอเตสัพพะฮินาทิชามหาตามหาเตชามหาปัญญามหาภารามหาการุณาธิตาสัพเพสานาสุขาวาหันทิปานาถาปาทิถาจาตนาเรนะจาปะทักขินังคาติงพันธุมะอาชาสาสารนาจาหิตาสีรโนสัตเทวกัสสะโลกัสสะเพเตปารายนาเตสหังสีรัสสะปะเทวานันทามิเอปุริสัตเมวะจาสามานัสสะเจวะวันทามิเตตถาคาเตสยะเนอาสเนนาเนขมาเนจาปิสัพพะทามหากรุณิโกนาโทหิตายาสาปะปานีนาปุเรตัวปารามิสาปะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเจ นะหุนตุเตชะยะ มังคลังจยันโตโพธิยา นะโมเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตาวัง วิจโยโหหิ หิจายันทุจายามังคาเรอปาราชิตาบันลังเกสิเสปาราวิโกคาเร อภิเศกเกสัพพะพุทธานัง อากาปะโตปะโมทัตติสุนัขขาตังสุมังคารังสุปาภาตังสุทิตังสุกาโน สมโมโต ยสุทิทังพระมาจาริสุปาทักขีนังกายกรรมัง วาจากัมมังปะทะกินังปะทะกิ ขีนังมโนกรรมปานิทิเตปาทักขีนาปาทักขีนานิกันตัวนาทพันธเทปาทักขีเน โสอัตตาลโตสุขิโต วิโรณโหราสาสาเนอโรคาสุขิตาโหราสาสัมมิยาดิวิอาดารันหาสุขิตาวิโรณภูราสาสาเน โรกาสุขิตาโหหิสหัสเปหิยาติพิเต อันดารันดาสุขิตาวิรุณาภูราสาสาเนอโรสุขิตาโหราสาสัมเพยาดิวินาทิเมสารนังอัญญังคุโตเมสารนังวารัง เตนะสัจวะ ปัสเสนาหุตุเตชะยะมังคารังนัตถิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสาล นังวารัง เอเตนะสัจจวะเสนาหุตุเตชะยะมังคารังนัตถิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสา สารนังวารังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ จยมังก พระดังอังยังกินเจรัตนังโลเกวิสัตติวิวิรังบุรุรัตนังภูระ สัมมังนาติตัสสะมาโสธิภวันตุเตยังกินจิ รัตนังโลเกวิสัตติวิวิรังบุ ทุ รุ รัตนัง ธรรมะ สัมมานันอิตัสสมาสุติภาวันตุเตยังกินเจรัตนังโลเก เกวิจติวิวิตังปุตุรัตนังสังฆสัมมังนาติตัสสะมาโสธิภวันตุเต อันทิอุจาวิชัยโยธรรมโอโรเกอนุตตโรสัพพะสัตตาหิตันทายาตังตะวังขันหหิเทวเตปริปัจจตันเตอามุนุเสปาวะเกนะ
เกนะเก เอภิเสภูเตอาการามารเนนะจาสัพพสมามรณามุโตอาเป ตัมมนาติ อิตันตาเสวะอนุภาเวนะโหนตุเทโวสุขิสดาสุทัสสิรังสมาทายาธรรมสุ จาลิตังจาเล ตัสเสวะอนุภาเวนะโหนตุเทโวสุขิสราธิปัญจินติตังภู จันตาลานังวาจานังกาลุงปะเรสังเตสัน นาสุตัวตัสสะอายุปวัฏฏาติสกะตัวพุทธารัตนังโอสดังอุตมังวารัง ตังเทวมนุสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวะสเปตุขาวุปัสสะเมนสักกะตัวธรรม มารัตนังโอสารังอุตมังวารังปาริราหุปัสสมังธรรมเตเสนาโสเทนานาสันตุปัฏฐาเวส สเปพยาวุ ปันสเมนตุเตสกะโตสังขารัตนังโอสารังอุตมังวารังอาหุนายังปาหุนายัง โสตินานาสันตุปัตตวะสเปโรกา อา วุ อุ ปั ปั ส ส สะ สะ เม เม น น ตุ ตุ เต เต ทุกขปัตตาจานิทุกขาปยาปัตตาจานิปยาโส โลกาปตาจานิโสกาโหนตุสัพเพมิปานิโนเอตาวาตาจาม สัมปทังสัพเพ สัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยทานังสัตยสี ทิลังละขันตุสัพพะทาภาวนาภิราตาโหนตุขัสันตุเทวตาคาตาสัพเพข้าพระปาตาปะเจกนันจะยัง บาลังอรหันตานันจะเตเจนะละกังบันดามิสั สั ม ม ป ปัส โส โสสุโขพุทธานังอุปาโทสุขัสสะ ธรรมเทศนา นาสุขาสังฆาสะสามาคิสังสมาคัง ตาโพ สุโขพันติโยเจโทสาเนตัสสามิเจโกตาปาติชายิโนวิชาจัต ลานาสัมปันโนโส โสเสโทเทวามนุเสธิวัตอาทิโจรันติมาภาสิจันนันจันทิมาจันนันโทคันติโยตาปาติชายิตาปาติพมโน อัตตาสัพพะ อมโหรนตังวุตุ ตปฏิ อิเตชัชชาโรคายาปารามา ราภาสันตุติปรมังดานังวิสาสะปรมายาตินิพพานังปา พระมังสุขังภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา เวนัสสัตตโส ติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรา กันตุสัพพเทวตาสัพ พ พ ระธ ธ ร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  มา มา นุภาเวนะสราสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเท เทวตาสัพพธรรมานุภา ภาเวนะสราสุติภวันตุเตลำดับต่อจากนี้ไปก็นิมนต์พระคุณเจ้าและสถาญาติโยมได้ทำจิตตภาวนาพอสมควรแก่เวลา
พอสมควรแก่เวลาก็ขอให้พระคุณเจ้ากำหนดออกจากสมาธินิมนต์แผ่เมตตาแบบปรานาพร้อมกันอิตังตานากัมมังนิปานะปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังศีละกัมมังนาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังอาวานากัมมัง นิปา ปา นา นา ปั ปั จ จ จา จาย โย โย โห โห น น ตุ ตุ โน โน นิ นิ จั จั ง งยังกินจิกุสารังกาตาปังกั กั ม ม มั มั ง ง สั สั พ พเพหิ หิ กาก า เต เต หิ หิ กาก า ตั ตั ง ง ปุ ปุ ญ ญ ญั ญั ง ง โน โน อา อา นุ นุ โมทันตุสุนันตุพ พ น น โต โต เย เย เท เท วาว า อา อา สา สา มิ มิ ง ง ทา ทา เน เนอาทิคาตาทิคายุกา สาธาหนตุสัพพ ปัสสะตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตา หนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพยติ ติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุนจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุ ทุ ก กขาปะมุนจันตุสัพเพปิสา สัพเพยาขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุ ทุ ก ก ขาปะ ปามุนจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุ มุ น นจันตุ ตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุน จันตุสัพเพอาจา จาริโยปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุน จันตุสัพพะสั สั ม ม ป ปตินางสามิจันทุโวพุทโธมังการาสัมพุทโธอิปารุธาโมพุทธามังคารามาคัมมาสาภาทุขาปามุนจเรธาโมมังคาราสัมพุทโธอิปารุธขโมมังคารามาคัมมาสาภาพายาปะมุนจเรสังโฆมังคาราสัมพุทโธราธาคีนายโยอนุตตารโรสังฆมังคาระมาคัมมาสัพโลคาปะมุนจเรเอาไปเป็นการบรรทาดวันตามิพุทธังสาพังเมโทสัง คามาทาเมพันเต เทวันตามิธรรมังสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิสังฆัง สัพพังเมโต โทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิ คุรุ รูอุปัชฌายาจาริเยสัพพังเมโทสังฆามาทาเม พันเตวันตามิ เมกัมมาทานังสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิอาราเม พัทธาสี สีมายังสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิเจติยั ยัง งสัพพังสัพ สัพ พั พ ท ทา ธา เน เน สุปาทิทิตาสาริรันธาตุมหาภูติง พุทธารูปังสักการังสัทธานาคา ข้าโลเกเทวาโลเกพระมาโลเกสัมภูทิเปลังกา ที่เปสา สา ริ ริ รั รั น น ทา ทา ตุ ตุ โย โย เก เก สา สา ธา ธา ตุ ตุโย อา อา รา รา หั หั น น ตาทุโย อิยังคันธาปูติงจตุราเสติสาหาเสธรรมะคันเทสะเพ สังปาทา อา เส เจ ติ ติยังอาหังวันทามิสาภาโสน้อมวันทาต่อรูปพระมาเทระทั้งสองรูปนะครับวันตามิพันเตสาพังอาปาราทัง ทังคามาทาเมพันเตมยากาตั ตั ง งปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินา กาตัง ปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทา
ตอนนี้ก็การพักทำวัดสวดมนต์เย็นเนาะก็จบลงไปเนื้อศรัทธาทั้งหลายตอนนี้ก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนอะพักผ่อนตามอัตยาศัยเนอะครับตอนนี้แล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งสถานีวิทยุของเฮาก็ยังออกอากาศตามปกติอยู่เนอะตอนนี้ทางครูบาอาจารย์สักกัมเนาะวันนี้อาจารย์ได้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตื่นมาตั้งแต่เช้านะคะศรัทธาญาติโยมตอนกลางคืนก็ไปเทศน์ที่วัดพระบาทตากผ้าบ่ฮู้ว่ากลับมากี่โมงกี่ยามแต่ว่าตอนเช้านี่ก็หันครูบาอาจารย์บ่ฮู้เนาะตื่นสักกี่โมงกันแน่เหมือนกันนะก็มาจัดการจัดงานเพียวพัดปัดกวาดจ่วยครับศรัทธาญาติโยมมันก็เป็นฝุ่นเป็นอย่างเนาะศรัทธาเนาะน้ำก็บอกพอมีนับต่อใดเลยบ่ได้ปะพรมบ่ได้ฉีดได้ทำรับพื้นที่ที่มันเป็นดินเป็นอย่างกวาดไปกวาดมาก็เป็นฝุ่นอย่างปิวขึ้นมาบนศาลานี่พ่องกวาดจากศาลาไปก็ปิวไปปิวมาก็รู้สึกว่าแมลงนี้อาจารย์ถ้าจะโดนฝุ่นนักไปเหมือนกันนะรู้สึกว่าจะเป็นใครวัดแล้วเสียงเปลี่ยนไปเสียงนี้ไปตะกี้ตอนนี้สักกัมเนอะอาจารย์เพิ่นได้พักผ่อนดื่มห้ามฮ้อนอย่างได้เสียงเปิ่นปกติแล้วก็คงจะได้มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมในช่วงนี้ก็คงจะสนทนาปราศัยรอตั้งครูบาอาจารย์เนอะศรัทธาทั้งหลายวันนี้อากาศไปหลายที่หลายแห่งเนอะช่วงกลางคืนตอนนี้เวลาก็ทุ่มไปเนาะทุ่ม15 นาทีศรัทธาทั้งหลายก็มีหลายสถานีที่ถ่ายทอดไปอยู่โดยเฉพาะเนอะตั้งคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาของเฮาแล้วก็วิทยุเพื่อการศึกษาวัดฝ่ายหินเนอะคลื่นของวัดฝ่ายหินก็เป็นแม่ข่ายในการออกอากาศออกสัญญาณออกจากที่นี่ออกไปส่งกระจายเสียงไปตามสถานีวิทยุต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายที่รับสัญญาณจากแม่ข่ายเนาะจะวัดฝ่ายหินออกไปที่ลำปางตอนนี้ศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ก็คงตั้งตารอคอยและก็รับฟังเนาะการออกอากาศอยู่ตรงนี้ซึ่งครูบาอาจารย์สักกัมเนะครูบาอาจารย์เพิ่นได้ทำหน้าที่อย่างต่างๆให้เรียบร้อยสักกัมก่อนเตรียมเอกสารเตรียมอย่างหลายอย่างที่จะวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์จะมามาจากกับศรัทธาญาติโยมในเรื่องของพิธีที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้เนาะความจริงก็ประกาศไปแล้วไปแล้วพองแต่รายละเอียดบางสิ่งบางอย่างที่อาตมาได้แจ้งไปก็จะมีข้อมูลที่ครูบาอาจารย์ค่ำคืนนี้ก็ได้ฟังด้วยกันศรัทธาอีปออีแม่ทั้งหลายที่ตั้งใจจะมาด้วยกันเนอะจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในวันพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้วันพรุ่งนี้ก็เตรียมสิ่งที่จะดูแลตัวเองก็คือเรื่องแมสเรื่องหน้ากากเนอะจะไปฮือได้ขาดเตรียมไว้สักหลายๆอันเจลก็ดีแอลกอฮอล์ก็ดีที่จะมาดูแลตัวเก่าตัวเองเตรียมกันมาฮือพร้อมเนาะสถานทั้งหลายเขาจะต้องป้องกันตัวเองดูแลตัวเองในฐานะที่เขาเป็นคนที่มีความพร้อมที่สุดแล้วความพร้อมในการปกป้องตัวเองดูแลสังคมร่วมกันการที่จัดงานบุญงานกุศลนี้ศรัทธาเขาก็จัดกันตามระบบตามระเบียบของทางการเนอะเข้ามาวันพุธก็จะมีเครื่องตรวจนะตรวจดูว่าอุณหภูมิของเขาปกติก็ตั้งอสม.เปิ่นก็มาช่วยคัดกรองดูแลหื้อเนาะศรัทธาทั้งหลายหายห่วงได้เนอะใครจะมาร่วมบุญร่วมกุศลวันพุธก็ได้มาหื้อสบายใจและที่สำคัญนะศรัทธาทั้งหลายในวันพรุ่งนี้มันเป็นวันที่สำคัญวันเป็นวันที่14 กุมภาวันนี้13วันที่14 กุมภาเป็นวันหยังก็อีนะแม่ย่าแม่ยายอยากคำคุณย่าแม่โยมแม่ของอาตมาท่านอาจารย์เป็นสัมภาษณ์เมื่อสิ้นปีเนี่ยอีแม่เกิดวันหยังอีวะ
อีแม่เกิดวันที่14กุมภาวันที่14กุมภาเป็นวันอย่างเป็นวันอังคารวะ หัวใจวันแห่งความรักสกรรมนะเปิดเกิดวันอังคาร14กุมภาอีบะกับไข่หัวกันเนาะแม่ย่าฟังอยู่ก็บอกฟังบอกเนอะแม่ย่าเนาะก็ได้บุญโดยลูกโดยเต่าที่บวชเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ส่งบุญไปให้ย่าถึงวันเนอะย่าเนอะวันนี้อยู่ที่ดอยนางแก้วสถาพี่น้องตั้งลำปางวันนี้อาตมารับใจครูบาอาจารย์อยู่ที่ดอยนางแก้วเนาะก็ถึงสถาญาติโยมโดยละรับใจครูบาอาจารย์ก็ทำหน้าที่ได้ได้จาเสนอข่าวสารต่างๆบรรยายบรรยากาศตลอดถึงอนุโมทนากับสถาญาติโยมทั้งหลายที่เปิดมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันดาวันนี้นะวันดาวันนี้นี่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้มาปฏิบัติธรรมกันที่ดอยนางแก้วที่นี่ถือวัดน้ำม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่นะสถาบ่มีหนังสือเจิญบ่มีหนังสือบ่มีคำสั่งอย่างทั้งนั้นบ่มีดีกานิมนต์แต่ก็มาร่วมกันมาจากตังวัดไฟหินตัวมาจากวัดโสพลพระนารามตัวมาจากวัดดอยน้อยเนาะตุลุงแล้วก็วัดปากตางเจริญศรัทธาทั้งหลายก็มาด้วยกันตะวันนี้มีตุอุ้ยนะ จากเมืองฝางอายุ86ปีศรัทธาตั้งใจมาตานเก้าอี้บ่ได้นะตั้งใจความจริงก็บ่ได้ยกเก้าอี้อย่างมากเพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องเอามาเอาวางหั่นนะท่านพระครูท่านพระครูอาจารย์ก็ฮื้อปอนเพิ่นเนาะศรัทธาทั้งหลายร่วมบุญกับอันธรรมยตราเพื่อการศึกษาโดยครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าหลวงปู่ตุปู่เนาะตุมอนตุอุ้ยก็ร่วมบุญกับทางการศึกษาโดยและที่สำคัญได้มาสร้างปุญญาปารมีที่นี่มาเป็นกำลังใจให้พระลูกพระหลานได้ทำหน้าที่กันที่นี่มาเป็นกำลังใจให้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่คืนหนึ่งถ้าวันนี้มันเป็นวันธรรมดาเนาะวันฟูกนะเป็นวันธรรมเป็นวันที่บัจใจเป็นวันยุดเป็นก็คงบักกับเพราะว่าหลานน้อยเป็นมาตัวจะต้องไปโรงเรียนก็เลยได้กลับไปเนาะอนุโมทนาตัวหลวงปู่เนอะตุอุ้ยตอนนี้ก็ฟังอยู่ที่เมืองฝางพวกกลับไปถึงแล้วแต่เจ้าตุลุงถามว่าหนาวก็หลวงปู่นะบัดหนาวนะสู้เมืองฝางบ่ได้วะตะกี้นิยมแม่จงดีได้แจ้งมานะได้ไลน์มาบอกว่าท่านตอนที่ท่านมานี่18องศาว่าหนาวแล้วนะบัดเดี๋ยวนี้12องศาวะที่เมืองฝางหนาวเนอะสดาเมืองฝางอากาศเย็นนะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเนอะพี่น้องต่างเมืองฝางเนาะพี่น้องต่างลำปางก็ดีเนอะแม่ยายทั้งหลายที่อยู่ลำปางฝ่ายที่ยังบ่ได้จองกำเตื้อนะเหรียญพระศรีสองเมืองก็ดีเหรียญแม่นางแก้วก็ดีที่ยังบ่ได้จองกำเตื้อจะได้ก็ดีเนอะก็ตอนนี้ถ้ามาโทรมามาจากกับอาตมาก็สรุปรวมไปเหรอว่าจะต้องการเท่าใดเพิ่มเติมแห่มเท่าใดเอายอดเอาจำนวนมาพอละอาจารย์อาตมาจะมาบวกกับที่ปล่อยแม่จองกันไว้แล้วนั้นก็จะเพิ่มเติมเข้าไปสตังค์ก็บ่ต้องโอนมาเตื้อก็ได้นะหรือว่าถ้าจะโอนมาในฐานะที่อาตมารับผิดชอบดูแลตังลำปางก็คงจะได้ใจบัญชีวันผูกได้ใจอนุโมทนาบุญกับโยมน้องเนอะโยมน้องพันนิตราได้บุญนักบุญหนานะอันนี้มาช่วยดูแลการงานทุกอย่างบางครั้งบางทีเปิ้นก็มาดูแลที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่บ่มีการมีงานเปิ้นก็มาสถานและที่สำคัญนะเพลงที่เปิ้นประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ยเพลงดอยนางแก้วหรือว่าเพลงม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยก็ขับร้องโดยโยมน้องกับท่านอาจารย์เนาะตุปินุมวัดพระธาตุดอยสุเทพนะเปิ่นครับร้องเปิ่นประพันธ์หรือว่าแต่งแล้วตั้งแต่ก่อนที่เปิ่นจะอุปสมบทเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าและสถานบัดเดี๋ยวนี้ก็เลยขาดบุคลากรในการที่จะมาดูแลเรื่องบทเพลงอย่างต่างๆเป็นการประชาสัมพันธ์เนาะก็เลยฟังเพลงเก่าๆของเปิ่นเอาเนาะสถานทั้งหลายอนุโมทนาบุญกับโยมน้องเด้อได้ดูแลช่วยตกแต่ง
สถานที่แห่งนี้ประดับประดางามวิจิตรงดงามดอกไม้ดอกบัวเอามาบูชาพระพุทธตกแต่งประดิษฐ์ประดอยตั้งแต่เจ้ามาแล้วหันมาตั้งแต่ก่อนพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจะฉันเพลกันจนบัดเดียวนี้ก็ยังกำลังจะเสร็จศรัทธาทั้งหลายกำลังจะเสร็จบัดเดียวนี้อนุโมทนาบุญกับเปิ้นเด้อศรัทธาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งหลายก็จะได้กลับไปพักผ่อนมันผูกก็จะปีกมาแหมอินดูแต่คนพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะตั้งเพศที่อยู่ตั้งเพศก็ช่วยกันตะเตรียมสถานที่ตะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อจะต้อนรับกับสู่ดูแลศรัทธาพี่น้องทั้งหลายที่จะมาร่วมบุญในวันพรุ่งนี้ตลอดถึงคนที่ยังบอกเคยมากำเตื้อคนที่เป็นบอกเคยหันด้อยนางแก้วกำเตื้อเป็นจะได้พระสี่สองเมืองเป็นจะได้วันพุธเปิ้นจะได้มาหันเพราะฉะนั้นเปิ้นมาหันครั้งแรกก็จะได้ฮือเปิ้นเกิดความประทับใจเลยอีกท่านหนึ่งที่จะลืมบ่ได้ก็คือโยมแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงพี่น้องบ้านแม่ขาจารย์เวียงป่าเป้าของเฮานี่โยมแม่ก็มาตั้งแต่วันก่อนเพิ่นแล้วมาจัดเตรียมเนาะเป็นใบสีเป็นใบสีเป็นชดาต่างๆก็มาจัดเตรียมไว้เอาปูจาครูบาอาจารย์เนาะหลายชุดด้วยกันนะศรัทธาวันนี้ก็มาเพิ่มมาเติมโดยโยมน้องพันิตาแหมกรรมนี้เหลืองอารามงามตาแล้วศรัทธามหันติแท่นปูจาพระพุทธเจ้าสารูปเป็นป่าพระสี่สองเมืองที่นี่วันพุกนี้รับรองกันแล้วกันจะมาลูกกันทายลูกที่นี่เนาะถึงขันศีลกันพระพุทธกันพระเนาะก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเนอะวันพุกบ่เจ้าก็ตื่นเจ้ากันแฮมนะวันพุกบ่เจ้าเขาก็จะมาป๊อบกันตั้งแต่ตอนเจ้าเหมือนกันเนอะแล้วก็กินข้าวกินน้ำกันแล้วยังบอกว่าสองแม่ลูกนี่นะดีแล้วกันเน็ตแหละตู้เจ้ากันกันฮะ ดีแล้วคนสีชมพูนี่กินไปแล้วอันนั้นละนั่นละสีชมพูนี่อ้วนเป็นยังดีแล้วอนุโมทนาเนอะกับศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าทุกครูทุกท่านทุกครูทุกคนสำหรับศรัทธาพี่น้องทางลำปางเนอะกระเดียวหลังจากที่ครูบาอาจารย์เป็นเข้ารายการแล้วอาตมาได้พักแล้วนะก็ก่อยโทรมาเนอะโทรมาจะจ้องเลี้ยนจะจ้องอย่างก่อยก่อยจ่ากันนะโทรมาบอกจำนวนกับปอแต่ว่าตอนนี้บ่ฮื้อโทรแต่เนอะบ่ฮื้อโทรแต่บางพ่องก็โทรมาบ่ได้อย่างฮะกึดเติงหาท่านนะอีวะบางคนก็กึดว่าจะใดนะมีคนเฒ่าคนแก่กึดเติงหาล้ำเหลือบัดใจอย่างศรัทธาอีแม่ทั้งหลายเปิ้นใส่บาตรฮืออาตมาเนาะได้ฉันตลอดตอนที่อยู่ที่ลำปางก็เลยมีความผูกพันกันตลอดมาศรัทธาทั้งหลายเวลาได้ห่างได้ไกลกันอย่างอีอาตมาเดินธรรมยตรามาก็หลายเป็นเดือนป่ายมาแล้วโยมแม่ที่อยู่ทางลำปางเนอะเพิ่นก็กึดเติงหาอาตมาอีกนะกึดเติงหาว่าบ่ได้จะกลับเขาก็บอกว่าบ่กลับเต้อบ่เดียวนี้อยู่ที่ดอยนางแก้วมาช่วยงานครูบาอาจารย์อยู่เพิ่นจะเดินไปออกไปทางพะเยาไปออกไปทางเมืองเงาออกไปทางเมืองล้องกวางออกไปทางแป่อยู่นะคนเฮาเพิ่นก็จมกันว่าบ่ได้จะกลับมาอีนะบ่เป็นอย่างเนอะโยมแม่ทั้งหลายบ่เหมือนแล้ววันที่9 มีนากลับไปแน่นอนแม่ยายตังลำปางก็ดีพี่น้องตังเมืองฝั่งชัยปราการพี่น้องตังเวียงป่าเป้าที่ฟังรายการกันอยู่ทุกที่ทุกแห่งเนอะที่ได้รับสัญญาณฟังรายการอยู่กุฏิกูแห่งอาตมาก็ถือว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นครอบครัวคลื่นสีขาวเป็นครอบครัวที่มีความจริงใจต่อกันเนาะในการที่จะดูแลพอก้อยกันร่วมบุญร่วมกุศลสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันฉะนั้นก็ ฉะนั้นก็ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเนอะที่อยู่ตั้งบ้านที่ฟังอยู่ตั้งบ้านได้โทรมาผ่องก็ดีบ่ได้โทรมาผ่องก็ดีก็บ่เป็นอย่างนะศรัทธาหลังที่อาตมาออกรายการก็โทรไปก็ได้ประจำเป็นจะต้องโทรมาหน้าใหม่กังเตือกกับจองพระอย่างโทรมาหน้าใหม่ไม่ก็จะต้องบอกเบอร์บอกอย่างสะปะสะเปดมันก็เลยยุ่งนะ
ฉะนั้นอาตมาก็ฝากไว้ตรงนี้นะบัดเดี๋ยวนี้ก็คือคืนนี้แหละสุดท้ายแล้ววันพรุ่งนี้ไผ่บัดต้องโทรมาถ้าโทรมาก็เรื่องอื่นเนอะถ้าโทรมาจองเหรียญก็จบเลยนะมันบ่มีเวลาแล้วก็วันพรุ่งเปิ่นจะสรุปเหรียญกันแล้ววันนี้ไผ่กึดได้ไล่ตันสักกรรมนี้ถ้าครูบาอาจารย์เปิ่นเข้ารายการแล้วก็เฮือศรัทธาโทรไปหาอาตมาเอาพี่น้องตั้งลำปางพี่น้องตั้งที่อื่นอาตมาคิดว่าก็คงเรียบร้อยกันไปละติดต่อตั้งครูบาอาจารย์ที่เปิ่นตันอยู่ใกล้เนาะครูบาอาจารย์ที่ศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาอยู่ใกล้เปิ่นก็โทรไปหาเปิ่นเอาส่วนของอาตมานี่ก็ขออนุญาตว่าใกล้พี่น้องตั้งลำปางก็จะรับผิดชอบดูแลพี่น้องตั้งลำปางแทนครูบาอาจารย์เปิ่นไปรับผิดชอบตั้งลำปางจองกี่เหรียญค่าต่อใดนี้ก็จะรับผิดชอบดูแลฮือตังปุ้นประเดี๋ยวนี้ก็สักกัมเนาะถ้าอาจารย์พร้อมแล้วก็จะเปิ่นก็จะได้เข้ารายการช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะแล้วเนาะสตาทุ่มกึ่งวันนี้ก็ช่วยการช่วยงานกันอาตมาก็ตั้งแต่เจ้ามาแล้วตั้งแต่ตีสองปลายย้อนทุปีนุ่มปตีละครั้งเจ้านะตั้งกันนึกว่าตีสี่แล้วก็ห้าแล้วก็อีน่ะตื่นมาตีสองปลายแล้วเขาก็จำเป็นอยู่ยาวมาตะกี้ก็เปิ่นมีช่วงจังหวะที่ไปพักหน่อยหนึ่งก็กะว่าจะไปพักสักกรรมฉันกาแฟไปก่อนตาแจ้งลึ่งไปเหียก็เรียบร้อยไปบ่ได้พักสักกรรมก็ยิงยาวมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้เนาะก็เดียวก็จะตั้งเป็นครูบาอาจารย์เพื่อจะได้ชี้แจงรายละเอียดต่างๆได้อนุโมทนาให้กับศรัทธาญาติโยมเนื้อศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านวันนี้เป็นวันที่ตั้งเพเปิ่นเตรียมตัวกันแต่ตั้งบ้านตั้งจองเนาะก็เป็นส่วนของที่ศรัทธาก็จะได้เตรียมใจเนอะได้ฟังว่าครูบาอาจารย์เปิดใจเนี้ยอย่างพ่องในวันพรุ่งนี้พระจะหายหอมอย่างก็ว่ากันมาอาตมาเองก็จะท่าฟังที่ครูบาอาจารย์เพื่อจะได้แจ้งให้ทราบว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องเล่าอันใดที่เพิ่มเติมมาแหมพ่องเนาะเอาละตอนนี้ก็ขออนุญาตเนื้อคำเนื้อครูบาอาจารย์จะได้ถวายเวลาให้กับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้จัดรายการต่อไปครับถวายความเคารพครับขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปที่เปิดวิทยุฟังอยู่ที่วัดติวาเวลานี้ตลอดจนถึงครูบาอาจารย์เจ้าที่ท่านได้เสียสละเวลามาร่วมประพฤติปฏิบัติสวดมนต์โยโกห้องปั่มเป่งปารมีนะมนต์พระศรีสองเมืองเป็นคืนที่สองแต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่13เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2565เวลาตอนนี้19:30 นาทีเสียงตีญาติโยมได้รับฟังจบไปตั้งแต่6 โมงก็เป็นเสียงการสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์จากครูบาอาจารย์จบในเวลา1 ทุ่มแล้วก็19:00 ทุ่มปลายจนถึงเวลาทุ่มครึ่งที่จบไปแต่กี้ก็เป็นท่านพระมหาสมชาติจาตปัญโยอาตมาภาพก็ไปทำภธุระไปเสาะยาหม่องไปเสาะยากันยุงเพราะว่าเข้าเมื่อคืนนี่อาจจะมียุงหรือว่าแมลงย้ายที่นอนญาติโยมแต่คืนนี่
นอนในศาลาบริเวณที่เปิ้นได้จัดดอกจัดดวงแล้วก็มาเจ้านี่ก็ย้ายไปนอนที่เปิ้นต่อเติมใหม่เพราะว่าสถานที่ที่นอนก็จัดเป็นสถานที่รองรับศรัทธาญาติโยมในวันผูกมาเจ้าก็มาอู้เข้ารายการกำเดียวจะนั่งอู้จนถึงเวลา2 ทุ่มครึ่งประมาณชั่วโมงแล้วก็จะแบ่งกันกับตุลุงยองกับมหาเพื่อไปหารกันคนเดียวว่าใครจะขึ้นก่อนใครจะลงท้ายอาตมาภาพจะจัดรายการตั้งแต่เวลานี้จนถึงเวลา2 ทุ่มครึ่งแล้วก็2 ทุ่มครึ่งถึงเวลา4 ทุ่มอันนี้ก็นิมนต์ท่านวัดแล้วก็ท่านมหาได้มาช่วยกันประคับประคองเวลานิมนต์วันผูกมาเจ้าก็นิมนต์ท่านมหาตี 3ถึงเวลาตี 5แล้วตี 5เฮาก็ทำวัดเจ้าจนถึง6 โมง6 โมงนั้นผมก็จะอู้ไปจนถึงเวลา7 โมง7 โมงเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนท่านมหาถึง8 โมง8 โมงเป็นต้นไปก็นิมนต์ท่านชัยวัฒน์ได้ดำเนินรายการอันนี้สำหรับวันพุธแต่คืนนี้ก็กำเดียว2 ทุ่มครึ่งก็ทุกรูปนี้เพื่อนก็จะตกลงกันใครจะเข้าก่อนใครจะออกลูนก็ตามเจตนาเวลาสถานีถึง4 ทุ่มเขาก็จะได้ปิดเสียงปิดสถานีที่ม่อนพระศรีสองเมืองแต่ที่สถานีที่วัดไฟหินก็ยังมีรายการปกติของเปิ้นก็ต้องขออภัยกับญาติโยมที่ฟังเสียงแล้วก็เพี้ยนแต่กี้นี่ไปแมลงแต่กี้นี่ไปทำงานเห็นหน่อยอาจจะโดนฝุ่นทำงานขนไม้ขนยังกับศรัทธาก็ช่วยกันเปลี่ยนสถานที่ล้างถ้วยเพราะว่ามันเติกตังเตียวย้ายไปไว้ข้างห้องน้ำเมื่อย้ายที่ล้างถ้วยแล้วก็จะมีเศษไม้กองอยู่ก็เลยปาศรัทธาเขาช่วยกันขนไม้ก็โดนฝุ่นหน่อยแถมอย่างหนึ่งก็อากาศก็เย็นเปลี่ยนสถานที่ก็สักกรรมถ้าได้รับความอบอุ่นมีหมวกมีผ้าตุ้มใส่ถุงเท้าเหียตุ้มผ้าเหียก็เดียวก็ดีละศรัทธาญาติโยมก็ประเด็นนี้ญาติโยมท่านทั้งหลายฟังรายการนี่จะได้ยินตึงเวียงปะเป้าตัวได้ยินตึงเจียงใหม่เวียงปะเป้านั่นก็ต้องขออนุโมทนากับสถานีวิทยุ 94.50 สถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอที่เพิ่นได้เกาะสัญญาณเชื่อมสัญญาณนำรายการเอาธรรมะตั้งแต่เวลา6:10จนถึง2 ทุ่มทุกวันที่ 94.50 แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอประเดี๋ยวนี้ก็คงจะได้ยินพร้อมกันกับญาติโยมที่อยู่จังเชียงใหม่ญาติโยมอยู่จังเชียงใหม่ก็รับฟังได้ที่ FM 104.50
104.50 วัดไฟหินโดยท่านอาจารย์วิสุวัตรวรกิจโจรักษาการเจ้าวาดวัดไฟหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุ FM 104.50 ซึ่งท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนั้นท่านก็มีหน้าที่ในการควบคุมสถานีเป็นว่าบ่ได้รับตัวกันนั้นนะเวลาสถานีวิทยุรับบ่ได้ต้องตื่นมาคนเฒ่าคนแก่เรียกร้องห้องหาวิทยุดับไปก็จะต้องเฝ้าอยู่หั่นญาติโยม104นี่เปิด24ชั่วโมง24ชั่วโมงนี่ก็คือเมื่อคืนก็12เมื่อวันก็12เครื่องทรงนี่มีได้พักเปิดไว้ตลอดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่มันเย็นบ่ได้ญาติโยมอาตมาก็หามาฮู้กับพระคุณเจ้าครับเจ้าหน้าที่ที่เปิ่นมาควบคุมระบบถ่ายทอดที่วัดไฟหินเนี่ยเปิ่นว่าไฟมันเลี้ยงตลอดไว้ถ้าว่ามันเย็นนี่ถ้าเฮามาเปิดแถมกรรมนี่มันใจการบ่ได้แล้วเพราะว่าตัวระบบทางในนี่มันเย็นก็ถ้าอย่าเหมือนรถนะเนาะศรัทธาญาติโยมรถมันเย็นนี่ก็สตาร์ทนานติดแต่ถ้าเครื่องมันฮ้อนนี่สตาร์ทติดบุ่มสบายอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนเดียวกันทีนี้ FM 104.50 นี่เพิ่นก็เป็นสถานีเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินโดยแนวทางคือการได้ส่งเสริมงานพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะงานที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่ท่านอาจารย์วิสุวัตรก็ใจพระเนนพระเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมการถ่ายทอดนอกสถานที่มาต่างได้สนองงานคณะสงฆ์โดยคณะสงฆ์ทั้ง2 อำเภอทั้ง2 จังหวัดเผยแผ่ร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปณิธานในอุดมการณ์ของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์วิสุวัตรวรกิจโจท่านก็เป็นพระฐานานุกรมในพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณตุยแล้วแถมรูปหนึ่งเมื่อตะกี้ก็ได้อู้ไปแล้วแต่ญาติโยมอาจจะบ่ได้ฟังกันโดยทั่วแถมรูปหนึ่งก็คือพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าอดีตเจ้าวาดวัดป่างิ้วซึ่งในวันที่17 กุมภาพันธ์บากี้วันไปตั้งหน้านี่ต่างคณะศิษยานุศิษย์ต่างพี่น้องศรัทธาเพื่อจะจัดงานน้อมระลึกนึกถึงจัดงานวันกตัญญูถวายบำเพ็ญกุศลให้กับพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมที่วัดป่างิ้วในวันที่17 กุมภาเวลาตอนบ่ายท่านผู้ฟังญาติโยมท่านทั้งหลายทั้ง2 รูปนี้ย้อนหลังไปเมื่อ40 ปีก่อนท่านได้มาคิดริเริ่มในการประดิษฐานองค์พระเจ้าสี2 เมืองไว้สถานที่ม่อนดอยนางแก้วซึ่งญาติโยมทั้งหลายมาแล้วก็หันเมื่อก่อนเขาก็หันกันบางท่านก็ขี่รถไกลไปไกลมาบ่ได้แว่แต่เมื่อเริ่มทำปี2 ปีมานี่คนมาบ่ขาดญาติโยมอย่างวันเนี้ยขาจรมีนักถามว่าไปที่ไหนพ่องก็ว่าจะไปพะเยา
หันรถเปิ้นจอดกันนี่นักเปิ้นคงจะมีงานบุญแน่นอนก็เลยมาจอดแว่ก็ไปแว่บดายญาติโยมหอมบุญทุกอย่างบางคณะบางครอบครัวมานี่เขียนซองใส่จอมกู้ตู้แล้วก็เอาไปเสียบต้นกู้ต้นตัวเองเนี่ยญาติโยมเปิ้นมากันเปิ้นมาร่วมบุญทีนี้วันพวกนี้เนี่ยเป็นวันที่เราทั้งหลายจะได้ร่วมกันตานเก้าอี้แล้วก็ตานโต๊ะซึ่งเก้าอี้กับโต๊ะนี่ก็บ่ได้เอาไปเป็นสมบัติวัดไผบ่ได้เอาไปตานไว้กับวัดใดพอชื่อนั่นก็จึงพิมพ์ติดหั่นว่าสีสองเมืองก็คือเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ประจำสถานที่นี้แต่ถ้าว่าทางหน่วยงานทางคณะสงฆ์ทางข้าราชการหน่วยงานต่างๆเปิ้นจำเป็นก็สามารถเอาไปใช้ได้ญาติโยมทั้งหลายเพราะว่าเฮาทานเพื่อสาธารณประโยชน์ญาติโยมเฮาได้ทานเก้าอี้นี่ก็เฮาก็ได้ใจจะได้ใจในวันที่17 18 19ถึงวันที่20บุญฉะนั้นญาติโยมที่ทานแล้วก็ขอคือม่วนใจสบายใจถึงแม้ญาติโยมมาได้มาวันพุธญาติโยมก็ติดตามทั้งการถ่ายทอดทั้งภาพและเสียงจะฟังเพิ่นถ่ายทอดก็ฟังวิทยุบัดเดี๋ยวนี้มันง่ายฟังออนไลน์ก็ได้ฟังทางคอมฟังทางมือถือถ้าใครมี Facebook ก็เข้าที่คลื่นของวัดไฟหินได้หันภาพอย่างบัดเดียวนี่อาตมานั่งอยู่นี่ญาติโยมก็หันหน้าอาตมานั่งอู้นี่มีไผอยู่ตัวนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เข้าตูบเข้าเต้นอาตมานั่งอู้กลางศาลานี่ก็นั่งอู้กับศรัทธาญาติโยมเขานั่นนะแล้วก็วันพวกนี้ไผที่มาก็ขอเจริญปอนมี2 เวลาถ้าเฮามาช่วงเจ้าเขาก็มาทำบุญเตรียมกับข้าวกับป่ามากินข้าวกินน้ำด้วยกันรับประทานอาหารกินข้าวเรียบร้อยถ้าบะปิกตัวบะเมื่อเตื้อเขาก็จะตานด้วยกันพิธีนั้นก็จะมีเวลาบ่าย2คือ14 นาฬิกาเป็นจะได้ถึงมาตานตอนบ่ายก็ไล่หาศรัทธาไล่หาครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์บางรูปช่วงมาเจ้าเพิ่งก็ติดงานบางตนก็ติดงานสืบชะตาคนหนุ่มสาวเขาแต่งงาน14 กุมภาครูบาอาจารย์เพิ่นใจติดงานไปสวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาบางทีก็ติดงานนั่นงานศพงานอย่างพ่องตกตอนบ่ายนี่ก็ยังแควนปลีกเวลามาวันพวกนี้กิจกรรมเขาก็จะทำกันแบบพี่แบบน้องแบบง่ายๆขั้นตอนพิธีก็บ่มีอันยังสลับซับซ้อนบ่าย2ปุ๊บก็จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระหับศีลเสร็จแล้วก็กล่าวคำถวายเลยถวายเก้าอี้ถวายโต๊ะเสร็จแล้วเขาก็เอาเป็นมติเอาเก้าอี้ถวายสัก10 ตัวเอาโต๊ะตาลสัก2 ตัวเป็นมติที่เหลือนั้นเขาก็นั่งไผมาก็ดึงเอาเก้าอี้ไปนั่งได้จะไปนั่งจอกใดแจงใดก็ตามใจนั่งปืนเก้าไม้ก็นั่งหน้าลานพระธาตุก็จะนั่งที่ไหนก็ได้เอาเก้าอี้ที่อยู่ข้างพระธาตุนี่ไปนั่งเลยบะจิบะขังแต่คะแนนตาลแล้วเขาติ้วปิกมาตอนขาติ้วปิกมาเนี่ยเขาจะได้เอาซ้อนไว้ในห้องเก็บของซ้อนไว้เป็นจัน
จากนี้ไปแหม4-5 วันศาลาเปิ้นก็จะได้มาปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็ก่อนสิ้นเดือนนี้ก็จะได้ติดคำองค์พระเจ้าสี่สองเมืองซึ่งการติดคำนั่นก็จะใช้คำเปลวทองคำเปลว100%เอามาติดคำก็ยังบ่ได้ห้องศาลามาดูจ้ะศาลามาดูแล้วก็จะประเมินว่าใจคำกี่แผ่นก้ามือเท่าใดตกลงกี่วันจะแล้วอันนี้ทำแน่นอนแล้วก็ทำทันทีตัวหลังวันที่14คือวันพุธนี้อันนี้ก็แจ้งญาติโยมเพราะว่าองค์พระประธานในศาลานี่องค์พระสี่สองเมืองนี่กระเดียวเท่าว่าลูกเนนยังบาติดธุระจังใดก็นิมนต์เนนเอากล้องแห่มตัวมาแพลนองค์พระนี่กำเดี๋ยวจะบรรยายถ้าว่าบ่พักเตยนะบรรยายให้ญาติโยมที่เปิ้นฟังเฟซบุ๊กนี่องค์พระนี่เป็นยังไดหน้าตักเต่าใดนี่นะเอากล้องแห่มตัวลูกเนนเนาะเอาตัวนั้นกะเอาตัวที่ได้เอาแผ่นหน้าพระประธานนี่ญาติโยมที่ดูทางเฟซบุ๊กก็พอไปตัวเนอะก็เดี๋ยวอาตมาจะบรรยายก็จะติดคำองค์พระประธานนี้หลายท่านที่เปิ้นมาเปิ้นก็หานว่าก็เป็นสีทองแล้วรอท่านเอาไปทองอย่างใดแถมบอกอันนั้นเป็นสีนี่ก็ความมันเงาความยั่งยืนนี่แบบเหมือนทองถ้าเราเอาทองปิดนี่โอ้ศรัทธาญาติโยมเรื่องอารามงามตังในเพิ่นเป็นปูนดูพระองค์นี้นี่ก็เหมือนที่ปักจังเจริญไล่ไปไล่มาถามศรัทธาเพิ่นเอาลูกตี้เดียวกันมานั่นที่พระประธานในหอฉันวัดปักจังเจริญพระที่ม่อนพระศรีสองเมืองเหมือนกันปิมเดียวกันสมัยนั้นนี่เปิ้นบ่มีปิมรอแต่เปิ้นปั้นศาลาปั้นนี่เน็ตพ่องศิลปะนี่นะน่าเหมือนมดเหมือนทุกอย่างเลยศรัทธาญาติโยมเนอะก็จะปิดคำพระเจ้าสี่สองเมืองปิดคำเรียบร้อยก็ถึงฮอดเอาทั้งหลายยกชัดแล้วก็จะได้สมโพธิพร้อมกันไปเลยไข่ตาพระเจ้าอันนี้ถ้าว่าต้นเดือนมีนาปุ่นนี่ศาลาปุ่นก็คงจะมาทำสีติเจดีย์ซึ่งการสร้างเจดีย์นั้นก็ได้การอุปถัมภ์ได้รับการอุปถัมภ์จากคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานในนามคณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริบังคโลคุณแม่จันฟองนี่เพิ่นก็ไปสร้างเจดีย์ไว้หลายที่ถ้านับแล้วก็เป็น20 ป่ายแล้ว20 กว่าที่แล้วญาติโยมเนาะที่วัดประจันวัดดอนจันที่หั่นก็แม่นแล้วก็แถมวันพุธวันฮือนี่วันที่16เปิ้นก็จะยกชัดที่วัดมงคลวารีอันนั้นก็คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานบริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตเขมรัฐทรานสปอร์ตได้เป็นเจ้าภาพได้ไปร่วมสร้างเจดีย์ที่วัดมงคลวารีตำบลขวงเปาอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นจะยกยอดชัดในวันที่16 กุมภาพันธ์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกล่าวถึงเจดีย์ก็วางศิลาฤกษ์เรียบร้อยก็สร้างกันมา
ใจเวลาก็ร่วมเกือบปีเนาะศรัทธาญาติโยมแต่เฉพาะองค์เจดีย์แต่นี่ก็9 ตุลาวันที่9 ตุลานี่เฮาวางศิลาฤกษ์มาถึงฮอด12 ธันวาบรรจุพระธาตุนี่ญาติโยมทั้งหลายหลายท่านนี่พอจะจำได้ก็พอจะนึกถึงบรรยากาศนั้นได้ตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วพอดีสิ้นปีแล้วพอดีแล้วก็ญาติโยมก็จะได้ร่วมกันในการที่จะบรรจุพระธาตุเสร็จเอาสปอร์ตเปิดโดยซอก็มีก็ยังลืมอยู่ก็มีแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะศรัทธาญาติโยมลืมนั่นบ่ผิดทีนี้กิจกรรมญาติโยมทั้งหลายคิดว่าโอ้เอามาปะกันตั้งเมื่อหนาวที่สุดแล้วเราก็จะได้จัดกิจกรรมจนถึงฮ้อนถึงหน้าฮ้อนปะกันตั้งแต่หนาวสั่นงอนนะดูโอ้ตั้งแต่อู้วายออกปากลวงตั้งเมื่อพฤศจิกาธันวาอันนี้เข้าสู่เดือนมีนานี่จะฮ้อนละเดือน6แล้วลูกเนาะเดือน5เดือน6แล้วฮ้อนอ่ะจากหนาวมาถึงฮ้อนเนาะเป็นว่าผ่านฮ้อนผ่านหนาวเนี่ยนะศรัทธาญาติโยมโอ้เกิดใจเขาอู้กันเมื่อเดือนแล้วเมื่อเขาได้บรรจุพระธาตุเขาได้เข้ากรรมเขาก็บอกว่าเดือนหน้าปะกันนอกโอ้ค้างแหมตึงเดือนก่อนเนี่ยเหมือนว่า12กัน12 มกรากันเนาะขอโทษไม่ใช่12ธันวานะก็ฮะจำผิดจำถูกที่เขาเข้ากรรมกันนะยังมาจันอย่างยังมาโป้น3 เดือนได้ปนลืมนะศรัทธาญาติโยมเข้ากรรมแล้วก็บอกว่าเดือนหน้าปะกันนอกข้างแหมเดือนแม่นเดือนมกรา12 เดือนมกรามาร่วมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งนี้ไปก็แหมเดือนหนึ่งศรัทธาแหมเดือนหนึ่งบางท่านก็ข้างแหมเมินอยู่ข้างแหมตึงเดือนก่อนเนี่ยมาใจเนอะแป๊บเดียวต่ออันวันเวลานี่นะเดือนหน้านี่เดือนมีนาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมร่วมกันเนอะโอ้เฮาพลาดโอกาสตั้งแต่วางศิลาฤกษ์ฝนตกเนาะคิดถึงบรรยากาศที่เฮามาวางศิลาฤกษ์เนี่ยญาติโยมฝนตกโอ้ตัดที่เฮาเริ่มวางนี่ฝนก็ย่างเหี่ยแดดออกมาหน่อยใจดีทกเนาะโอ้บอกกองแล้วงานฝนตกมาแถมยังจำได้อยู่มานอนนี่ฝนตกหำหัวหลังคาหัวมีหันคืนกิ่งไม้ตกใส่หลังคาต้มรำกิ่งไม้มันแห้งเนาะมันแห้งแล้วมันพวกแล้วมันก็อมน้ำฝนก็ซึ้งหลายวันนักเข้ามันหักตกใส่หลังคาทุ่มขอโทษตกใจกันตื่นกันเป็นเตื้อเนี่ยก็ม่วนนะอันนี้มันถ้าห่มมาทำมันก็มามีเรื่องเล่าศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายทีนี้ก็วางศิลาฤกษ์ห่มได้มากันเป็นหยังโดยภาระธุระเปิ้นถึงเว้น2 เดือน3 เดือนเตื้ออันนี้เปิ้นก็เว้นมา2-3 เดือนจากวางศิลาฤกษ์ตุลาพฤศจิกาธันวามกราวันที่12 มกรานี่บรรจุพระธาตุที่เฮาทั้งหลายปูชาพระที่เฮาเอาพระธาตุเอาอย่างมาใส่กันนะม่วนวันนั้นเกิดถึงบรรยากาศโอ้ม่วนคนมืดฟ้ามัวดินก็มาหันไปติดโควิดกับที่นี่สักคนหรอกตั้งแต่แปลงมาเนี่ยญาติโยมตั้งแต่วางศิลาฤกษ์ตั้งแต่
บรรจุพระธาตุตั้งแต่เขาจัดเข้ากรรมเขาจัดเตดธรรมเนี่ยเดือน12เป็งเดือน12ตานทำเป็ดตะพีจัดกันมาเนาะก็บาหันภัยติดโควิดกับม่อนภาษีสองเมืองสักคนนะเนี่ยเขาก็บ่อยากจะให้มันมีแต่เขาก็บอกควรประมาทนั่นนะศรัทธาญาติโยมอะไรก็เกิดขึ้นได้เอาบอกควรประมาทนี้หลายท่านเพิ่นก็มาแต่เนอเลี้ยงเพนพ่องจังลงทานพ่อนโอ้ม่วนกันยิ้มแย้มแจ่มใสเกิดถึงเมื่อใดก็สุขใจเมื่ออันนี่ญาติโยมจนฮอดเมื่อเดือนนี้ก็วันพุกเนี่ยก็เป็นแห่งวันหนึ่งวันสำคัญเอาจะได้ทานเป็นกองบุญเอาไว้จัดซื้อต้นไม้ต้นไม้ที่เหมาะสมสำหรับสถานที่แต่ที่ศรัทธาเกียมมาก็เอามาเตอะตั้งใจแล้วบ่เป็นหยังถ้าปลูกแล้วบ่เป็นก็จะไปโตดกัน เพราะว่าต้นไม้บางชนิดนี่มันขึ้นบ่ได้กับบรรยากาศอย่างอี้บางทีเขาต้นไม้ที่ขึ้นตังลุ่มมาเปิดมาปลูกตังบนนี่มันก็บ่เป็นเพราะว่าตังบนนี่มันเย็นสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง900 เมตร900 กว่าเมตรก็ต้องเอาต้นไม้ที่เหมาะสมก็เลยว่าเขาจะซื้อมาปลูกเนอะก็กลัวบ่จับก็เลยว่าเขาตั้งเป็นบุญเป็นกองทุนไว้เสร็จแล้วเขาก็จัดซื้อตามที่เจ้าหน้าที่เพื่อนแนะนำว่าต้นนี้เหมาะเนอะต้นนั้นเปิงเนอะอย่างดอกเอื้องนี่เปิงกองข้าวหญ้าบานี่ได้ต้นทองอุไรได้พญาเสือโคร่งได้ดอกเซลได้อันนี้นะศรัทธาญาติโยมเนอะกะถ้าไผ่เบาไว้เอาเลี้ยงไว้หันก่อนวันพวกเบามาเตื้อก็บ่เป็นอย่างปุ่นเขาจะปลูกกันเป็นแต้เป็นว่ากับพวกเข้าวาสาแฮมค่ำนะเดือน10นะเดือน10แฮม1 ค่ำเข้าวาสาได้วันเอาก็มานัดกันปลูกต้นไม้อันนั้นปลูกแท้ๆละแต่วันพวกนี้เขาปลูกเป็นมติบ่ได้นะปลูกเป็นมติเอาต้นไม้ที่เปิ้นเอามาเนี่ยปลูกเป็นมติไว้ถ้าเขาปลูกมดเป็นร้อยเป็นพันต้นเราจะเอาน้ำที่ไหนมาหดเอาหว่างน้ำฟ้าพยากรณ์เปิ้นบอกว่าฝนจะตกเด้อว่า13 14นี่นะว่าไปมีอย่างสักเม็ดแต่มันไปอย่าฝนมันกายไปแต่ก็มาแน่นะเนาะพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทีนี้วันพุกเมื่อเฮาตานเก้าอี้ตานโต๊ะแล้วตอนบ่ายเมื่อไงนั่นไผจะปลูกต้นไม้ก็ปลูกเด้อปลูกต้นไม้เป็นมติปลูกไปเดี๋ยววันพุกจะหมายจะแปลงสถานที่ไว้ให้สำหรับการปลูกต้นไม้เครื่องมือมีหมดขบกก็มีอีปิกก็มีตีขุดเสาไฟก็มีคนเอาละไว้ให้นี่ดูต่างมันพวกเขาจะมาปลูกกันก็เอาเป็นมติสัก30 ต้นก่อนเนาะมันพวกนะแต่ที่เหลือนั่นเนี่ยคนอันเนอร์วันที่10แฮมค่ำอันนั้นเขาจะปลูกกันนะก็นั่นจะมีต้นไม้นักต้นดอกทองอุไรนี่200 กว่าต้นบุญพญาเสี่ยวโค้งเนี่ย100 กว่าต้นบุญได้ปลูกกันยายต่างไว้เนาะปุ่นเข้าวาสารอฝนตกเห็นสัก5 ก่อนฝนเดือน7 เดือน8 เดือน9ฝนเดือน9 เดือน10เขาก็จะได้ปลูกต้นไม้กันไผมีดอกเอื้องดอกหยังก็เก็บไว้เนอะเอาไปเอวตำร้านที่เปิ้นขายของป่านี่ศรัทธาญาติโยมเนาะเปิ้นตึงเอามาขายข้างต่างเนี่ยกาดแมวกาดนี่ปลุกแต่ต้องดอกเอื้องที่มันขึ้นเหมาะสมกับสถานที่ตัวนะศรัทธาญาติโยมเอาไปเอื้องดอกเอื้องที่มันอยู่กับความแรงมันก็บ่ได้ต้องเอื้องที่มันชอบความเย็นความหนาวหน่อยนะศรัทธาญาติโยม
เมื่อจบวันผูกปุ๊บนี่วันผูกแล้วก็กำนันเขาก็จะย่างกันแต่งานที่บนพระศรีสองเมืองนี่มันได้ย่างนะเพราะว่าโอ้ต้องแปลงไฟเนาะมีระบบไฟติดไฟอย่างหลายๆอย่างเนี่ยมาเข้าตีแต่ได้เพียวได้ปัดแถมลายอย่างจะได้ติดป้ายประจำป้ายต้นไม้แถมยะแล้วแถมยันหนึ่งก็คือจะแปลงคันใดบัดเดี๋ยวนี้ก็ตกลงอู้จ่าครูบาอาจารย์คร่าวๆวันพุธก็จะอู้กันแถมกรรมเอาครูบาอาจารย์ว่าแถมกรรมวันพุธนะแต่อาตมาก็คิดไว้ในใจอู้กับท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตะกี้ว่าถ้าเป็นไปได้นี่เอาเริ่มกันในวันที่หนึ่งมีนาเนาะลงจอบเอาเขาบกมาคนเดียวเนอะกระทาเนอะห่อเข้ามาตัววันที่1 มีนาเขาจะแปลงคันใดขึ้นเพิกดังเหนือนี่แล้วช่วยกันคำว่าเฮานี่คือบ่ใจตัวตุเจ้านะเฮานี่คือหมู่เฮามดนะดึงพระดึงเน้นดึงศรัทธาขอครูบาอาจารย์มาเบิกเนาะมาบุกเบิกคือศรัทธากำนันศรัทธาเพิ่นดึงตัวเอาเขาบกมาคนเดียวในวันที่1 มีนามาเริ่มต้นเนอะมาเริ่มต้นกันแปลงคันใด15 วันฮื้อแล้วนะบัดแล้วก็เข้าคืนนะพอมันนะมันต้องแล้วไม่ได้มันจะบัดแล้วเนาะศรัทธาเนาะแปลงคันใด15 มีนาฮื้อแล้วแล้ววันที่1นี่เขาจะฮู้ละได้ขี้ซี่บัดเดี๋ยวนี้ก็มีคู่ร่วมบุญมาแล้วนี่โอ้ที่เปิ้นแจ้งความประสงค์เดี๋ยวสักกรรมก็จะได้อนุโมทนาคือเปิ้นศรัทธาเองที่ฟังทางบ้านก็จะไปน้อยใจโอ้เปิ้นอย่างบ่เฮาอย่างนั้นนี่นะ20 บาทก็ได้10 บาทก็ได้บ่มีหยังก็เอาอาหารมาเลี้ยงแต่ละวันที่เปิ้นเริ่มแปลงคันใดเนี่ยเฮาได้หอมหรือว่าเฮามีกำลังน้อยเฮาก็เอาแหงมาหอมมาฮื้อกำลังใจยกมือ10 นิ้วอยู่บ้านก็ได้ยิ่งบัดเดียวนี่ง่ายทำบุญออนไลน์เอาอย่างญาติโยมขอทานกันนะก็เดียวก็ฮับปอนพร้อมกันเนอะโอนมาปึ๊ดเนอะโอ้ดีใจบัดเดียวนี่ก็คนที่ตั้งต้นแปลงเก้าจะปิดคำนี่ก็เพิ่นได้แจ้งความประสงค์มาแล้วนะหมู่เฮาก็ร่วมกันนะญาติโยมนะเนอะเดี๋ยวอาตมาจะเสาะคุยพอจื้อเพิ่นก่อนนี่ท่านพระครูเพิ่นส่งมาให้แล้วญาติโยมท่านทั้งหลายนี่ก็มีอันนี้เพิ่นจะร่วมศรัทธาญาติโยมเดี๋ยวก่อนเนอะเสาะพอเพิ่นจะติดคำพระเจ้าม่อนพระศรีสองเมืองเฮาก็ช่วยกันนะคำนี่ก็ได้ถามศาลาพอก่อนเอาคำดีๆนี่นะคำ100%เนี่ยเอามาติดดีๆคืออยู่ได้เมินๆเนี่ยถ้าศาลาตกลงอย่างใดก็ว่ากันนำกรรมเนาะเดี๋ยวก่อนท่านพระครูเพิ่นส่งชื่อมานี่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคเปิ้นส่งชื่อมาเฮือนี่ได้ละอันนี้เปิ้นร่วมบุญก่อนครอบครัวสารพีครอบครัวพิชยพินโยแล้วก็ครอบครัวขัตติยะเปิ้นอยู่ดอยสะเก็ดนี่นะเปิ้นอยู่ดอยสะเก็ดเปิ้นเป็นต้นเฮือศรัทธาเฮาปิดคำพระเจ้าศรีสองเมืองนี่10,000 บาทนะอันนี้เนอะบัดเจ้าแต่นั้นเปิ้นก็ยังลวดเพื่อไปถึงงานไข่ตาพระเจ้าเพื่อไปถึงเบิกเนตรบุญแถม5,000 บาทนะครอบครัวสารพีครอบครัวพิชยพินโยแล้วก็ครอบครัวขัตติยะเพิ่นก็เป็นคนดอยสะเก็ดเนี่ยนะแล้วก็
ที่เขาจะแปลงขั้นใดนี่ก็มีผู้แจ้งความประสงค์มาอยู่2 คณะละประเด็นนี้นะของคุณดารุณีแม่สุพรรณอาตมาก็ลืมถ่ายเอาชื่อเปิ้นไว้ เอาติดไปเท่าตุลงดอยไปปุ่นนะตุลงดอยก็บ่ได้ถ่ายอาตมาสักกรรมก็เลยบ่ได้อ่านเปิ้นกำเป็นหยังมันพวกจะอ่านพวกอ่านกรรมก็ทีมงานของคุณดารุณีเปิ้นได้แจ้งความประสงค์เข้ามาอยู่ 45,000 อันนี้จะเป็นต้นแปลงคันใดเพิกดังเจียงไฮ้เนอะนี่นะโอ้หมู่เจียงใหม่นี่บ่หอมบ่ได้กะได้กะหอมก็ได้จะหอมได้ก็ได้เขาก็จึงได้เตียวขึ้นถึง2 ข้างดีบ่ดีเนี่ยแปลงมะลูนนี่จะงามกับหัวเนาะพอกันเนาะจะงามอยู่นะจะงามอยู่จะทานเนอะคะแนนช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันก็ถึงแม้บ่ได้หอมสตางค์บ่ได้ออกแหงโอ้ยแม่เท่าไอ้พ่อเท่าแล้วมันนั่งพอก็ดีใจมันนั่งพอมานั่งเตะมานั่งจี้นั่งบอกมายื้อมาใจโอ้เปิ้นจะแปลงคันใดแต่รู้นี่เอาไปเอวพอเปิ้นเนาะเนอะสถานเนอะแล้วก็มีลุงเย็นแม่เอ้ยวิชาเถินถ้าฟังอยู่บ้านมันก็เกี่ยมเนอะพอเย็น จะแปลงแล้วนะวันที่1นี่จะเริ่มลงมือถ้าเอาหั่นไผ่ไก่ไปไก่มาเปิ้นหั่นก็ใส่เปิ้นก็จะห่วมเอาขบกมาจกอย่ากำหอมแหงแปลงเอา15 วันแล้วนะเริ่มวันที่1 มีนาไปแล้วเอา15 มีนาเพราะว่าถ้ามันเลยกว่านั้นเนี่ยบัดตันแล้ว16 17เขาจะต้องเตรียมสถานที่เขาจะได้ยกชัดนี่ศรัทธาญาติโยมเนอะโอ้เกิดถึงตั้งนี้ไปก็แหมเดือนนี่ก็เอางานบุญตัวเนี้ยเลี้ยงใจเขากึดถึงม่วนเนอะศรัทธาเนอะกึดใจม่วนใจม่วนอกม่วนใจเอาหมู่นี้มาหล่อเลี้ยงใจเขาไปเรื่อยๆกึดถึงมาได้ก็จุ่มใจอันนั้นก็ได้ทำอันนี้ก็ได้ร่วมตั้งแต่คนหินคนทรายกันดูโอ้ตั้งแต่มาเพียวมาปัดตั้งแต่กินข้าวตากฝนปุ่นน่ะกลางจ้องกันกินข้าวเนาะถ้าทายาติโยมเนาะประมาณเนอะถ้าช่วงที่มีงานถ้าว่าเปิ้นเริ่มแปลงขั้นใดญาติโยมจะมาวันใดก็ได้มาเหี่ยววันญาติโยมโดยเฉพาะพี่น้องตรังเวียงปะเป้าเขาเนี่ยมีอยู่7 ตำบลเอามาตำบลละวันจกเบอร์กันเนาะจกเบอร์กันติดจันการพุธพัดศุกร์เสาร์สัปดาห์นึงมี7 วันตำบลอย่างจะมาวันติดก็ว่าเขาตามวันเกิดใครเกิดวันติดก็มาวันติดใครเกิดวันจันทร์ก็มาวันจันทร์เอาเขาบกมาตัวใครเกิดวันการก็มาวันการอย่างนี้ก็ได้รู้เนอะศรัทธาเนอะมาตามวันมาตามวันเขามาพอโอ้มันจะก้าวหน้าเนอะวันไหนจะได้โวยวันไหนจะได้จ้าก็จะได้ฮู้กันกับเนี่ยตำบลไหนจ้าตำบลไหนโวยมีส่วนร่วมก็มีส่วนร่วมก็ได้ฮู้กันนะมาร่วมกันเนอะอันนี้โดยสมัครใจบ่มีหนังสือบ่มีการได้ไปบอกไปอย่างบ่มีการบังคับเนอะวันที่1นี่นะเอาใจได้แต่เอาขบกมาแม่ได้จกกระเปิ้นเหี่ยกำนี่ก็แล้วใจเนอะเอามาตามวันเกิดเลยใครเกิดวันติดก็มาวันติดใครเกิดวันจันทร์ก็มาวันจันทร์เกิดวันการมาวันการอย่างน้อยเฮามาแค่คน2 รอบต่ออันญาติโยมทั้งหลายวันที่1ถึงวันที่15เนี่ยมัน2 ติดต่ออันดูถ้าเขาเกิดวันติดเขาก็มาติดนี้แล้วก็ติดหน้าแล้วล่ะเนี่ย
ถ้าเราเกิดวันจันทร์เราก็มาจันทร์นี้แล้วก็จันทร์หน้าเพราะว่า2 สัปดาห์14 วันเนาะวันที่15นี่เอามาถ่ายรูปละเนาะกระทาเนาะโอ้กะเกิดก็ม่วนแล้วเนอะมาช่วยกันเนอะอย่าได้แปลงขั้นใดละก็มาอันกับใจอย่างเก่าทำมาช่วยกันกับยุงเก่ามาใดก็ขึ้นขั้นใดอิดเฮ้ยดูเฮ้ยคนใดขึ้นขั้นใดเพิกเหนือเนี่ยอิดเฮ้ยท่านคนนั้นขึ้นเห็นขั้นใดอย่ามาก้าวอย่ามาสูงลงไปเนี่ยส่วงมันอย่ามาสูงลงไปท่านพระครูไผ่มาแปลงนี่ ก็มันฟังคนนั้นมันแปลงเพื่อกับฟังกลัวบัดดันได้ใจก็แปลงให้มันได้ใจงานก่อนนะกะแต่เขาแปลงเมื่อลูนนี่เขาเนี่ยเฮืองามเฮือดีเฮือคนรุ่นหลังมาถามไผ่แปลงนะตุ๊มันม่วนนะเนาะมันงามโอ้เปิ้นอย่ามาแปลงดีแปลงงามแต่ว่ามันม่วนใจไม่ได้ทำให้มันลูกหลานเขามาใจตั้งหลังเนี่ยเขาได้ใจประโยชน์เขาได้ม่วนเนอะนั่นก็วันที่1เนาะเอามาตามวันเกิดนะอาตมาว่านะมาตามวันเกิดนะไผ่เกิดวันติดก็มาวันติดอาตมาก็ได้มาวันติด2 วัน ได้มา1 วันอยู่ดีศรัทธามาพอนี่นะดีบดีจะไปได้นอนนี่ไปเกิงเดือนก็ไปหู้จะได้เป็นแน่ใช่ถ้ามันบัดแล้วอาจจะ3 วันมาเนี่ยถ้าภารกิจเนี่ยมันมีนักก็มาแต่ว่าญาติโยมทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ศรัทธาเขาช่วยกันยังจะไปเกินศรัทธาเขาทำเองเขาได้ลงมือเองศรัทธาญาติโยมเอาศรัทธานำศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทำไปเถอะถ้าแล้วเขาจะง่อมนะถ้าสมมติขั้นใดก็แปลงแล้วธาตุก็ยกชัดแล้วจะง่อมนะจะบอกถามแหมจะยะอย่างแหมนิ่มได้ยะอย่างแล้ว2 ปีมานี่แล้วญาติโยมเนาะถ้าปนวันที่20ไปแล้วเนี่ยต่างมาโดยนางแก้วเนี่ยจะไก่แล้วเนอะอาตมาเขาอยู่ด้วยรอผู้นะจะมานี่กึดยากละประเด็นนี้แบบกึดยากกึดจัดง่ายม่วนแต่ถ้าเลยวันที่20ไปแล้วเนี่ยจะง่อมใจกำนั้นเนาะมาใดมาหูเขาจะได้จัดการจัดงานแถมงานประจำปีอาจจะได้มาพ่องบ่ได้มาพ่องก็ยังเก่าก่อนนั้นนะแต่ว่าช่วงเนี้ยญาติโยมเนอะตั้งนี้ไปแหมเดือนเนี่ยใจตั้งอกตั้งใจเอาตัวบุญที่เขาทำไว้ก่อนนะมาเลี้ยงใจเขานักช่วยกันแปลงคันใดบอกกองช่วงที่เปิ้นแปลงคันใดก็ได้หันสลาเปิ้นทาสีธาตุระยะเขามาช่วยกันเอาแผ่นศิลาแรงปูลานธาตุแถมนะเนาะบัดเดี๋ยวนี้ลานธาตุนี่ก็ได้ปูศิลาแรงเพิกเดียวอยู่ช่วงที่เขามาแปลงคันใดถ้าคนหลายเขาก็จะได้ช่วยกันออกแหงเอาแผ่นศิลาแรงนั้นมาปูที่ลานพระธาตุเป็นยังไงเพิ่นถึงบ่ปูบัดเดียวนี้ถ้าเขาปูบัดเดียวนี้นะศาลาสีเพิ่นเอาสีมาทาเพิ่นผสมสีถ้าว่ายศสีน้ำสีมันตกใส่แผ่นศิลาแรงนะมันดูแล้วมันขัดยากชัดทอยญาติโยมสีขาวสีหยังก็จังเด้อถ้ามันยศลงใส่ปืนแล้วนะโดยเฉพาะศิลาแรงนะจะไปคัดมันอย่างใดเนาะมันซึมเข้าไปในหันหรอมันยากก็เลยว่ารอให้เปิ้นทาสีพระธาตุแล้วหมดดีงามตั้งบนแล้วหมดเขาก็ก้อยเอาแผ่นศิลาแรงนั้นปูที่ลานใจดีลานพระธาตุเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ถึงเรื่องราวการแปลงคันใดก็เมินพอสมควรเนาะต่อไปก็จะมาถึงรายละเอียดงานเดือนมีนาศรัทธาญาติโยมเดือนมีนานี่ก็อย่างที่บอกเริ่มตั้งแต่วันที่1ไปเลย1 มีนาอันนี้เปิ้นก็จะมา
แปลงคันใดกันวันที่13มีนาเนี่ยเอามาตาลตุงกันเนอะตาลตุงนั่นก็คือแปลงเสาตุงมาตุยบางท่านว่าท่านพระครูอีแม่ฟังวิทยุอยู่บ้านอีแม่มาบ่ได้ใครปูจาตาลได้ก็ได้วันพุกวันเฮอจะปรึกษาครูบาอาจารย์ก่อนเปิ้นจะเฮอตุงเฮอศรัทธาคนเฒ่าเปิ้นจะปูจาตัวนะเปิ้นจะปักตัวเนี่ยแต่ว่าเปิ้นบ่ได้มาเปิ้นท่าฟังอยู่บ้านเปิ้นจะไหวอยู่บ้านปุ้นได้ก่ออย่างก็ได้อยู่กะเนาะได้กะคนเฒ่าบางทีเปิ้นใครตาลอย่างเตื้อหนึ่งเนาะบะหมี่กำเตื้อนะปักตุงตาลโดยนางแก้วนี่นะเขาจะปักกันนะหมู่เชียงใหม่ก็ปักลูกรังเมียงใหม่มาหมู่เชียงไฮ้ก็ปักลูกเชียงไฮ้มาแล้วก็มาซุบกันบนดอยนี่นะนี่วันที่13มีนาตาลตุงก่อน1 อาทิตย์โอ้คนเฮานี่ถ้ามันได้หั่นตุงแล้วมันม่วนนะโอ้ตุงแกว่งไปนะสุดถนนเนี่ยดูโอ้เปิ้นกินไงตาลหลวงรู้นี่ไม่กึดจีเนาะโอ้เปิ้นเนี่ยอย่างกันน่ะคนอดเปิ้นปักตุงกันโน่นนี่โอ้หั่นตุงเลยมันตุงปล่อยหลวงรู้นี่ม่วนเนาะศรัทธาญาติโยมทีนี้ก็เมื่อตาลตุงแล้วบ่วันที่18วันที่17นี่เป็นวันเดือน6เพ็งเป็นวันเดือน6เพ็งเนาะวันที่18นั่นก็เป็นวันแฮมค่ำเดือนก็ยังมีอยู่นะวันแฮมค่ำนี่เดือนแจ้งอยู่วันที่18นั่นก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกพระเจ้าศรีสองเมืองที่เขาปิดคำกันเนี่ยลวดเบิกเนตรไปเลยวันที่18ครูบาอาจารย์เวลาเมื่อกี้นะถ้าเขานึกเวลาเดียวกันเนี่ย2 ทุ่มปลายนี่นะวันที่18มีนาสถานที่เดียวกันเนี่ยเวลาเดียวกันเนี่ยโอ้บัดเดี๋ยวนี้สังฆะทั้งหลายสวดเยอะๆเนาะไฟส่องธาตุแจ้งวัดโตบัดเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้เขาวางพังกันเขาก็ว่าจะติดสปอตไลท์เอาส่องธาตุให้มันแจ้งเลยนะเดี๋ยวนี้คิดไว้ละแล้วก็ช่วงที่เขามาแปลงคันใดเนี่ยก็จะแปลงสปอตไลท์ไปตัวเลยสายไฟฝังลงในดินมดสิ่งติดแสงสปอตไลท์ส่องถึงศาลาส่องถึงพระธาตุเหลืองห่ำมาเนาะแจ้งอารามมาเนาะครูบาอาจารย์ก็นั่งแวดธาตุครูบาอาจารย์บางชุดก็มี2 ชุดก็หรอกชุดแรกนี่นั่งบนศาลานี่แล้วก็เหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วเพิ่นก็เอากองไว้กลางศาลานี่ครูบาอาจารย์แถมชุดนึงก็นั่งแวดธาตุนี่ฟังจังไม่ฟังจังไฮเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์เถระสวดกันเยอะๆเนาะจนถึงฮอดเที่ยงคืนเปิ้นก็จะสวดเบิกกันแหละคนเข้ามาทุปญาติ2 ตำ 5 ตำ 5เวียงเป่าคนกันเพิกเหนือพุ่นเนี่ยตำ 5โดยสเก็ตพัดราชวัตรเพิกใต้บนเหนือเนาะคนเข้ามาทุปญาติ2 ตำ 5เสร็จเรียบร้อยใกล้แจงมาก็สวดเบิกแถมยังจำม่วนเนาะถ้าญาติโยมกลางป่ากลางดอยอุบาจารย์สวดโยโกห้องเทวบุตรเทวดาเพิ่นมาอนุโมทนาบางท่านว่าเทวบุตรเทวดาที่ไหนก็คนเฮาเนี่ยเนาะวันนี้ก็เทวบุตรเทวดาก็มาจัดหลายเพิ่นขี่รถกายเพิ่นหันจอดรถทันทีดูมาแหว่ไหวยกมือไหวบางพ่องเพิ่นไปธุระด่วนขี่รถกายเพิ่นก็ยังยกมือไหวอยู่นะอาตมาหันรถ
เมล์รถโดยสารนี่ยกมือไหวคนใดกายก็ยกมือไหววะเนี่ยเทวดาเทวบุตรเทวดามาอนุโมทนาวันนี้ก็มาจัดหลายตนลุเทวบุตรเทวดาเอาเข้ามาด้วยเอาอาหารมาด้วยอ่ะโอ้มาช่วยการช่วยงานก็คนเฮาเนี่ยเป็นเทวดามนุษย์เทโบมนุษย์เทโบคือเป็นคนแต่ใจเป็นเทวดามีหิริมีความละอายแก่ใจมีโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปถ้ามีคุณธรรมถึงสองข้อนี่รับรองว่าได้เป็นเทวดามีหิริละอายอย่างโอ้จะทำอันใดบดีก็อายใจตัวเองคนอื่นบอกฮู้เขาก็ฮู้เขาอายเขาก็กลัวศรัทธาญาติโยมทำไปทีนี้บรรยากาศบนสวดกันเรียบร้อยจบคืนวันที่18ปกครองวันที่19นั่นก็มาเจ้ามาก็เปิ้นก็เกี่ยมกันแล้วกันเนาะศรัทธาเขาก็เกี่ยมกันละเดินทางกันมาหมู่เมืองฟังหมู่จังเซนจังไงหมู่พะเยาหมู่ลำปางไงเนาะมาเดี๋ยวมาพ่องก็ทยอยมาบ่ได้มาตอนก็มาง่ายแต่พิธียกฉัตรนี่เขายกตอนบ่ายวันที่19บ่าย2เนาะศรัทธาญาติโยมคือไหลหาหมู่ที่เปิ้นอยู่ไกลแต่เจ้านี่มีคนเท่าลูกเมืองลีปุ่นมาลูกลีปุ่นมากี่โมงมาตีห้าวะดออกบ้านมาตีห้ามาถึงดอยนางแก้ว11 โมงโอ้ใจใหญ่คนเมืองฝางก็มาแต่เจ้าลำรถอยู่เมืองฝางอยู่แม่แตงคนแต่เจ้านี่จำนี่คือทุกพื้นที่พะเยาก็มีแม่สวยก็มีวังเหนือก็มีแล้วโยมมาอย่างใดนี่ได้ยินเปิ้นวิทยุวันนี้เปิ้นถ่ายทอด104วันค่ำเป็นวันติดโดยวะไปจ้างไปที่ไหนก็เลยจวนหลานมาส่งวันติดเขายุดงานพอดีจับฟังในวิทยุใครมาวะใครหันก็เปิ้นวะตั้งแต่เปิ้นเนี่ยเปิ้นทำก็บ่ได้หันใครมาหันเนี่ยกรรมคนเฒ่าแต่เจ้าน่ะ80 ปลายอยู่เมืองลีปุ่นอายุ86เตียวสบายอีแม่มาแล้วแม่จะบ่ได้หันเนาะเปิ้นว่าอีน่ะขอให้มาอย่ากรรมอีว่าให้ลูกให้หลานมาส่งหลานเขาก็ใจดีเนาะหลานไม่อุ้ยเนาะไม่อุ้ยขอมาส่งกำเตอมาแต่มาถึงแต่นะอันนี้ญาติโยมวันที่19ก็จะยกยอดชัดกันที่ม่อนพระศรีสองเมืองตอนบ่ายตอนเมื่อไงญาติโยมก็มาปูจาแผ่นทองปิดทองยอดชัดผูกผ้าแพรเนาะปิดทองพระศรีสองเมืองโดยอันนี้ในวันที่19มาเจ้าบอกกองฉันเพลถวายเพลพระญาติโยมกินข้าวน้ำข้าวตอนเรียบร้อยแล้วบ่ายโมงไปครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะเจริญพุทธมนต์จบก็ยกชัดอันนี้วันที่20วันที่19กับวันที่20นั้นเป็นการแห่ขวดตาลหัววัดนี่มี250วัดก่อนเนอะขวดตาลนะแต่ละวัดเปิ้นก็จะเอาหัววัดมาตาลในวันที่20นั้นก็จะเป็นการแห่ผ้าห่มพระธาตุเจดีย์42เมืองเขาจะแห่ขึ้นมาหมู่เชียงใหม่ก็ตั้งขบวนลุกเชียงใหม่หมู่เชียงรายก็ตั้งขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุขึ้นมาแล้วก็มาห่มเจดีย์หมู่เชียงรายก็ห่มเจดีย์โดยตุงหมู่เชียงใหม่ก็ห่มเจดีย์โดยสุเทพในวันที่20แล้ววันที่20นั้นก็ฟังซอวันค่ำซอนี่ก็จะห่ำตั้งแต่40 ปีที่แล้วห่ำตั้งแต่สมัยท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์ห่ำตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์
หลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณนะไปมาสร้างพ่องยังพ่องลำดับตั้งแต่นั้นมาจนฮอดแล้วจนฮอดแปลงเจดีย์จนฮอดแปลงศาลาจนฮอดแล้วก็จะได้ห้ำประวัติของพระเถระทั้งสองรูปโดยในวันที่20นะจังซอกับซอวันค่ำวัดตาลหัววัดก็ตานไปแต่เฮากำหนดว่าที่เฮาจะแห่ผ้าห่มพระธาตุเนี่ยเฮาแห่ตอนบ่ายหมอกตะวันลงแรงอีนะหมอกประมาณ4 โมง 3 โมงอีนะเอารวมกันแล้วก็แห่ขึ้นมาผ้าห่มพระธาตุในวันที่20เนาะนี่อันนี้อาตมาก็ศรัทธามาชั่วโมงพอดีว่ะตั้งแต่7 โมงครึ่งประเดี๋ยวนี้8 โมงครึ่งข้างแถม5 นาทีต่อไปก็จะมาเพิ่มเติมไปกินนากะน้อยๆแถม5 นาทีตุลุงชัยวัฒน์เตรียมตัวเนอะก็ว่าท่านมหาสมชาติจะได้ก่อนก็เลี้ยงลำดับกันเองคนละชั่วโมงไปถึง4 ทุ่มคนละตะได้เนาะก็เดี๋ยวไปก็ทับสายไปก็ได้ก็จบเวลาชั่วโมงเดียวเตรียมตัวเนอะถึง4 ทุ่มก็ฮือรายละเอียดญาติโยมเขาที่จะเดินทางมาวันพุธแล้วก็งานต่อไปวันพุธนี้ก็ญาติโยมของฮือลดมลพิษลดขยะก็คืออย่างที่มันเป็นอาหารใส่กล่องโฟมก็งดเอาเนาะเขาก็พยายามเอาใส่ภาชนะที่มันย่อยสลายง่ายเป็นถ้วยกระดาษถ้วยที่เปิ่นใจกระดาษแป้งจานกระดาษแล้วญาติโยมมาก็ญาติโยมเมื่อเอาถุงดำมาตัวเอาอาหารอันใดมาเศษอาหารอันนั้นก็เพื่อใส่ถุงยางถุงดำนั้นปิกนะใส่ถุงดำปิกเนอะบ่เพื่อได้เหี้ยนี่นะแบบนี้ก็2 วันมานี่อาตมาสาบกลิ่นละก็แสดงว่า 2-3 วันนั้นมีไผบอกศรัทธาจะบอกวันเนี้ยแต่วันพวกนี้คนจะมาหลายแล้วถ้าเอาเศษอาหารไปขว้างแต่หมู่ป่าเนี่ยแกเดียวอุทยานเพื่อจะไล่เหิบเพื่อจะเพื่ออยู่สักอย่างเนอะบ่ได้แปลงแล้วนะศรัทธาช่วยกันเนอะอันนี้เฮามาอยู่โดยเปิ้นนี่เปิ้นอนุโลมมือเฮานะเปิ้นแจอนุญาตนะอนุโลมให้ใจอันนี้เปิ้นอนุโลมให้แล้วเฮาก็ควรจะรักษาสิ่งแวดล้อมฉะนั้นมาวันพุธถ้าเฮามาเลี้ยงลงทานกาเฮามาเลี้ยงเพนกาอีน่ะเนอะเอาอันใดมาก็คือเอานั้นปิกพยายามกินแล้วก็ถอกใส่ถุงหมดไปเอาใส่ถุงดำมาตุยแล้วก็พยายามบ่ให้ใจถ้วยใจจอนอันอย่างก็จ้างถ้ามันใส่ถ้วยใจจอนเอามาอยู่ที่นี่มันจะเหมือนอยู่ทั้งลุ่มน้ำนี่เปลืองขนาดไหนจะอาบไหนจะน้ำห้องน้ำไหนจะล้างถ้วยแถมเนี่ยลงวาบวันนี้น้ำเหลือน้อยเดียวถ้าวันนี้หมดพูดได้แปะน้ำกูตนนี่แควนหน่อยเนาะศรัทธาเนอะมันพวกช่วยกันเนาะพวกช่วยกันลวดไปจนถึงวันที่เขาจะตานโดยนะเอาจะเลี้ยงลงทานกันอย่างกาเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยบะมีศรัทธาประจำเพราะว่าเป็นของหน้ามูอย่างที่มัญญะบธรรมเนี่ยจิตอาสามาช่วยกันทั้งนั้นศรัทธาเนาะคนเอาใจมาด้วยใจทั้งนั้นล่ะไม่ใช่มีกล้าจ้างอย่างบางท่านว่าไปรับจ้างครับอย่างมันมีเนอะมาได้จ้างมาด้วยใจเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเปิ้นมาเพื่อก็มัญญะมาทำเปิ้นมาด้วยศรัทธาหรอกเปิ้นมาคิดมาทำร่วมกันเนี่ยอันนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกท่านประเด็นนี้ก็พอสมควรเวลาจะได้มอบให้กับตุลุงก่อนไปขึ้นมาก่อนคนนั้นได้เปรียบท่านชัยวัฒน์มาก่อนเนาะเดี๋ยวท่านมาหาปิดท้ายแล้วก็ปิดรายการ4 ทุ่มก็
ท่านตุปีหนุ่มกับเนนเพื่อก็จะได้ปิดระบบปิดอย่าง4 ทุ่มพักผ่อนกันมันพวกก็ตี2:40เนอะตี2:40ก็เปิดเครื่องรอท่านมหาก็ตี3ถึงตี5ตี5ถึง6 โมงเขาทำวัดแล้วผมจะจัด6 โมงถึง7 โมงวันพุธอันนั้นก็7 โมงถึง8 โมงกับท่านมหาอันนั้นก็8 โมงไปกับตุลุงยองเนาะเปลี่ยนเวลากันอย่างนี้อ้าวพอสมควรเวลาก็นิมนต์ครับตุลุงท่านชัยวัฒน์นาคเสโนได้ดำเนินการไปจนถึงเวลาปุ่นเนอะ3 ทุ่มเกิงเรือแหม30 นาทีก็พอดีท่านมหาสมชาติปิดท้ายครับนิมนต์ครับขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยไวยสาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ที่ฟังกันอยู่ตังวัดตังวาเวลานี้แสดงความนับถืออาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะแล้วก็สวัสดีกับพระสงฆ์องค์เนรเฮาเนาะถวายความเคารพทุกตนทุกคนทุกตนทุกองค์นะครับเด้อแล้วก็เจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่ฟังกันอยู่ต่างบ้านต่างจองหลายสถานที่หลายอำเภอจังหวัดที่ได้ฟังแล้วก็ชมที่ม่อนพระศรีสองเมืองวันนี้ก็วันค่ำได้ถ่ายทอดให้พี่น้องที่เพิ่นมาบ่ได้แล้วก็ได้พอตัวแต่คนเฒ่าคนแก่ก็ได้ฟังจากวิทยุเนาะแต่ก็เปิ้นบ่แน่นใจเปิ้นมาจูตี้ก็มีอยู่นะเพราะว่างานนี้ก็ได้ประกาศกันมาหลายมื้อหลายวันดังรายละเอียดเนาะที่เปิ้นลำดับไปอาจารย์พระครูเปิ้นได้ลำดับไปก็ตอนนี้ไปตุลุงก็มาอู้มาจาประคับประคองเวลาไปแล้วก็ต่อด้วยท่านพระมหาก็มาอู้มาจากกันช่วยกันเนาะศรัทธาการอู้กันจานี่ก็เป็นสำคัญเหมือนกันศรัทธาบางทีมันก็จนกรรมอย่างอาจารย์พระครูนี่อู้ได้ตลอดนะเป็นตาดีฟังหมดแต่เฮาถ้าอาตมาภาพอู้ในสักเดือก็จนกรรมเหมือนกันบางทีออกรายการนี่ก็ต้องเกียมอาวุธก็เรียกว่าอยู่ในสนามรบต้องพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไหนบ่ได้ไหนก็เอาทำเนี่ยมาติดเอาไหนไม่ได้ไหนเอาเข้าห้ามป้องกานี่เก็ตความโหเก็ตทำเล็กๆน้อยๆแต่ที่เปิ้นได้ส่งมาตามมือถือป้องกานี่เป็นคำดีๆแต่เราต้องทวนทวนให้มันคล่องนะแล้วก็จะได้ให้พี่น้องฟังและเข้าใจเพราะฉะนั้นนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นโอกาสดีเนาะเป็นหูติบแต่พี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างจองบางท่านบางคนก็ฟังตามอิริยาบถสี่นั่งนอนยืนเดินได้สบายแต่ก็ขึ้นบุญนี่มีน้ำธรรมคำสอนหลากหลายอย่างที่ตุลุงได้ประกาศไปแล้วก็ไม่มีการเลี่ยนไล่เปิ้นมาตามหน้าบุญที่ได้ทำบุญที่ไหนก็น้องศรัทธาญาติโยมสมัยแต่ก่อนออนมาเนี่ยเปิ้นกึดเปิ้นสร้างก่อนไม่ใช่ว่าจะปั่นตกยกใส่ก็แล้วแต่เจตนาเนาะกึดล่ำต่ำสร้างมาปีปลายได้ขนาดนี้ถือว่าดีที่สุดเนาะได้จะดีถึง3 ดวงศาลาหลังงามก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมีแผ่วจ่อฟ้าพันลมบุญนะแล้วก็ตังเสนาสนะต่างๆโดยมีโอกาสที่ได้มาร่วมบุญกุศลก็ย้อนว่าปัจจัยเงินทองของญาติของโยมเนี่ยนะ20 บาท100 บาทก็แล้วแต่ที่เพิ่นได้มาหอมกันเนาะประคับประคองกันไปเนาะศรัทธาญาติโยมนะสถานที่นี่มันเป็นสถานเพิ่นเรียกว่าเป็นสถานนั้นหน้าหมู่ส่วนรวมเนาะที่เฮาได้มารวมกันมาใจของไปคนใดคนหนึ่งสักอย่างนะใครมีส่วนได้ส่วนเสียแต่ว่ามันเป็นของสมบัติของโลกนะแต่ว่าไปนะ
สมบัติส่วนรวมเฮานะตุลุงก็ดีอกดีใจที่มาครั้งคราใดท่านพระครูเพิ่นก็ได้นิมนต์เขาก็ติดสอยห้อยตามเพิ่นมาเนาะก็เลยได้มารู้จักบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทางเวียงป่าเป้าพ่องรู้จักกับพ่อน้อยพ่อหนานพ่อจานล่ำวัดที่เพิ่นอยู่ทางเพเนาะอย่างวันนี้พี่น้องศรัทธาทางมีแผ่วเมืองลี้เมืองเถินดูเพิ่นมากันลำปางแผ่วฝางพวกเนี่ยโดยเฉพาะเกาะที่เพิ่นเป็นแฟนรายการอย่างพ่อบุญธรรมป่งหนองเขาเนี่ยอันนี้เพิ่นมาปอวันได้เนอะมาครั้งคราใดในกุ้มวันก่อนแล้วก็หลายท่านโดยเนาะเนี่ยเพิ่นมาด้วยจิตด้วยใจฮักในการเกิดสร้างห้างแปลงที่นี่เนาะเป็นจุดส่วนรวมจิตใจเหมือนกันเนอะสดาเนอะที่เฮาทั้งหลายได้มารวมกันที่นี่ก็ย้อนว่าเกี่ยวกับมีขึ้นบุญเนาะเนี่ยนะขึ้นบุญนะก็คือขึ้นวิทยุที่เปิ้นออนไลน์ไปหลายที่คนบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่ได้ไปไหนกันเนาะสดาเนาะเปิ้นอยู่กับหอกับเฮือนเปิ้นก็ฟังวิทยุกันเพราะว่าจะไปไกลก็บ่ได้ไปที่ไหนก็บ่ได้อยู่กับบ้านกับจองนะลูกหลานก็บ่ฮื้อไปไหนนะก็เอาวิทยุเป็นกู้เป็นกีมโดยเฉพาะก็ตังก็แม่ที่เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้นะเนาะอยู่กับตังกับเตียงก็เป็นที่น่าอินดูเปิ้นได้ไปไหนก็เอาเนี่ยนะตุลุงเขาครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาออกรายการอย่างตุลุงนี่ก็ชอบฟังนะโดยเฉพาะก็ฟังครูบาอาจารย์ได้มาเป็นวันไปกลางค่ำกลางคืนเนาะตั้งแต่6 โมงไปนี่ถึงมีแล้วดู6 โมงไปมีถึงวันต่อจากนั้นไปกับ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ยแต่บางแห่งนั้นก็4 ทุ่มไปก็ยังมีอยู่ทำนะโดยเฉพาะก็ที่วัดฝ่ายหินนี่สถานีฝ่ายหินนี่ก็ยังมีต่อมีคืนหุ้งนะถึงภาคบันเทิงมีเพลงพ่องมีป้อนน้อยป้อนหนานนักปราชญ์บัณฑิตเอาสาระดีๆมาฮื้อเนาะสดาเนาะเพราะฉะนั้นก็ประคับประคองกันไปสดาเนาะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่อาหารกายกินข้าวปลาอาหารวัน1 2 คาบ 3 คาบไปแต่อาหารใจนั้นก็คือเนี่ยน้ำธรรมคำสอนที่เราได้ฟังกันจากครูบาอาจารย์กันไปมีนี่ทำกรรมนึ่งสดาญาติโยมทั้งหลายการทานนี่มีหลายอย่างทานเข้าทานของทานเงินทานทองทานจ้างทานม้าที่เคยว่าไปวันนี้มีหลายสถานีบางท่านก็ได้ฟังไปแล้วอันนี้ก็ลองฟังบำกรรมนะเพราะว่าบุคคลใดแม้บ่มีทรัพย์สินเงินทองนะแต่ก็ต้องสามารถฮื้อทานกับผู้อื่นได้โดยบ่ยากด้วยสิ่งของ5 ประการเนี่ยมี5 อย่างศรัทธาญาติโยม5 อย่างในตัวเฮานี่มีอย่างพ้องที่ฮื้อทาน1ใบหน้าเนี่ยใบหน้าเป็นทานจะได้ตุลุงใบหน้าเป็นทานปาดเอากะปาดใบหน้าฮื้อทานกะบัดใจใบหน้าเป็นทานนั้นก็คือเฮาเอาใบหน้าของเฮาสามารถฮื้อรอยยิ้มอันสดใสได้นี่จะไปเป็นหน้าบึ้งหน้าตึงจะไปแปลงหน้าบูดหน้าเบี้ยวเปิ้นว่าคนเฮานี่ถ้าแปลงหน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าสมึงตึงไว้นะพอเข้าในปุถุภัยดึมเข้าใกล้พอหน้าอย่างงัวสวก มันดึมภัยดึมเข้าใกล้นะสดาเพราะว่าภัยก็ตามเถอะถ้าว่าเป็นฆราวาสญาติโยมเป็นครูบาอาจารย์ก็ตามถ้าหน้าเข่งติ้งนี่นะภัยดึมใครเข้าใกล้หรอกแต่ถ้าว่าตรงกันข้ามถ้าภัยนะยิ้มแย้มแจ่มใสลูกหลานเป้าเนอะลูกหลานฮัก ลูกหลานก็มาฮักมาห่มมาลุ่มมาตุ้มนะอุ้ยใจดีได้ขอชัดตังเศร้า ก็ใจดีก็ฮื้อไปเนาะถ้าคนใดในคิจิคิทีท่านี่ที่เหนียว
ตึมกินตานตึมฮื้อลูกฮื้อหลานเนี่ยโอ้นักแก่เหมือนกันเนอะมีอะไรก็เก็บงำไว้เก็บงำไว้นะอันนี้ก็นักแก่ข้อที่หนึ่งนี้หมายความว่าให้ใบหน้าเป็นทานก็คือใบหน้าจุ่มเย็นจุ่มเนื้อเย็นใจยิ้มอยู่ซุยนะแบบมีกิเลสมีโทสะจะว่ายิ้มวันค่ำนะผมใจนะอันนี้ให้ใบหน้าเป็นทานเนี่ยข้อสองคือวาจาวจีกำปากเขาเนี่ยเป็นทานเนี่ยเป็นจะได้ตุลุงก็คือกำลังจิตกำลังใจชื่นชมแล้วก็ปลอบประโลมผู้ที่เปิ้นประสบข้อกรรมกายนะเขาฮื้อวาจาเป็นทานไปฮื้อเปิ้นได้ปลดได้ปล่อยได้ปลงเปิ้นโศกเศร้าเสียใจโอ้มันเป็นธรรมดาผัวเสียเมียตายเปิ้นก็เป็นธรรมดาจาติชราพยาธิมรณะเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมดาภายเดิมร้อนพ้นสักคนละไอ้นะเปิ้นได้ปลดได้ปลงก็หมายความว่าวาจาเป็นทานเนอะต่อไปข้อที่สามเนี่ยจิตใจเป็นทานจิตใจเขานี่เป็นทานได้สามารถเปิดอกเปิดใจให้ผู้อื่นด้วยความนอบน้อมและก็จริงใจนี่สดาเนาะมีจิตใจอบอ้อมอารีช่วยเหลือเฟื่อฟายเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือทำจิตใจให้เป็นทานนะอันนี้ข้อที่สามต่อไปก็เป็นข้อที่สี่เนอะดวงตาเป็นทานโอ้จะได้ควัดแก่นตาทานก็ทุลุงใช่ดวงตาเป็นตาเนี่ยดวงตาคือหน้าต่างแห่งดวงใจนี่เป็นว่าดวงตาเป็นตานี่ใช้แววตาแห่งความหวังดีและก็อบอ้อมอารีให้กับผู้อื่นนี่ตานี่นะสดาเนาะบางคนก็ตางามบางคนก็ตาลีตามันมีหลายตาเนาะบางคนก็ตายำตอมแทบอย่างตุลุงทองว่านะบางคนก็ตาใสมากๆนี่นะเนาะดวงตาเป็นตาก็คือแววตาที่อ่อนโยนอบอ้อมอารีบางคนเอาตาด่าก็มีนะมันมากตาใส่เฮานี่มันมากตามันโมกตาใส่เฮาอันนี้ก็ใจวัดตาวาจาเป็นตาเนาะใจดวงตาเป็นตาข้อที่ห้าสุดท้ายนะโยมเด้อสุดท้ายข้อห้ากายเป็นตานี่คือสามารถเอากายเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนฝูงช่วยเหลือผู้อื่นบ่ได้จิบาจิแหงคือหมายความว่าเอาร่างกายพละกำลังช่วยกันเป็นประโยชน์เนอะเหมือนกับที่แต่เจ้าเนาะแต่เจ้านี่ผายตึงมียศมีฐาดูอันตุพี่อรุณบอกว่าปัลลัดนั่นนะตุลุงผมเอาไว้ปุ่นที่วัดปุ่นนี่ดูมาตวยปัลลัดนั่นนะขอบคุณท่านปละตึงมาตวยผมมาละไว้ปุ่นนั่นนะเป็นอันเดียวกับมดนะแล้วก็มาช่วยกันยกกันแบกกันหามเนี่ยพอแล้วกับพระเนนดีนะตุพี่หนุ่มเอามาตัวเดิมสองก็มาช่วยกันนะโอ้ชมเชยเนอะตุพี่ตุน้องเขาที่มาจากวัดฝ่ายหินนะเพิ่นสวดเก่งเนอะตะกี้โดยเฉพาะตุพี่ที่เป็นไทยอะไรทำไมสามารถสวดเมืองได้จะดีนะชมเชยที่เพิ่นได้สวดโยโกฮ้องด้วยกันลุงก็ได้พ่อมได้ป้องชดได้กับพอดีนะมันมีเม็ดนะ กันมีเม็ดก็อย่างว่าเนอะแต่โมเดลกันเป็นอย่างเนาะแต่ถ้าเอาสวดมนต์บัดได้โยมนะมีห้านตนไปสวดโดยเพิ่นเป็นตัวเจ้าเพิ่นเป็นตัวเจ้าที่เพิ่นบวชแก่อย่างกันเนาะทิฏฐิเพิ่นสูงอยู่ด้วยก็เพิ่นไปสวดมนต์ตัวได้บัดได้ก็ซ้ำไปเลยเอาสวดเพิ่นพุทธสวดล่มนะคนไทยว่าสวดล่มมันสวดไปอย่างเพิ่นนี่แล้วก็มันทำให้อันหัวหน้าสวดนะหลงถ้าหลงแล้วก็ปุดนะขาดฉะนั้นก็สดาญาโยมทั้งหลายเนาะข้อคิดที่ดีๆ5อย่างนี้ก็ฝากฝังไว้โดยเนอะที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ร่วม
มากินมาทานกันแต่ว่าวันพรุ่งนี้นี่สดาตุลุงก็ว่าจะให้ท่านพระอาจารย์มหาเข้าก่อนอาจารย์มหาก็ว่าโอ้ตุลุงผมลุกเจ้าบอดได้นะผมเมื่อกี้ลุกขวายได้รับลืมตื่นเนี่ยตุลุงก็เลยจำเป็นต้องใหม่กับรถเดิมนะ3 โมงตุลุงก็เข้าก่อนให้ชั่วโมงนึงนะประคับประคองกันไปแบ่งเบาภาระแต่ถ้าว่าอยู่วัดอยู่ห้องส่งตุลุงผู้นี้สบายกับมอก2 ชั่วโมงนี่นะมันจะต้องเลือกสรรอันใดอันหนึ่งมาแล้วก็จะมาเปิดสายเนาะแต่ว่าวันพรุ่งนี้ตุลุงก็จะน้อมนำพระปฐมเทศนากรรมเนาะที่มาที่นี่ได้เทศธรรมเมืองสักกรรมพรุ่งนี้จะเทศธรรมเมืองสักผูกเนาะเทศธรรมเป็นธรรมที่จะเทศไปสัมภสัตทั้งหลายเนอะเป็นธรรมตาลไปหายาติกาวงศาอย่างกันเนาะสัมภเวสีขึ้นล่องมีที่พุทธิเกิดเอาจะตาลธรรมนะตาลตามไปกับสัมภเวสีหรือว่าผีเล่ร่อนเนาะหรือว่าตาลกับเทวบุตรเทวดาที่เปิ้นรักษายังลุกขะต้นไม้รักษายังบริวงของเขตสถานที่นี้เนาะพอดีฉะนั้นตุลุงจะน้อมนำพระธรรมเทศนามรดกธรรมพื้นเมืองมาเทศก็คงจะจับพอดีสักชั่วโมงนี่นะเนาะสำหรับอันนี้ก็คติธรรมดำกรรมนึงเนาะคติธรรมนี่โอวาทปาติโมกข์นี่วันสำคัญศีลหน้านี่นะสดาญาติโยมทั้งหลายศีลหน้านี่ก็คือวันที่16เป็นเดือน5เพ็งเป็นวันมาฆบูชาเป็นเพ็งพุทธด้วยเนาะเพ็งพุทธปีนี้นี่จะได้รู้ว่าตามปกตินี่พระอุปคุตมหาเถระนี่เปิ้นไปอยู่วิหารแก้วใต้สะดือทะเลกันเนาะโอ้ปีนี้นี่เปิ้นจะหยุดวันเนอกับโควิดนี่นะห้ามแผ่วพระอันอุปคุตปนโควิดนี่นะเน็ตนะแกเนอะก็มีสิ่งสำคัญนะที่เกิดในวันนั้นในวันมาฆบูชาที่ครูบาอาจารย์เคยเล่าเนาะตุลุงก็เล่าไปบ้องด้วยก็ลืมบ้องแล้วก็กลับมานี่มาเข้าท่าเนอะเป็นวันโอวาทปาติโมกข์นี่คือข้อธรรมย่ออันเป็นหลักหรือว่าหัวใจวันสำคัญของพระพุทธศาสนา3 ประการก็ได้แก่เนอะได้แก่จะฮือข้องนะครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าเมื่อพระอริยสงฆ์จำนวน1,250 ตน50 รูปนี่นะ1,250 รูปต่างก็มาประชุมกันโดยพร้อมเพรียงกันนะโดยไม่ได้นัดหมายกันนะแล้วก็เป็นวันเพ็ญเดือน3เป็นวันมาฆบูชานี่พระพุทธองค์ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์อันถือเป็นข้อธรรมที่เป็นประธานของคำสอนทั้งหลายให้แก่พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปดังต่อไปนี้คือ1เปิ้นว่าบ่ให้ทำความชั่วทั้งปวงนี่คือว่าบ่ให้ทำบาปทั้งปวงนั่นนะแต่2ทำความดีให้ถึงพร้อมนี่แล้วก็สุดท้ายทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสเนี่ยเปิ้นย่อนะ3 อย่างเนอะสดาเนอะถ้าได้3 อย่างนี่ในสุดยอดละนะทำจิตใจเพราะว่าไม่ทำความชั่วทั้งปวงแล้วก็ทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตใจของเฮานี่คือมดจดผ่องใสนะบริสุทธิ์ผ่องใสเหมือนกับพี่น้องศรัทธาเฮานี่ถ้าเฮาอยู่กันโดยที่ว่าอู้ม่วนจาหวานปิยวาจานะที่ว่าอู้ม่วนจาหวานบาจมบาเดือดบาดาบาแซมมาเป็นคนขี้จมขี้เดือดนี่นะอยู่กับลูกกับหลานเปิ้นก็สักเสริญเยินยออู้ม่วนจาหวานเนาะเนี่ยอู้ดีอู้ม่วนจาหวานอู้บาเจ็บบาไม่นี่อู้ไปขอสตังค์เพื่อขอให้กินขนมซื้อขนมกินนี่บอกคิดจีคิดทีเหมือนกับเฮามีเมตตานะถ้ามีเมตตานะคนก็ดีสัตว์ก็ดีมันจะมาลุมมาตุ้มมาลุมมาตอมอย่างสุนัขะเนี่ยเฮามีเมตตาต่อมันเข้าอาหารกินถึงวันเนี่ยโยมนะมันก็เลยคุ้นเคย
มันได้ตัวฮอน่ะลุ่มเนี่ยตุลุงเลี้ยงหมานะมี5 ตัว 6 ตัวกันเอาไปสักวัน 2 วันปิกไปในปตุกึดยากจะลงรถมันโยดใส่มันวันแข้งวันขานะแม่ถ้ามันเป็นคนอู้ได้มาไปไหนมาเนาะผมได้กินข้าวเอาขึ้นเนนก็ฝากขึ้นเนนก็พอไม่จะพอมุ่นนะเพราะนั้นก็สดาญาติโยมได้มีเมตตาเพราะว่าเมตตานี่ถ้ามีเมตตานี่เพราะว่ารับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขนะรับเป็นสุขตื่นก็แม้ว่าตื่นขึ้นมารับก็บ่ฝันหันร้ายคือตื่นตกใจแม้นว่าไปที่ตังใดก็มีผู้ห่มฮักไข้ภูงผีปีศาจน้อยใหญ่ปียาแปลงนี่ดอกนะภูงผีปีศาจน้อยใหญ่ปียาแปลงแล้วก็มีทำหลายข้อเลยลืมไปบ้างเนาะมันมีในธรรมนะสดาถ้ามีเมตตาเนี่ยเมตตาธรรมค้ำจุนโลกค้ำจุนโลกาถ้ามีเมตตามีเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหาต่อครูบาอาจารย์อันนี้เป็นอันดีสุดยอดเนาะต่อไปอันนี้13 วิธี12 วิธีฝึกให้เป็นคนคิดบวกนะคิดบวกนี่ดีกันเนาะถ้าคิดลบนี่บ่ดีนะเพิ่นว่านะคิดบวกนี่ดีนะคือยิ้มเสมอวะเนี่ยจะไปยิ้มวันค่ำนะวิเด้อยิ้มวันค่ำเพื่อส่งลงวิญญาณส่วนปรุงว่าแล้วก็เป็นว่าซองทบทวนสิ่งดีๆในชีวิตสิ่งดีๆนี่มีอย่างศรัทธาเนาะก็เขาคิดว่าวันนี้เขาไปทำบุญที่ไหนทำดีที่ไหนโอ้วันนี้นี่ไปในเมืองกดจอดรถกดอินดูเนาะคนเท่าจะข้ามถนนกายนะไปเปล่าเปิ้นไปข้ามถนนเนี่ยโอ้เศษแก้วมี5 คนเปิ้นบาหันตาเปิ้นหันก็จะย่ำเศษแก้วเขาเอาขว้างให้อันนี้ขวดกระทิงแดงนะ แล้วมันก็เก๋ไปนะอันนี้ก็ทำความดีเนาะเนี่ยนึกถึงว่าวันนี้ทบทวนว่าวันนี้ชีวิตเราดีเพราะอย่างใดบางทีอย่างท่านพระครูว่าตะกี้พี่น้องเพิ่นทำความดีดูจากเมืองลี้มาตั้งแต่5 โมง มาถึงนี่ป11 โมงดูเนี่ยอันนี้มีความตั้งใจเนาะสดาเนาะตั้งใจกินตานว่าความจริงตานที่ไหนก็ได้นะแต่ว่าลองมาเปิดหูเปิดตาตัวนี่นะเปิ้นมาถ่ายทอดกันอีแม่ก็เป็นที่ใครพ่อใครกอยใครไปหันใครไปกินไปตานกับเปิ้นก็ให้ลูกให้หลานมาส่งเนี่ยกันนะแล้วก็มากินมาตานนี่มันปราบปลื้มปีติยินดีเนาะปีติยินดีในการบันเทิงในการกินการตานเนี่ยนะทบทวนในสิ่งดีๆในชีวิตเราแล้วก็ข้อ3เพื่อรางวัลตัวเองนี่รางวัลตัวเองวันนี้นี่เขาเป็นคนบาดจมบาดเดือดเพื่อลูกเพื่อหลานตันเต้าก็อยู่ถ้อยฟังกรรมนี่นะเนาะเป็นบุญเนอะเขามีลูกมีหลานที่อยู่ถ้อยฟังกรรมที่บ่ลึกบ่หนาว่าอยู่ก็อยู่ว่าไปก็ไปนี่นะเป็นบุญถ้าว่าลูกไผ่อยู่ถ้อยฟังกรรมเชื่อฟังบ่ลึกบ่หนาเพิ่นว่าโตเป็นคนที่โชคดีเนาะเริ่มหลายข้ออยู่เนี่ยข้อที่4ข้อที่4นั้นเลิกเป็นคนขี้บ่นขี้แซมอันนี้เข้าท่าเลยเนอะเป็นเข้าท่านะพูดถึงว่าเวลาเป็นพ่อก็ดีเป็นแม่ก็ดีคนเฒ่าเนาะลูกหลานเพิ่นก็ลุกมาเมื่อเจ้าเพิ่นย่ำตานตื่นกันเตื้อกึ่งดึกดื่นกึ่งคืนก็มาจมอยู่หันแบบเนี่ยเพราะว่าคนเฒ่ามี3 อย่างมี2 อย่างเพราะว่าคือลูกหลานฮักนั้นยากสักหน่อยมีน้อยเดียวเพราะว่าคนเฒ่าปากหวานลูกหลานก็ฮักนี่แต่ว่าคนเฒ่าปากนักลูกหลานก็จังนี่จะไปปากนักนะอุ้ยเนอะไม่ใช่ปากนักนะกันห้อมปากทำแล้วมันก็นั่นบาแล้วนะไอ้หนอจำเต้ก็ห้อมห้องเขาลุกมันก็ตื้มลุกเนี่ยมันถึงอ่อนละอ่อนนะเด้มันลุกขวายข้อที่5ชื่นชมสิ่งรอบตัวชื่นชมสิ่งรอบตัว
ก็อย่างเดียวเนี่ยท่านอาจารย์พระอาจารย์อรุณตะกี้นี่เปิ้นว่าเปิ้นปลูกหนุนเอาก้ามหนุนมาปลูกโดยนี่เปิ้นบอกว่ามันใช่อุ่นใจกินนะตุลุงถ้ามันปลูกมาแล้วเนี่ยนกหนูมันได้กินเท่ากับได้บุญอ่ะแต่กันเนาะเป็นนกเป็นหนูได้มากินหน่วยส้มสุกลูกไม้ที่เขาปลูกมันก็ได้บุญนะเป็นพืชไม้ที่นกหนูกินได้บรรนุนแล้วก็เขาก็ข้อที่หกเป็นว่าอยู่ใกล้คนที่คิดบวกเนี่ยคนคิดบวกเหมือนกันนี่ก็คือเป็นคนที่อู้กันได้นะไม่ใช่ว่าคิดไปทางลบถ้าอู้คนหนึ่งอู้อย่างนะหันต่างกันเนี่ยมันถึงก็เดียวก็พิษกันถ้าหันต่างนี่นะเนาะข้อที่7ข้อที่8เดี๋ยวจะจบละข้อที่8เพราะว่าห่างอ่านธรรมะคำคมข้อคิด อ่านธรรมะคำคมข้อคิดหนักๆเนาะทุลุงก็ค้นคว้าถ้าว่าอันใดดีทุลุงก็เอามาตีแผ่เนาะให้กับศรัทธาได้ฟังกันแต่ความจริงนี่คำคมมันก็มีนักอยู่นะแต่เฮาอู้มันบ่คมเท่าใด บางทีทุลุงก็เอาทำตุอุ้ยมาเทศทำตุอุ้ยนี่ก็คือหลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมแล้วก็ท่านพระอาจารย์สมเพชรปัญญาโนเนี่ยอย่างพวกเจ้านี่จะเอาทำตุอุ้ยเขานะเอาทำตุอุ้ยมาเทศคือศรัทธาได้ฟังเนาะก่อนพอยาวสักใดนะอัลลัมพบทไปแล้วก็สักใดสักชั่วโมงนะแล้วก็มาข้อที่9นะข้อที่9คิดถึงคนที่ลำบากกว่าเรานี่ลองพอรอดศรัทธาเนาะคนที่ปนทุกข์ผ่านอับจนลำบากกว่าเฮาได้มีเปลอะเปิดเต๋อต้นลงไปหันคลิปที่ไผ่นะแม่จันก็เลือนใสหรือว่าไผ่ส่งมาให้พอนะมีหมาตัวหนึ่งสดาสุมาเด้อสุนัขะนี่นะมันตึกแอวมาฮะเนาะนะหมุนตั้งก้นมันมีละมันเตียว2 ขาก็มันยังไปได้อยู่นะเขาก็ว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันสัตว์มาจากดาวดวงดาวพอนี่แล้วก็เปิ้นบรรยายธรรมตัวเนี่ยเปิ้นว่าความไม่สมดุลมันก็มีมันผสมดุลซะดาเปิ้นทุกข์ผ่านลำบากกว่าเฮาก็มีเยอะแยะมีมากมายเอาทุกข์มาอีเปิ้นทุกข์หรือเฮาก็นักลองไปพอกะต่างประเทศก็ดีที่ไหนที่หนึ่งนะเปิ้นอยู่ปืนสะพานมีบ้านเป็นคนจรจัดนี่นะเปิ้นว่าเป็นคนที่ว่ามีหัวนอนปลายตีเนี่ยมีนักนาสดาเนาะเปิ้นอยู่ไปกินไปบางทีนี่นะอีแม่ไปเซาะที่ในถังขยะมากินก็มีนะสดาเนาะเนี่ยอย่างเมืองเฮานี่ยังดีอยู่นะประเทศอื่นนี่กันเนาะที่เปิ้นมีหัวป๋อมปกคก เป็นดีนดูนะเป็นโรคขาดอาหารมีก็ขี้ปุ่มนะพอละอ่อนก็อย่างคนแก่เพราะว่าขาดสารอาหารนะเนี่ยสดาญาโยมเนาะจะไปเป็นว่าคิดถึงคนที่ลำบากกว่าเฮาอย่างว่าเฮามีพยาธิพยามออีนะพยาธิพยามออีคนเปิ้นเจ็บป่วยหรือเฮาก็มีนักถ้าไผ่ไข้หันนะไปผ่องโรงพยาบาล ที่โรงยานั่นนะโยมนะโอ้ปรากฏว่าโรงยานี่มันมีหั่นหมดเกิดแก่เจ็บตายนะมีหั่นหมดนะหลวงเนอะเกิดก็เกิดหั่นเนาะเปิ้นฝากท้องเนาะเจ็บก็เอาไปโรงยาบางครั้งบางทีเกิดประสบอุบัติเหตุอยู่กับรถกับลาก็หามเข้าโรงหมอรถวีวอไปแล้วเนี่ยมันอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายก็ไปพุ่นอาสนะเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายมันมีที่โรงพยาบาลเขาอยู่ดีกินได้อยู่บ้านอยู่จอนี่เหมือนภัยมันเจ็บมันเป็นอย่างนั้นอีแม่ลองไปโรงยากะโอ้อินดูหมอเนาะเดี๋ยวนี้ซ้ำหายเนาะสดาเนาะจะไปเจ็บจะไปเป็นเนอะขอให้อีแม่เขาอยู่ดีมีสุขจะไปได้เข้าโรงยุคโรงยาเนอะโรงยุคโรงยานี่เฮ
เอาเมื่อยให้มันดีนี่มันดึงหายหมดอ่ะ มันเหม็นก็ยานั่นหรอกนะมันดึงสับน้ำอบน้ำหอมเนาะข้อสุดท้ายข้อที่10เนอะโยมเนอะเดี๋ยวจะจบละช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขถ้าเราช่วยเหลือผู้อื่นให้เป็นสุขนะอย่างที่หงยุกหงยาเนี่ยสดาบางทีปีไหนเปิ้นก็นิมนต์ตุเจ้าไปรับบิณฑบาตแล้วก็เปิ้นจะนิมนต์ตุลุงก็เคยไปโรงพยาบาลป่าซางก็เคยไปโรงพยาบาลดอยหล่อก็เคยไปแต่ว่าก่อนที่จะไปเปิ้นก็นิมนต์ตุลุงไปเยี่ยมคนป่วยโอ้คนป่วยนี่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเขาเปิ้นนอนที่ห้องรวมก็มีห้องพิเศษก็มีเอาไปเนี่ยเปิ้นยกมือไหว้สองอินดูตุลุงก่อมจ้างจะใดก็ใหม่มือไปมัดมือเนี่ยเอาปันหอมปันหายนะอุ้ยเนอะนะเนี่ยหน้าเป่งตาเป่งแท้ปวดตู้พวกนั้นได้ออกของยานะมันใจดีด้วยเนี่ยอาหารชายผ้าเหลืองแล้วมันก็ดึงใจดีเนี่ยแต่ก็หันเป็นประจำที่ท่านพระครูอภิวัตรพร้อมด้วยหมอเนี่ยเปิ้นไปเยี่ยมคนไข้ที่เปิ้นติดเตียงห้องกาเนี่ยนะไปเยี่ยมไปใจคนที่เปิ้นเจ็บเปิ้นป่วยเปิ้นหันชายผ้าเหลืองหันตู้หันผ้ามาเปิ้นใจดีด้วยนะหายไปเก่งนึงแล้ว เนาะช่วยเหลือผู้อื่นให้เป็นสุขเลยก็หยุดความคิดลบแต่ไปคิดลบนะอุ้ยเนอะไปคิดลบเหลือศูนย์เดียวและสุดท้ายฝึกสมาธินี่แต่กี้ตุลุงก็ไปนั่งอยู่ที่หน้าพุ่นน่ะที่หน้าผาไม่ใช่หน้าผาเนี่ยที่หน้าที่หนตางฮะนะท่านอาจารย์พระอาจารย์อรุณนี่จิตเปิ้นนิ่งนะตุลุงไปพอเปิ้นนั่งนิ่มเป็นว่าเปิ้นเข้าสมาธิภาวนาอยู่หันจัดเหมือนตุลุงก็ว่าเปิ้นตื่นง่ายก็เตียวไม่นะเปิ้นภาวนาเหมือนเปิ้นนั่งอยู่หันนะแต่ว่าจิตเปิ้นนิ่งนะเนี่ยขอให้ฝึกสมาธินะแต่ถ้าว่าเปิ้นสมาธิที่เอาสวดมนต์นี่เปิ้นเอาเหมือน3 นาทีแต่ว่าเปิ้นแยกไปทำที่นี่เปิ้นไปสมาธิวันนี้เปิ้นขึ้นดอยลอยห้วยพดปุ่นน่ะส่องม่อนดอยเปิ้นว่าน่ะเอาไปแอวที่ดอยเนี่ยไปสันดอยโพดไปตังลุ่มปุ่นก็ไปปะสวนกาแฟก็กินกาแฟดิบมาเดี๋ยวขมบ่รอตุอีกด้วยแล้วเปิ้นก็ไปขึ้นดอยลอยห้วยไปนะนี่ก็เป็นเก็ตทำเล็กๆน้อยๆนักศาสนาเนอะบอกใครดุดต่างเอาละตอนนี้ตุลุงก็เวลาป่ายมา5 นาทีตุลุงก็จะลองเช็คเครื่องสักน้อยเนาะท่านมาหาเพื่อนก่อนเดียวเพื่อนจะมาต่อตุลุงปั่นกันคนน้อยเนาะ ปั่นกันคนน้อยเพราะฉะนั้นก่อนตะกี้ก็พี่น้องต่างเมืองฝางโทรมาบัดได้รับสักกรรมเนี่ยจะเป็นหน้านุ่งสุงซองตุลุงจ้ะ ที่โทรมาหลายสายที่บัดได้รับบางทีตุลุงก็เสียบแบตไปแบตมันเขาอยู่เฮ้ยเนี่ยมันขี้มดวนเลยเสียบแบตละไว้เนี่ยลองเช็คขึ้นนะโยมเนอะสัก3 นาที5 นาทีก็เดียวก่อนท่านมหาจะมาต่อ089 955 6506ตุลุงเอี้ยถ้าว่ามันจนกรรมมันมดเก่าก็ขอพี่น้องช่วยกันอู้ ช่วยกันอู้แต่ถ้าว่าภาคสนามไม่นะคนมาหอมกันคนนักบึดมันม่วนเฮ้ยมันจึงมีคำอู้เสริมมาทีน่ะแต่ถ้าว่ามันมีคนย่อมแย้มไม่นะมันอู้บ่ออกแต่ท่านมหาได้เปิ้นนิ่งได้กะท่านมหาได้อู้ได้ตลอดวันเลยโอ้เป็นที่น่าสักเสริญเยินยอได้แต่เนาะเจริญปอนครับน้องเบลครับชัดเจนเนาะครับวันนี้ฟังอยู่เด้อทุลุงเดี๋ยวน้องเบลวัดพุกปักสาธุพุกปักกันเด้อครับพระอาจารย์น้องเบลเจริญปอนไอ้สาเจ้าตุลุงไม่จันทิปะเจ้าแม่ฟังอยู่ไหนพ่อได้แหละแม่จันทิพจังซอแม่จันทิพแสงทองไงเนาะเจ้าแม่ไปเนอะแม่สบายดีเนาะเจ้ากำลังนั่งดูนี่เนาะท่านจะจบละดีละเจ้าพระเจ้ายินดีแม่เนอะสาธุแม่จันทิพเนี่ยตุลุงเคยไปบ้านเพิ่นละนะไปกับท่านพระครูวิมลสุตตาพรเพิ่นขึ้นครูเพิ่นเพิ่นนิมนต์ไป เพิ่นอยู่พุ่นตำบลอยู่สลับปีนะแม่เนาะ
เอา ไม่ เจ ใช่ ริญ ครับตุลุงครับ พ่อวินก็ ครับครับ โอ้สันคิดเล็กมาแล้ว ชัดเจนดีเนาะป่อ ชัดเจนจะดี ดีแล้วกะ ใหญ่เนอะ ทุลุงก็นั่งอยู่กลางศาลาหน้าพระประธานนี่คนเดียวอ่ะ โอ้โห ทุกเจ้าทั้งหลายพวกคนรับกันหมดแล้ว โอ้รับมาดิ อืม รับล่าดิ ยินดีนะป่อเด้อโอ้ ครับไม่ใช่ครับ แต่เจ้านี่ก็บุญธรรมนะเพิ่นมาวันค่ำคุ้มแต่ๆพ่อบุญธรรมเอ้าเจริญปอน ไม่ใช่แต่เจ้า อันนี้ยายพรเนาะยายพรรับดึกได้ รับเด้อ รับเด้อฟังเด้อทั้งฟังท่านมหาดำเด้อ ฟังท่านมหาต่อยายพรรับดึกจะไปรับดึกให้เนาะพวกเจ้าก็ฟังต่อทำเด้อ ที่ลูกอันที่เช้ามารอพระเจ้าเด้อ มากะวันนี้เสาร์เนาะเสาร์ บ้าน มี เรา นา เป็นนะ ฮะร้องวัวแดงกะ เจ้า ก็เดียวตุลุงจะประกาศให้หลังไมค์เขียนมาเด้อแล้วตุลุงจะประกาศ พระเจ้าเป็นอย่างอ่ะ ไปยังอู้อีมันหูเรื่องเอาทำกรรมก่อนหลังไมค์เด้อเจริญปอนก่อนเด้อยายพรนี่เพิ่นจะเปิดพยุดังแล้วก็มันจะก้องหน่อยนะ เอ้าเจริญปอน ข้าพเจ้าตุลุง อยู่ตังใด เจ้าพระแม่ทุกคนจังหวัดลำปางอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้า พี่น้องลำปางเนาะมาแล้ เจ้าว ชัดเจนดีเจ้า ดีแล้วฟังปฏิกิริยาเดี๋ยวฟังท่านมหาตอเนอะ เจ้าสาธุเจ้า พี่น้องลำปางเอ้าสายต่อไปเจริญปอนนิมนต์ท่านมหาเลยนะครับเนอะ เจ้าไม่หมดอันนี้เจ้า อันนี้ตังใดไหม โทรแจกน้ำร้อนจำตองเจ้า น้ำรัดจอมตองเนาะ เจ้า แม่ใจกะ ไม่ใช่ลุงมันไม่จ่ายเจ้า แม่หยัง ไม่เบิ่ม ฟังไปติ๊กเนอะ จ้า พี่น้องต่างปูนต่างอันน้ำรัดเนาะน้ำรัด เจ้า น้ำรัดจอมตองก็ฟังกันนักเด้อขอบคุณเด้อแล้วก็ตังพูดแห่งควงเป่ากาบ้านหลวงก็ฟังกันนักเจริญปอน เจ้าค่ะพระเจ้าตุลุงแม่สุเกียศิลพรสิทธิมันทองกระปุนเด้อฟังอยู่เด้อชัดเจนดีนะเจ้าตุลุงกลับไว้จ้าเด้อสาธุเจ้า ขอบคุณเด้อแม่สุแก้วเนาะก็ตุลุงได้จดเด้อได้จด อ้าวเต็มสายเนอะเจริญปอน ไม่จ้าเจ้าตุลุง แม่อยู่ตั้งใด แต่ก็แรงมาให้น้ำเย็นนะเคยยังฟันแต่ว่าทำฟังที่สามฟังเด้อ พี่น้องลำปางเนาะแม่กองแรงที่สามฟังทุกสวนทุกโอ๊กทุกคืนน่ะ ฟังตึงวันผู้ก็ถ่ายทำเนาะผู้ก็ฟังทำ ฟังคือเดิมได้ฟังธรรมะเนาะถุ่มรับอ่ะ สาธุยินดีเนอะแม่กองแรงเนอะ เจ้าเจ้า ธุโทรไหมก็ได้ใจแล้วโทรมาแถมเจริญปอน เจ้า แม่น้อมเนาะ เจ้า แม่น้อมจากตาจาง กันนึกว่าเจ้าตุลุงสิบ่ใจมียองสักหน่อยแต่ พวกเจ้นี่ยองนี่ภาคสนามนี่เป็นลาวอยู่ อุ่นอู้ลาวก็ปลาเล็ดไปพ่อง เจ้า ขอบคุณแม่น้อมฮะ ท่านมหาเพิ่นสร้างเพิ่นจองเหรียญมาเพิ่นก็แรงว่า ได้กะสั่งจองเหรียญที่ท่านมาหาเนอะได้ ก็เพราะว่าลุงตู้นะกะตัวบัตรีจ้ะ สั่งเตี้ยนท่านมหาเนอะตุลุงได้ไม่รับผิดชอบเพราะว่าเปิ้นว่าตุลุงขี้ลืมอ่ะถ้าไปโทรสั่งตุลุงนี่จะบัดได้เลยเจริญปอนเนอะแม่เนอะแม่น้อมจากตัดจางเจริญปอน เจ้า แม่อยู่ไหนฮัลโหลแม่อยู่ไหนครับ ฮะ แม่อยู่ไหน ผมว่าอย่างนะเจ้า พี่น้องต่างดอยสะเก็ดเนาะพี่น้องดอยสะเก็ดเจริญปอน ใช่ไหมเจ้าตุลุง อันนี้แม่สายทองกะ ไม่ใส่ฝนเจ้า แม่หลงสายฝนสายเหมือนกันแต่สายฝนเนาะ เจ้า
ฟังชัดเจนนะแม่หลวงเนาะเจ้าชัดเจนเจ้าโอ้สาธุสาธุเนอเจ้าพี่น้องพี่น้องหลายปิงหลายปิงก็หนองพระขาวเจริญปอนเป็นสายเดียวสุดท้ายเนาะท่านมหาเพิ่นมารออยู่นี่ละเจริญปอนคุณลุงก็จะไปพักผ่อนนอนรับพวกเจ้าก็ลูกเจ้าตื่นเจ้า แม่มอู้นั้นก็วันนี้ก็ช่วยกันประคับประคองจะเหลือเวลาให้ท่านมหาหลายน้อย เพราะว่าเพิ่นมีกำอู้นัก คุณลุงก็จะเอาไอ้ตะอี้ก่อนเนาะขอน้อมถวายครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพเน้อที่เพิ่นฟังตังวัดตังวาแล้วก็เจริญพรสถานญาติโยมพวกเจ้าก็ปักกันเนาะตี3 โมงก็มาอู้มาจากันต่อคนละชั่วโมงคุณลุง3 โมงถึง4 โมงท่านมหาก็5 โมง4 โมงถึง5 โมงกันแล้วรับต่อไปเนาะแล้วตอนนี้ได้เวลานิมนต์ท่านมหานะครับผมไหว้สาครับ2 คนพี่น้องวันค่ำเนอะสถาขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3 ประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์คุณศีลธรรมกรรมฐานคุณของครูบาอาจารย์ได้มาปกผมรักษาปกปักรักษาอย่างครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาอย่างศรัทธาเท่าแก่อีพ่ออีแม่ผู้ใฝ่ในธรรมผู้สนใจในธรรมทั้งหลายที่ได้ติดตามรายการสารธรรมในยามค่ำยามดึกในค่ำคืนวันนี้ทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเนอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลผลอันประเสริฐจงบังเกิดมีกับอีพ่ออีแม่ทั้งหลายโดยอานิสงส์โดยผลบุญที่ปั้มเป่งกันมาได้ฟังน้ำฟังธรรมได้น้อมจิตน้อมใจอยู่ใกล้พระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ชื่นชมบุญของกันและกันตลอดทั้งวันนี้เป็นเรื่องของบุญเป็นเรื่องของกุศลเป็นเรื่องของการทำคุณงามความดีอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีได้รับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่เป็นโฆษกเป็นพิธีกรได้มาออกรายการสดเนาะในพื้นที่ของม่อนพระศรีสองเมืองเป็นการทำรายการสดของทีมงานถ่ายทอดเสียงตังวิทยุจากวัดไฟหินตลอดถึงทีมงานของวัดไฟหินซึ่งมีการบันทึกเป็นภาพวิดีโอโดยเป็นไลฟ์สดโดยออกอากาศทั้งวันศรัทธาทั้งหลายเอาอีปออีแม่หลายคนก็ได้ฟังการรายงานเนาะเป็นการรายงานก็เป็นการพบปะกับศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเป็นรายการสดจากม่อนพระศรีสองเมืองตั้งแต่ตี 3จนมาถึงบัดเดี๋ยวนี้ศรัทธาทั้งหลายแล้วก็จากนี้ไปแห่มประมาณสัก1 ชั่วโมงก็จะได้พบปะศรัทธาอีปออีแม่โดยอาตมาภาพพระมหาสมชาติลูกหลานของอีปออีแม่ทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวรับผิดชอบดูแลเอาธรรมะเอาข้อคิดสกิดใจมามาจากับอีปออีแม่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นการจัดรายการเนื้อศรัทธาว่าได้เป็นการมาแสดงพระธรรมเทศนาโดยทั่วไปขึ้นมาตั้งนะโมกายกนิเขปบทคำภาษาบาลีขึ้นมาแล้วบรรยายไปตามนั้นบรรยายเนอะก็เป็นการจัดรายการทางวิทยุที่เป็นการเอ่ยต่อกันเป็นการสื่อสารกัน2 ทางอาตมาเป็นคนอีปออีแม่เป็นคนฟังแล้วก็สื่อสารกันโดยมีการสื่อสารทางตรงก็โดยการติจายังไปแล้วก็เปิดสายฮื้อได้ได้จากันเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาเปิดห้องว่าเป็นการรายการสดถ้ารายการแห้งก็คือบันทึกไว้แล้วก็ส่งไปจะโทรไปถามยังก็บอกฮู้กันแล้วศรัทธาจบเวลาก็จบไปแต่อันนี้เป็นการจัดรายการสดที่อีปออีแม่ตั้งหลายสักกามทางอาตมา
ได้นำเสนอเนื้อหาสาระธรรมไปส่วนหนึ่งแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ได้โทรมาหากันเนอะเอาวันนี้ตะกี้ได้ยินเสียงโยมแม่กองแรงโยมแม่กองแรงจากบ้านตรงโป่งบ้านติอาตมาเป็นบ้านเกิดของอาตมาเป็นบ้านติอาตมาได้เรียนหนังสือติหันแล้วก็มีโรงเรียนติอาตมาภาพมีลูกมีหลานเรียนติหันมีพ่อมีแม่มีคนในหมู่บ้านชุมชนเรียนติหันแล้วก็ระยะต่อมานี่นักเรียนมันน้อยลงครูก็น้อยโดยนักเรียนศรัทธาจำเป็นต้องเสาะครูมาเพิ่มมาเติมก็เป็นเหตุที่ทำให้อาตมาได้มาบวชในครั้งนี้เพื่อจะช่วยลูกช่วยหลานช่วยคนในหมู่บ้านในชุมชนของเฮาซึ่งก็มีคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นติดตามรายการทางวิทยุนี่แหละมาเมื่อแล้วท่านหนึ่งก็มีโยมแม่กองแรงโยมแม่ยายลบยายแก้วแม่ยายคำแม่ยายน้อยเนาะหลายคนหลายท่านที่เปิดฟังรายการในคลื่นสีขาวของเฮาก็ฟังอยู่เนอะก็อาตมาได้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคลื่นสีขาวในพื้นที่ของจังหวัดลำปางมาร่วมงานกับครูบาอาจารย์ที่ดอยนางแก้วอีปออีแม่คนบ้านเฮาเนอะที่เป็นคนดูแลอาตมาตั้งแต่เป็นละอ่อนทารกาเด็กน้อยมาแล้วจนมาเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ได้รับการอุปถัมภ์ดูแลจากพี่น้องศรัทธาวัดตรงโป่งบ้านตรงโป่งได้ใส่บาตรให้อาตมาได้มีโอกาสได้ฉันเข้ามีกำลังวังชามาทำความคุณงามความดีให้อีปออีแม่ได้ชื่นชมได้บุญได้กุศลโดยในขณะนี้ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากอีปออีแม่บ้านตรงโป่งเนอะบ่ได้ลืมภัยตีว่ามันห่างเหินกันไปก็เนื่องจากว่ามีภาระหน้าที่จะต้องทำโดยเฉพาะเรื่องโรงเรียนบ้านตรงโป่งของเฮาศรัทธาพี่น้องก็จำเป็นต้องไปทำการทำงานไปเสาะในพื้นที่ที่เฮาอยู่แล้วมันสะดวกในการที่ศรัทธาญาติโยมเพิ่นจะได้มาช่วยเหลือดูแลโรงเรียนตรงโป่งก็เลยได้มารับภาระหน้าที่ดูแลสถานธรรมให้กับหลวงปู่พระราชธรรมาลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6วัดบุญญาวาสวิหารซึ่งมีสำนักปฏิบัติธรรมเรียกว่าอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีตำบลโตกหัวจ้างบ้านโตกหัวจ้างตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางพี่น้องบ้านตรงโป่งของเฮาก็หลายคนที่ได้ไปแอวหาแต่หลายคนก็ยังบ่เคยไปหันที่อยู่ที่ปฏิบัติธรรมที่อาตมาไปรับผิดชอบดูแลกำเตื่อเนาะวันหน้าก็คงอย่าได้ไปแอวไปพบไปปะไปหู้ไปหันที่อยู่ที่กินของลูกของหลานของตุลูกตุหลานที่ไปอยู่ที่หันก็จะเอาบุญนั่นแหละที่ไปปฏิบัติธรรมที่หันมาฝากกับศรัทธาพี่น้องบ้านตรงโป่งของเฮาเนอะศรัทธาพี่น้องตังลำปางบ่เดียวก็ติดตามฟังกันอยู่เยอะอยู่นะในสถานีวัดบุญญาวาสวิหารพี่น้องตังแจซ้อนก็ฟังกันอยู่เนาะพี่น้องแจซ้อนกันเดียวก็เนอะใจเย็นโยมคุณป้าหมอก็ดีโยมแม่ฉลาดก็ดีหลายผู้หลายท่านด้วยกันตะคืนโทรมาบ่ได้อู้กันดีอีปอพี่น้องตั้งใจซ้อนโยมป่อเปิ่นโทรมาอู้กันพอดีมันสายวุ่นวายไปหมดก็บ่ได้อู้ได้จ่ากันสักกรรมก่อนเนาะเข้ารายการแล้วสักกรรมได้อู้เนื้อหาสาระธรรมแล้วก็จะเปิดโอกาสให้อีปออีแม่ตั้งเมืองปานตั้งลำปางผ่องตั้งพี่น้องตั้งแม่ขาจานเวียงปะเป้าเชียงไฮ้หลายอำเภอด้วยกันติฟังอยู่ทั้งแม่สวยก็ฟังเนอะตั้งแม่สายพุ่นกับฟังตั้งแจ้งของแจ้งแสนพี่น้องตั้งถาดตอนพี่น้องชัยประการพี่น้องตั้งเมืองฝางลีละปูนฟังอยู่กันหลายที่หลายแห่งขึ้นไปแล้วก็ศรัทธาพี่น้องถ้ามีตาทิพย์ก็จะดีนะอย่างท่านพระอนุรุทธะนี่ก็ขึ้นไปกำเดียวนี่ก็จะหันวิทยุว่ามันวางอยู่ที่ไหนกันพ่องบ้านไผ่พ่องเปิดวิทยุฟังอยู่อีนะแต่บาเดียวก็ได้แต่ใช้จินตนาการของตัวเขาไปก็กึดถึงอีปออีแม่ว่าบางพ่องก็นอนฟังบางพ่องก็นั่งฟังยักการกันไปบางพ่องก็นั่งประนมมือแต่ฟังก็มีนะศรัทธาทั้งหลายอาตมาภาพดีใจหลายคนติดฟังแล้วก็บ่ฟังบ่ได้โทรมาหาโทรมาฮื้อกำลังใจบางพ่องก็โทรหน้าไม่แต่ว่าช่องโทรหน้าไม่ก็คือโทรมาตอนที่อาตมาจัดรายการเนี่ยมันคนที่เปิ่นโทรมาก็โทรมานักอย่างที่ตุลุงยองเปิ่นจัดตะกี้นั่นนะพอเปิดโอกาสต่ออั้นเนาะศรัทธา
สถากะโทรมาโย่นกันมาโทรกันมาโทรติดแล้วฮับบัตรตันก็มีนักนะเช่นเดียวกันที่อาตมาจัดอยู่คณะนี้ถ้าเปิดสายสักกรรมเนี่ยโอ้โทรมาบางพ่องก็โทรติดแล้วก็ฮับบัตรตันบางพ่องก็ได้ฮับแล้วก็อู้จากันบะเมินก็ขอให้อีปออีแม่ได้เข้าใจเนอะคนที่จัดรายการนี่ก็อยากจะอู้เมินแต่ว่าโอ้กระตึงบุญมากันขยุกหันคนนี้ก็โทรมาคนนี้ก็โทรมาก็เลยกลายเป็นว่าจำเป็นอยากจะฮับทุกเสียงทุกสายถ้าฮับบัดได้ฮับบัดตันจะได้ก็ขอสู่มาอภัยเนาะกระเดียวก่อนเนอะช่วงนี้บ่ฮื้อโทรเถอะนะฝั่งโทรมาเถอะนะแม่ยายพรนี่ห้ามเลยละฝั่งเตะใจเย็นฝั่งโทรมาเถอะศรัทธาทั้งหลายบัดเดี๋ยวนี้เนาะอาตมาเนี่ยเท่าที่ได้ออกมาทำงานทำการกับครูบาอาจารย์มารับใจครูบาอาจารย์ได้มาจัดรายการธรรมะกับศรัทธาญาติโยมก็ได้เกิดความรู้สึกขึ้นมาอยู่หันอย่างหนึ่งได้เกิดข้อคิดสะกิดใจขึ้นมาในจิตใจของตัวเองได้ไปปะคนหลายๆโดยเฉพาะที่เดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษาอยู่ในคณะนี้ไปปะไปพบบุคคลต่างๆแตกต่างกันไปเนอะศรัทธานิยามของความสุขของคนนี่แตกต่างกันไปโอ้อาตมาเดินอยู่เนี่ยโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนี่นะจะหานค้นปั่นรถถีบกันเป็นหมู่ศรัทธาผ่านเข้าไปม่วนกันนะพ่องกับปันแบบรถแข่งเนี่ยศรัทธาแป่นปั่นเร็วๆนั่นนะเป็นกันเป็นหมู่บางพ่องกับปันจ้าด้วยกันอู้จากันไปงุ้งยิงไปหม่อนกันไปบางพ่องก็หล่นวิ่งกันศรัทธาวิ่งกันเป็นหมู่ก็มีวิ่งเดียวก็มีบางพ่องก็เดินออกกำลังกายกันไปก็มีบางพ่องก็เดินทุดงก็มี อย่างอาตมาภาพก็เดินตัวเดียวไปก็หม่อนของตัวเก่าไปความสนุกสนานของคนเฮาต่างกันบางพ่องก็บ่วิ่งบ่เดินแต่ขับรถแอวกันศรัทธาเขาก็ว่าวันนี้วันหยุดก็พอมันก็บ่ใจวันหยุดนะเป็นวันธรรมดาเนี่ยแต่คนอย่างว่ามาแอวกันครับรถบุ๋มซ่อนกันเป็นหมู่โดยกวนกันเป็นปุ๊กไปพุ่นศรัทธาเอารถที่เป็นห้องว่าช็อปเปอร์นั่นน่ะดุมไปเนี่ยมันตึงแซงรถปิกอัพแซงรถเก่งวุ่นศรัทธาอันนั้นก็คือความสุขของเขาเนอะเขาม่วนเขาล่ะวันได้เบิ่นบุ๋มมันม่วนเหรออันเนี้ยที่อยู่ดอยนางแกเนี่ยต้องฟังตึงวันหลายกลุ่มหลายก๊กหลายกวนเพราะว่าเส้นทางสายนี้วิ่งจากเชียงใหม่มาถึงแม่ขจานบางทีเขาไปถึงปุ้นเชียงไฮ้ปุ้นเขาก็ตีกลับมาแหมศรัทธาวิ่งไปกินกาแฟที่เชียงใหม่กันอันนี้เป็นกลุ่มของเปิ้นมีความสุขนิยามของความสุขมันต่างกันบางพ่องมีความสุขกับการกินนี่แจงบ่เจ้ามากินที่ไหนดีฮะร้านไหนลำฮะคือเสาะหาที่กินเสาะหาที่กินประเดี๋ยวนี้เสาะยากแล้วเนอะศรัทธาทั้งหลายเพราะว่าร้านอาหารต่างๆเขาทนพิษเศรษฐกิจบ่ไหวพ้นเรื่องของโควิด-19 นี้บ่ไหวศรัทธาเพราะว่าโควิด-19 สร้างปัญหาคือกับร้านค้าร้านอาหารนักเนอะไผ่บอกกล้าไปกินข้าวนอกบ้านแล้วกินข้าวในบ้านกันไปเป็นส่วนใหญ่ส่วนนักอาตมาผ่านร้านอาหารแต่ละตีละแห่งที่เคยเดินไปสมัยก่อนเนี่ยกุดเตือไปเข้าแถวก็เปิ่นไปถึงร้านนั้น11 นาฬิกามีอยู่ร้านหนึ่งระหว่างเชียงแสนกับเชียงไฮ้เนี่ยศรัทธาอาตมาเคยไปพักแล้วหันว่าเปิ่นจัดร้านงามก็เข้าไปเป็นว่าไปรอคิวอาหารเปิ่นนี่ไป11 โมงศรัทธาหิวก็หิวเข้าง่ายก็บ่ได้กินกันกำเตือกับครอบครัวไปแอวกันปัดโถกว่าอาหารเปิ่นจะมาส่งเที่ยงปลายคนเข้าแถวกันหัวจิ๋มศรัทธาเป็นครั้งแรกที่อาตมาคิดว่าตั้งตีต่อไปถึงบ่เข้าแห่เมาะร้านจะนี้ไหวด้วยนะเพราะมันหิวคนหิวก็ล้อนาบุตรนางงอกันปรับไปเที่ยวนี้เดินผ่านร้านอาหารไปมีป้ายประกาศติดอยู่หันว่าขายหรือให้เช่าวะศรัทธาเศรษฐกิจแบบธรรมดาเลยเนอะช่วงนี้อินดูเขาใต้กาคนติวาตะกี้นั่นก็หมายความว่าบางพ่องก็มีความสุขในการกินไปเสาะกินหั่นกินนี่แต่ตอนนี้ไปบ่ได้แล้วจำเป็นล้ำก็กินที่บ้านปลอดภัยไว้ก่อน
ดีกว่าจะเอาตัวไปเสี่ยงนอกบ้านมันบัดเสี่ยงกับตัวเก่าเสทาไปสนุกสนานนอกบ้านปิกมากลับมาเอาโลกมาแปดมาเปื้อนกับคนในครอบครัวในหมู่บ้านของตัวเก่าแหมติสิ้นปีนี่ที่เปิ่นเข้าดาวกันเนี่ยสถาเอาทำให้การแพร่ระบาดของโควิดโอไมครอนเนี่ยบัดเดียวนี้ก็ยังควบคุมกันลำบากอยู่บางจังหวัดนี่ถือว่าอาการนักเลยนะอาตมาเดินธรรมยาตราครั้งนี้นะสถาปิดหูดังกายคนก็ต้องปิดหูดังถ้าบางครั้งบางทีนี่อยากจะหายใจลงต้องแวะเข้าป่าไปหายใจไปหายใจสูดลมหายใจเข้าไปให้เต็มปอดแล้วเดินต่อไปแหมบ่ปิดจมูกบ่ปิดหูดังเดินไปเนี่ยศรัทธากลางตากลางตางถ้าตำรวจเปิ่นยับบ่เดียวเปิ่นปั๊บ5 ปันก่อนนะดุก็จำเป็นนะต้องป้องกันตัวเองบ่หันหน้ากันนะอันนี้ท่านอาจารย์สมชาติกะว่าเราหู้จักได้จะได้อันฟังงานตั้งแต่สถานีวิทยุเปิ่นว่าเปิ่นเดินทุดงกำธงไปเหี่ยเจ้าก็ว่าถ้าจะแม่นละนะไปปะกันบ่หันหน้าหันตากันนะสถาถามกันแม่นแล้วสถานะบัดเดี๋ยวนี้ต้องปลอดภัยไว้ก่อนจะยังบักกรบัดได้ใครจะไปกินข้าวนอกบ้านก็ดีบางพ่องบางคนมีความสุขกับการไปแอวสถาขอได้ไปแอวสักหน่อยจะหม่นใจละวันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้แพลนไว้แล้วจะไปนอนที่ไหนจะไปแอวที่ไหนป่าครอบครัวไปแอวกันคนที่เปิ่นมีสตางค์บางพ่องเปิ่นก็เสียนราชการไปแล้วเอาละถึงเวลาเฮาได้พักผ่อนละก็มีทริปท่องเที่ยวกันไปเปิ่นก็ปากันไปแอวไปหันไปนี่ไปเชียงลุงไปเชียงตุงไปต่างประเทศข้ามไปแอวหาพี่น้องต่างฝั่งลาวก็ดีไปหาพี่น้องที่ฝั่งลาวก็มีบางพ่องก็ไปแอวเมืองจีนบางพ่องมีตังนักหน่อยไปแอวที่ยุโรปหรือว่าบางทีคนที่เป็นชอบธรรมะธรรมโมก็ไปแดนพุทธภูมิประเทศอินเดียบางพ่องก็ไปแอวกินอาหารที่เวียดนามสถาทั้งหลายสมัยเศรษฐกิจยังดีอยู่นั้นสมัยที่ยังบ่มีโรคระบาดโควิดกันนั้นใครอยากจะไปไหนก็ไปได้หมดแต่พอสถานการณ์โรคระบาดโควิดเข้ามาเต่าอันสถาคนที่เคยไปแอวต้องยั้งว่าได้ไปแล้วไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เคยไปเคยม่วนเคยนานคนบืดนั้นเงียบดับปิงวันก่อนอาตมาไปแวะที่ไร่เชิญตะวันของท่านอาจารย์ววชิระเมธีท่านเจ้าคุณเมธีวชิโรดมเจ้าคุณรองเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรวิหารที่จังหวัดเชียงรายของเฮาแล้วก็เป็นเจ้าสำนักหรือว่าเป็นผู้อำนวยการเนาะสถาบันวิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันอดีตบักก่อนนี่สถานที่จอดรถบ่มีที่จอดรถทัวร์การรถอย่างการจอดเป็นตับรถทัวร์รถตู้รถเก่งรถปิกอัพเต็มหมดที่ลานจอดรถวันก่อนอาตมาเดินไปสถานจากปากทางเดินไปประมาณ 6-7 กิโลไปถึงไร่เชิญตะวันมีรถจอดอยู่ 2-3 กันเป็นรถของวัดเหี่ยส่วนหนึ่งเป็นรถของญาติโยมที่ไปหาครูบาอาจารย์เหี่ยสักกัน2 กันเข้าไปในบักก่อนนี้เดินส่วนกันนี่ต้องลบกันบัดเดียวนี้ลงลึกบ่มีคนเข้าไปท่านอาจารย์ววิชระเมธีบักก่อนนี่เวลาบรรยายของเปิ่นเวลาติไปแสดงพระธรรมเทศนาตั้งนอกก่อนนักเวลาติดต้อนรับคนที่มาอยู่มาแอวหามาเยี่ยมมาสนทนาธรรมกับท่านเนี่ยแทบบ่มีเวลาได้เป็นตัวของตัวเองเลยสถาทั้งหลายบักก่อนอาตมาไปตอนเป็นฆราวาสท่านอาจารย์เป็นจะท่วมนิดเนื่องจากว่าบ่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยไปครั้งนี้ไปหันแม่นอาจารย์ก็จะอย่างสุมาเตถ้าอูกำบันเฮาก็ยังมารออย่างสามเณรน้อยนี่นะสุขภาพที่เคยอ้วนนะอ้วนปุกลุกเนี่ยเปิ่นไปไหนเห็นแล้วก็แปลกใจหันอาจารย์สุขภาพดีขึ้นบ่อ้วนอย่างบ่ก่อนก็พอได้สนทนาธรรมกับอาจารย์ก็เลยกราบเรียนท่านอาจารย์ไปว่าท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณบัดเดียวนี้รู้สึกว่าท่านเจ้าคุณสุขภาพดีขึ้นเนาะครับเนาะบ่อ้วนเหมือนบ่ก่อนนี่เนาะขอสุมาเถอะครับใจกรรมอย่างอีเนาะท่านอาจารย์ว่าเท่นะตั้งแต่โควิดมานี่เขาได้พักผ่อนขึ้นได้ออกกำลังกายได้เตียวเปิ่นว่าเปิ่นใจวิธีการเดินสถาเดินรอบไร่เชิญตะวันเนี่ย
บ่ฮู้กี่ไร่แล้วสถาเดินแอวไปเดินไปเดินไปบางเทื่อคนมาแอวหาเปิ้นก็ป้าเดินว่ะอาจารย์บอกว่าโอ้เดินแล้วสุขภาพเขาดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นน้ำหนักก็ลดลงความอ้วนก็ลดลงบัดเดียวนี้รู้สึกเบาสบายไปหันเปิ้นก็รู้สึกว่าเปิ้นเบาสบายแท้สถาวันนั้นเป็นบุญอย่างบ่ฮู้ไปปะกับครูบาอาจารย์แล้วเปิ้นมีเวลาสนทนาธรรมกับเฮาก็มีเวลาประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยสนทนากับเปิ้นมันเป็นความสุขแล้วสถาเพราะเฮานี่เลื่อมใสเปิ้นเลื่อมใสปฏิปทาของเปิ้นในเรื่องของการศึกษาก็ดีในเรื่องของการเผยแผ่ของเปิ้นก็ดีนำธรรมคำสอนที่เปิ้นเอามาสั่งมาสอนบทกลอนของเปิ้นก็ดีคำคมของเปิ้นก็ดียืมของเปิ้นมาใจลักของเปิ้นมาใจสตาเฮยครูพักลักจำอย่างที่เปิ้นคิดแล้วเฮาหันว่ามันเป็นกรรมของจองเป็นกรรมติดดีเป็นกรรมติดฟังแล้วมันเข้าใจง่ายก็เอามามาจากกับศรัทธาญาติโยมวันนั้นก็ไปกราบไหว้สาเปิ้นเปิ้นก็ทักทายปราศัยปฏิสัมพันธ์จัดดีศรัทธาจากนั้นก็ไปขอพักที่หันคืนนึงก็บอกเจตนาของเปิ้นว่าอยากไปพักที่สงบสักที่หนึ่งเน้อจะได้หันบรรยากาศที่สงบเงียบของไร่เชิญตะวันเปิ้นก็แนะนำบอกอันคนอุปถากว่าปาท่านอาจารย์เปิ้นไปทาครูบาเปิ้นไปเป็นปุ่นเน้อที่อันศาลาท้ายสวนที่หิมอันอ่างเก็บน้ำปุ่นเน้ออีน่ะเปิ้นก็ไปส่งดีใจศรัทธาสัพพยะสบายอยู่สบายคืนนั้นก็ได้นั่งปฏิบัติธรรมหันอย่างมีความสุขก็นึกถึงกุลของเปิ้นที่เปิ้นเขียนหนังสือคืดกรรมคืดคติธรรมอย่างต่างๆมาให้เฮาได้ใจเนาะศรัทธาทั้งหลายตอนเจ้าเก็บข้าวเก็บของเก็บขอบเก็บขวาเดินทางจะไปเสาะหาเปิ้นบ่ฮู้ว่าเปิ้นอยู่กุฏิหลังใดศรัทธาเสาะหาคนทั้งหลายก็บ่ปะก็พระสงฆ์ส่วนหนึ่งเปิ้นก็คงจะไปบิณฑบาตอีกส่วนหนึ่งเปิ้นก็ทำกิจกรรมของเปิ้นเฮาบ่ฮู้เวลากิจกรรมของเปิ้นเวลาเขาจะบิณฑบาตเขาก็จะจำเป็นจะต้องออกไปก็เลยไปซ้อหาไปปะจะโยมคนขับรถเปิ้นก็เลยไปจำเป็นไปลาคนขับรถเปิ้นว่าฝากกราบลาท่านอาจารย์ฮือเฮากำเนึงเพื่อเปิ้นจะซ้อหานิมนต์ไปจากเจ้าบอกว่าอาตมาได้เดินทางออกไปแล้วเนาะขออนุญาตเนอะขอบคุณที่อาตมาเอามาก็มีประมาณที่ศรัทธาพอเห็นเนอะตรวจสอบเห็นนะอาตมาจะเดินไปแล้วก็ลาเปิ้นมาอันนั้นก็ไปหาครูบาอาจารย์มีความสุขศรัทธาอันนั้นเป็นความสุขของอาตมาทีนี้กรีถึงไร่เชิญตะวันก็เพราะบักก่อนนี้คนที่เปิ้นมีความสุขไปหาครูบาอาจารย์นี่ไปกันทึดๆบัดเดียวบ่มีไผไปก็กลายเป็นว่าบางคนศรัทธามีความง่อมมีความเหงาพอบ่ได้ไปกินอาหารที่ร้านอาหารอร่อยก็ง่อมก็เหงาอยู่กับบ้านบางพ่องก็เอาโทรศัพท์เป็นเปื้อนไปท่องโลกออนไลน์ไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตของไผของมันไปมีเปื้อนตั้งเฟซตั้งไลน์ไปซื้อของตั้งเฟซตั้งไลน์เคยไปช้อปปิ้งก็บ่ได้ไปแล้วก็จำเป็นช้อปปิ้งตั้งเฟซตั้งไลน์ช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งมาบอกก่อนมีความสุขแต่เอาไปเอามาเดินหลอกกันว่าจะส่งของมาฮื้อของราคา 2-3 ปันจ่ายสตางค์ไปแล้วมาพอเป็นไฟฉายอันน้อยเดียวสตาเป็นไฟฉายที่เป็นเอาแจกกันที่งานศพน่ะโดนหลอกเต็มกับทุกอกทุกใจกันไปก็มีและส่วนหนึ่งมีความสุขกับการที่ได้ฟังน้ำฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ที่เปิดจัดรายการด้วยกันก็อย่างเช่นอีปออีแม่ตั้งหลายที่ฟังรายการสารธรรมอยู่ในคณะนี้บอกว่าถ้าบ่ได้ฟังวันใดนี้บ่ได้ฟังธรรมะบ่ได้ฟังครูบาอาจารย์เปิดเข้ารายการมาจากสารธรรมเฮือฟังนี่นอนบ่รับนะอาจารย์นอนบ่รับนะท่านวะก็แต่นะติดได้ฟังเปิดมาเนี่ยบางทีไฟดับก็ดีไฟฟ้าแม่ฟ้าสถานีเปิดปุ๊บไปนะโทรเข้ามาหาครูบาอาจารย์เศร้าศรัทธาทั้งหลายจนพอได้ปิดโทรศัพท์หนีบอกก่อนอาตมาว่าอาจารย์เปิดวาดแต่ก็ใจนะมาเจอกับตัวเก่าศรัทธาวันใดที่อาตมาบ่สามารถออกอากาศไปทางสถานีวิทยุไทยศรัทธาโทรมาแล้วคนนั้นโทรมาคนนี้โทรมาคนนั้นโทรมาคนนี้โทรมาบ่จ้างเนี่ยจะได้จำเป็นต้องปิดโทรศัพท์ไปก็จำเป็นเนาะศรัทธาเขาบอกว่าจะบอกจะได้เพราะว่ารายการมันออกมาได้เนื่องจากว่าไฟมันดับอินเทอร์เน็ตมันเสีย
ก็จำเป็นจะต้องปิดหนีกันไปวันผูกก่อยแก้ตัววันผูกก่อยบอกเปิ่นเอาว่าเพราะอะไรยังเนี่ยก็แล้วกันไปแต่ว่าก็ดีใจเนอะศรัทธาทั้งหลายที่ได้ฟังอันอีปออีแม่เปิ่นฟังรายการแล้วเปิ่นมีความสุขอาตมาเนี่ยมีคนหู้จักจากรายการวิทยุนักหนาเพราะว่าได้รับโอกาสจากครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรก็ดีตุลุงยองก็ดีอย่างออกอากาศรายการสดเนี่ยกุเตอศรัทธาเปิ่นแห่จะจดว่าอาตมาเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ของอาตมานี่เบอร์อะไรอย่างอาตมาก็บอกค่อยได้บอกพอมามีโอกาสที่จัดรายการที่นี่บอกหลายเตือเข้าหลายเตือเข้าหลายเตือเข้าศรัทธาเปิ่นก็จดตันก็มีคนจะโทรมาหาเบอร์ใหม่ๆนักหนาอยู่ศรัทธาทั้งหลายอย่างวันนี้ก็โทรมาบางผ่องก็โทรมาจองเหรียญโทรมาจองติอาตมามีแม่อยู่ไหนอีแม่อยู่จุนเพื่อนนะอีวะ อยู่จุนพะเยาเพื่อนโทรมาสั่งตุลูกคือจองฮื้อก็จำเป็นได้จองฮื้อนะในก็เป็นครอบครัวแล้วนะเขาก็คิดว่าเปิ่นเป็นพ่อเป็นแม่ก็ฮับภาระฮื้อเปิ่นก็โอนสตังมาฮื้อเหี้ยก็แล้วกันไปอาตมาก็เอาเงินสดใส่ฮื้อครูบาอาจารย์ที่นี่อันนี้ก็ถือว่าเข้าใจการตามนี้เนาะศรัทธาทั้งหลายอันนี้คือความสุขของแต่ละคนบัดเหมือนกันแต่ทีนี้อาตมาติอู้เรื่องความสุขหรือว่านิยามของความสุขของคนเขาแตกต่างกันนั้นมีสิ่งหนึ่งที่ศรัทธาที่คนเข้าใจว่าเป็นความสุขก็คือความสนุกสนานบางคนคิดว่าความสนุกสนานเนี่ยคือความสุขที่แท้จริงของชีวิตก็มีนะศรัทธาบางผ่องนี่ความสุขของเขาคือกันบัดแรงมาได้กินเหล้ากินยาได้พบปะเพื่อนฝูงได้ไปล่องคาราโอเกะได้ไปแอวร้านอาหารเอาละบัดเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเปิ่นปิดเห็นแล้วพับบาร์เปิ่นปิดเห็นแล้วไปบ่ได้ยะจะได้ก็ง่อมกกงกอยู่ที่บ้านเกิดความทุกข์ใจมาก็มีนะบางผ่องก็อดบ่ได้ลักไปเอามาไปม่วนไปนานกันดีในพับในบาร์สุดท้ายกลับมาบ้านมาจองเอาโลกมาแปดมาเปื้อนกับครอบครัวแหมติดกันตึงหมู่บ้านก็มีศรัทธาเพราะอะไรอย่างเพราะคนหนึ่งเปิ้นชอบสนุกเปิ้นบอกว่ามันเป็นความสุขของเปิ้นแต่สุดท้ายเอาความทุกข์มาฮือกับครอบครัวเอาทุกข์มาฮือกับคนในชุมชนก็หันก็ได้ยินก็ได้ฟังข่าวกันถึงวันนี้ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเนาะก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะสังคมของเฮาเนี่ยเปิ้นบอกเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตคืออะไรอย่างด้วยซ้ำไปสุมาเตอท่านอาจารย์พุทธทาสเปิ้นอู้กรรมติบางคนฟังแล้วก็เสียดแทงหัวใจบางคนเขาเกิดมาบอกว่าเกิดมาทำไมวะศรัทธาอันนี้คือคำอู้ของครูบาอาจารย์นะเปิ้นจะถามว่าหู้ละอย่างบัดนี้เขาเกิดมาเนี่ยอย่างเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรอย่างบางคนถามไปถามมาก็บอกหู้ว่าเกิดมาทำไมนะเกิดมาเพื่อจะเป็นป่อคนนึกอะเกิดมาเพื่อจะสร้างครอบครัวนึกอะเกิดมาเพื่อจะยะนั้นยะนี้แต่อันอะเนี่ยแล้วก็บางคนก็เกิดมาก็ได้หมออันได้นะบอกหู้เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลนี่บอกมีในจิตในใจเลยก็เลยบอกหู้ว่าเกิดมาทำไมคนเฮาพอบอกหู้ว่าคนเฮาเกิดมาทำไมความสุขมันก็เลยบอกเหมือนกันมันก็เลยแตกต่างกันไปศรัทธาเนาะบางคนถือว่าความสนุกสนานนะเป็นความสุขอย่างเช่นอาจารย์พุทธทาสเป็นประพันธ์บทกรมานั้นบอกว่าความความสุขทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหาเฝ้าไฟหาเธอก็สุขเธอฉันก็สุขเธอก็สุขทุกวันทุกเวลาแต่ดูหน้าตาแห้งเหี่ยวมันเป็นความสุขวะนี่วะอาจารย์เปิดบอกจะอันเพราะฉะนั้นผู้คนทั้งหลายพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายถ้าเขาแสวงหาความสุขแต่เขาจะต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วความสุขในชีวิตของเฮาเนี่ยมันคืออะไรอย่างกันแน่อันนั้นความสนุกสนานนี่มันเป็นความสุขแต่กะบางคนไปสนุกสนานมาสุดท้ายสิ่งที่ได้คืนมาคืออย่างศรัทธาคือความทุกข์ก็มีนะอย่างที่ว่านี่กะไปแอวไปแหวงกะไปแอวหั่นแอวนี่สุดท้ายกลับมาบ้านมาจองได้โรคได้ภัยมาฝากกับครอบครัวเหี่ยกลายเป็นความทุกข์ไปเหี่ยเขาจะต้องเข้าใจความความสุขใครๆทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหาแกก่อสุขฉันก่อสุขทุกเวลาแต่ดูหน้าตาแห้งยังแข็งใจ
อันนี้กรรมของท่านอาจารย์พุทธทาสเป็นประพันธ์ไว้ถ้าเฮาเผาตัวตัณหาก็น่าจะสุขแต่ถ้าตัณหามันเผาเฮามันก็สุขหรือเกียมได้เขาว่าสุขเนออย่าเห่อไปมันสุขเย็นหรือสุขไม่ดูให้แน่เอ่ยเอวะสถาต้องพอเฮ้อแน่นะสุขนั้นน่ะมันสุขแต่กับว่าสุขใหม่ถ้าไปแอวแล้วโอ้นำโรคภัยใครเจ็บมาสู่ตัวเก่าไปแอวกินเหล้ากินยากินข้าวปลาอาหารในร้านอาหารสุดท้ายไปพบสตางค์หมื่นมดแซดกลับมาบ้านมากินน้ำพริกน้ำพริกตาแดงอยู่บ้านกินน้ำพริกกับผักลวกที่เมียยะให้กิน ความสุขสุดท้ายกลายเป็นความทุกข์สตางค์ที่เอาไปนี่แต่เป็นสตางค์ที่เอาไปใจหนีเปิ้นไปแวะร้านอาหารด้วยเปื่อนด้วยฝืนนึกว่ามันมีตังค์มันจนเขาไปวะแต่หมอนั้นมันก็หู้ว่าเขามีตังค์จะไปใจหนีคนนั้นคนนี้จนเขาไปร้านอาหารไปถึงร้านอาหารกินเหล้าเมาได้ที่แล้วกากินเมากับเหล้าสั่งกลับมาคือสาวกินเนี่ยตัวบ่ได้กินสักคำสุดท้ายเช็คบิลเรียบร้อยปุ๊บเปิดมันว่าวันนี้คิงออกกันเนอะหาบ่ได้เอาตังค์มาตัวตัวเองจะเอาตังค์ไปใจหนีเปิ้นแต่ไปมีว่าสถาไปจ่ายค่าอาหารมาสุดท้ายเป็นความสุขอะไรอย่างเป็นสุขไม่ไปเหี่ยทุกอกทุกใจกลับมาบ้านสู้อีปออีแม่ทั้งหลายบ่ได้ฟังน้ำฟังธรรมอยู่ที่บ้านกินข้าวด้วยกันอยู่ที่บ้านฟังน้ำฟังธรรมวันเดียวก็นั่งยิ้มมีความสุขอยู่ที่บ้านท่านครูบาอาจารย์เป็นอู้จากันเรื่องการทำบุญสุนทรทานการกินกันตาลติดดอยนางแก้วได้ฟังแล้วอนุโมทนามีความสุขอยู่ที่บ้านอันนี้คือความสุขแท้นะอีปออีแม่ทั้งหลายเอาละวันนี้อาตมาก็อู้ถึงสารธรรมเรื่องของความสุขนิยามของความสุขของทุกคนแตกต่างกันไปต้องมาพอกันให้ดีว่าอันใดสุขใหม่อันใดสุขจริงอันใดสุขเย็นเฮาได้ห่ำได้เฮียนได้ฟังครูบาอาจารย์มากันนักแล้วอีปออีแม่ผ่านชีวิตมานักแล้วได้หู้แล้วว่าอันใดคือความสุขจริงอันใดคุ้มความสุขปลอมอันใดความสุขใหม่อันใดคือความสุขเย็นเขาเลือกได้แล้วก็ช่วยกันเนื้ออีปออีแม่ช่วยกันสร้างสมความสุขให้เกิดขึ้นนักขึ้นบอกลูกสอนหลานให้ลูกหลานได้พบความสุขที่เขาได้พบกันเอาละมีเวลาเหลือแหมน้อยนึงประมาณ10 กว่านาทีก็จะแบ่งปันให้กับอีปออีแม่ได้โทรมาอู้จากันอู้เอ่ยกันจะมาทักมาทายกันจากลำปางจากเชียงใหม่วันนี้เขาจะปากันไปแอวพี่น้องเชียงรายมาโทรมาผ่องพี่น้องลำปางโทรมาผ่องพี่น้องตังเชียงใหม่เมียงฝางชัยประการโทรมาผ่องก็ขอเชิญนะเอาเบอร์เดิมเนอะ0808844173 0808844173เริ่มมาแล้วเอาแม่จากตั้งได้เจ้าอีแม่วันนี้อันนี้เบอร์ใหม่กะบอกเคยหันเบอร์กำเตือแม่นิดหอยบงจากเชียงใหม่เนาะเดี๋ยวก่อนเนอะอีแม่เสียงอีแม่บอกออกเอาละแม่นิดโยมแม่นิดจากห้วยบงเชียงใหม่ล่ะเจ้าแม่แฝกใหม่เจ้าแม่นิดแม่แฝกแม่นิดเจ้าแม่แฝกใหม่เจ้าห้วยบงคาถาห้วยบงแม่แฝกใหม่เจ้าฟังก็เด็กเจ้าละเชียงใหม่เนาะฟังแล้วอินดูก่อนนี่ตั้งแต่เจ้ามาเสียงแห้งหมดแล้วนะแม่ฟังท่านมหาตั้งแต่ออกตั้งแต่มกจนทุ่มหนึ่งละถูกตายนะฟังคนเดียวเจ้าฟังตลอดนะเจ้าให้กำลังใจท่านมหานะเจ้าดูอัพปั่นกันคนน้อยนะเนื้อจะฮับสายอื่นก่อนเนื้อแม่เนื้อจะเริญปอนบุญรักษาแม่เนื้อแม่นิดจะเริญปอนเอาสลับสายแล้วสายต่อไปโยมแม่จันทรีข้าพเจ้าวันสาเจ้ายังแม่ฟังลูกอยู่นี่สาธุอีแม่โทรมาแต่เจ้าเฮาฮับตึงบัดได้หอมันเป็นยังไงมั่วลายมันฮับบัดได้ก็แม่พอในโทรศัพท์ก็นึกว่าบ่มีใครละเอียดกันนะกะฮับตึงบัดติดบ่เป็นอย่างเนอะแม่โทรมาแล้วเนาะตัวลูกสบายดีเนอะแม่เนอะแม่จะถามว่าที่พักนี่ที่ก่
อ๋อดีขึ้นแม่ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ววันนี้ได้พักผ่อนนะวันนี้แต่วานี่ได้พักผ่อนนักหน่อยก็ดีขึ้นแล้วเนอะเจ้าเจ้าบุญรักษาแม่นะจะสลับสายอีแม่ฟังสายอื่นพ้องเนาะแม่เนาะเจ้าเจ้าบุญรักษาอีแม่เจริญปอนแม่อุ้ยไม่อุ้ยไม่สาเจ้าท่านอาจารย์เจ้าแม่อุ้ยอินเจ้าฟังอาจารย์ตลอดนะเจ้าโอ้ดีกะอนุโมทนาเนอะถ้าสาบุญถ้าสาแต่ถ้าสาว่าดีใจด้วยเนอะสาธุแล้วถ้าสาสุขภาพด้วยเนอะเวลาเดินดงแล้วเจริญปอนขอบคุณแม่เนอะเอาสลับสายเลยเนอะเจ้าปั่นกันคนน้อยปั่นกันคนน้อยเอาแล้วโยมแม่จันคำกระบะใจเป็นละเจ้าไม่จำคำโอ้ดีแล้วจากไหนฟังจากสถานีไหนบอกเปิ่นจิมแม่ขจานเจ้าโอ้แม่ขจานเรดิโอเนาะเจ้าวันปลูกมาก่อนนี่ไปตัวเจ้าถ้าสารอาจารย์ถ้าไปเดินดงน่ะมาเจ้ามาถ้ามาแรงชงกาแฟอย่างกินก็โอ้ได้กะตีกับตีเดินนะเนี่ยอย่างก้อยเมียวำไหมใหญ่ถ้าไปถ้ากลับไปเดินเนี่ยแล้วถ้าลูกม้าตื่นมากินกาแฟอย่างลูก้าอ๋อฉันได้กาแฟดำเนอะแม่เนอะเอากาแฟดำมาเจ้าถ้ามันน่ะเอาละจ่าวันผูกป้ากันยูอูกันวันผูกเนอะบุญรักษาแม่นะเจ้าปั่นกันนิดน้อยฮับสายอื่นก่อนนะแม่นะลบก่อนน้อยนึงเจริญปอนโยมแม่สายทองจะไม่แต่เจ้าหาฟังตั้งแต่เจ้าว่าพระครูแล้วก็มีกรมแล้วก็ทุลุงนานแล้วก็เดี๋ยวนี้ต้องงานนะเนาะเดี๋ยวนี้หันในเน็ตแล้วเนอะเปิดเน็ตย้อนหลังดูอยู่นี่เจ้าดีกะมันเจ้าโอ้ดีแล้วโยมแม่เนอะอากาศมาป้อนหนาวแล้วนะนอดอยบนเนาะดีขึ้นไหมแม่แต่เมืองฝางบ้านเฮาของเอ็มพอจ้ะถ้ามาหาเดี๋ยวหนึ่งเราเพราะว่าอยู่ดีๆอย่าลิจีก้นหนีมันพ้นทุกกายทุกใจแกงกินนะเสี้ยนน้ำเปลี่ยนนิสัยว่าเป็นภัยพหอนหลอกใหม่สนุกมิไหนสุกทุกใกล้กระเทศเพื่อภัยเมื่อตายพิจารณาทีได้ดีได้หายขอบอกเพื่อนนายเมาเหล้าเมาจูขอหูขอควายมักเหล้าทำไปทุกใจเมื่อเท่าทุกใจเมื่อเท่านะเจ้ากำลังใจนะเจ้าสาธุเจ้าสาธุเจ้าว่าได้คำคมจากอีเวนเด็ดขนาดเนื้อสรุปการที่อาตมาเทศตะกี้ได้อย่างดีเลยเอาเจริญปอนอีเวนแนะนำตัวบอกให้ศรัทธาตั้งบ้านกับอาจารย์นะท่านมหาไม่สุเกียรติศิลาพรจิตเตี้ยมันห้องแบบปูนเนอติดตามอยู่เนอเจ้าฟังตลอดนะเจ้าเนอชัดเจนดีเนอท่านมหาดีแล้วฟังจนมาผ่านพระครูมาโพสมาตุลุงยองโพสมาถึงท่านพระมหาเจ้าติดตามตลอดเด้อเจ้าสาธุเจ้ารักษาโอ้เอแม่นี่ชัดเจนรวดเร็วว่องไวเนาะแบ่งปันเวลากันโยมแม่ประพันธ์ไปสาเจ้าโยมแม่อยู่บ้านต่างตำบลขี้เมียมคือดอกคำไต้จังหวัดพะเยาเนี่ยเจ้าโอ้ดอกคำไต้บอกปักกันแล้วบัดได้เดินไปพูดเห็นแล้วบัดเดี๋ยวนี้จะออกพะเยานี่ก็สดไปตังเงาพูดเห็นแล้วเอแม่เนอะผังถึง3 ตน 3 องค์นะวันนี้เนอะผังสักเจ้าสาธุเจ้าโอ้ดีแล้วเอาจะปั่นเวลาก็คนอื่นน้อยนะแม่นะบุญแม่เนอะเจริญปอนเจ้าเจริญปอนเอแม่ขอบคุณเอแม่หลวงตากิจหลายสายแล้วหลวงตากิจอ้าวถวายความเคารพหลวงตายังไงเงียบไปตัดสายไปแล้วเอาสายใหม่คุณยมแม่ปราณีเอาเจ้าแม่นะเจ้าเอาจากไหนฟังจากไหนบอกคนจีมอีแม่ประเดี๋ยวนี้ก็ฟังจากอันที่วัดพระบาทอุดมไม่นอโอ้พระบาทอุดมเนาะดีแล้วเจ้าอันพอเป็นกำลังใจเพื่อนท่านทุกตนทุกองค์นะเจ้าที่คนไปทำบุญวันนี้ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะเจ้าโอ้ขอบคุณแม่เนอบุญให้สาแม่เนอเจ้ากราบไหว้ศาลนะเจ้าเจริญพรเอาละเจริญพรสลับสายเนอแม่เนอ
เจริญปอนโยมแม่ฉลาดแก่สอนเนาะแม่นก็บ่ใจ ตาไว้ศึกษาท่านเจ้า เจ้าอีแม่ โอ้แม่อยากให้ไปแต่น่ะไปบ่ได้นี่เป็นหัวเขา โอ้เจ็บหัวเขานั่งรถมาบ่จะเดินหรอก แล้วก็แม่ก็ภาคนั่งบนไปอย่างนั้นเรียนเอาไว้เอาผ้านั่นนะ ฝาก คุณเจ้าผ้านะ ฝากไผ่มา ภาคฝนในฝนนั่นนะ อ๋อฝนให้ฝนกะฝนให้ฝนจะมาเพ่กันถูกกะ ฝนในฝนฝนอย่าภาคไปก็ฝนไปโหนั่น โอ้ถ้าฝนน้อยฟังอยู่บอกจิมเนอะฝนน้อยฝน เจ้า เจ้า โอเคนะอีแม่นะบุญรักษาแม่เนอะไม่ใช่ลาดเนอะ เจ้าเจ้าสาธุเจ้าขอบคุณ ปะกันเนาะ ฝ แม่ นจะ เนาะ ไปหาตู้อยู่เหมือนเดิมเจ้าเด้อ เจ้าขอบคุณอีแม่เนอะสลับสายกัม1262จากไหนเอ่ย ฮัลโหลอันนี้สายมหาสมชาติว่า ใช่แล้วเอาจากตั้งได้ไข่นี่ฮะ โอจากวัดป่าแดง โอ้ หลังมอชอ ป่าแดงหนองวัวซอ หลังมอใต้วัดป่าหิน อ๋อหลังมอชอนั่นนะใกล้วัดไฟ เนี่ย หิน หลังมอชอที่กลางท่านตลอดละ โอ้วัดป่าแดงเนาะหลวงพ่อชื่อหยา แล้ววัดป่าแดงมหาวิหารวัดตะคูโคชิต มหาวิหารหลวงพ่อชื่อหยาง ก็ร้อยชูชาติ พระ บุญเรือง สุชาติบุญเรืองเนาะโอ้ขอบคุณท่าน น้อย อาจา ชู รย์ ชาติบุญเรือง โอ้ขอ ติ บ ดตามคนตลอดอะตอนนี้มันเดินทุดงอยู่ก็ จ้าเดินทุดงอยู่ เดินอยู่ ป่ะ อะ เดินอยู่ป่ะเดี๋ยวก็จะกลับไปเดินวันศุกร์ก็จะไปเดินใหม่ โอ้ในที่วันน่ะไปตลอดเนาะ จ้า โอ้ปูนนักปูนหนาเนาะ สาธุติดตามตลอดเด้อ สาธุอันนี้นี่เป็นพระอาจารย์เนาะเป็นพระอาจารย์เนาะเป็นผู้เจ้าเนาะก็ว่าบ่ใจ เอาบัจเจ้เป็นคนจะว่าไงปลอยชูชาติ ป่อสุชาติเนาะ ปลอยชูชาติ อ๋อป่อน้อยสุชาติโอ้ป่อน้อยสุชาติ บวช เขา จองบวชเมื่อ2,500แล้วบวชเน้น โอ้ได้ละโอเคเนอะป่อเนอะเอาบุญรักษาป่อนะบุญรักษา ติด เน ตามต อะ ลอดชัดแจงดีเดี๋ยวดูชัดเจนดี สาธุบุญรักษาจะสลับสายปั่นกันคนน้อยก็ไม่ย้ายนี่กำก่อนป่อเอาละอาเจริญปอนโยมแม่อุ้ย เจ้าไหว้สาเจ้าทัดเข้ามาหาแล้วพระนอนอยู่ห้างหีบตูกเจ้า เจ้า ผั แม่ กเจ้าอะ โอ้ ประมาณกินลูกเจ้า 8 รูปนี่แม่ แปลลูกเจ้าเจ้าถูกต่อเจ้าจะเอากับข้าวไปตาดีบ่ได้เจ้า โอ้เจ้าดีมาเนอะแม่เนอะ เจ้าจะฮืออันเมื่อส่งเจ้าสาธุนะเจ้าสาธุเจ้า เจริญปอนเอาละเอาสลับสายแล้วโยมแม่คำนวณบ้านดินด เจ้าไปฟังอยู่เนอะสักเจนดี ำฟังจากไหนอีแม่ฟังสา ฟั ย งน้อย670เจ้า 160จะซ้อนเนาะ เจ้า โอ้ดีแล้วของคนดารณีเนาะ เจ้า โอ้บุญ คนหนามันเด่นไม่นาคนเนอะเราจะไป โอ้เด็กกามาป้ากันเพ่เนอะ เจ้า บุญรักษาแม่นะ เจ้ากับไหว้สาเจ้า เจริญปอนเอาต่อไปขอแหมสาย1ปอนนะ6243เนอะ6243เอา6243รับสายแล้ว ข้านมัสการเจ้าแม่ฟังอยู่เนอะเจ้า เจ้าอีแม่ชื่อหยังตันก่อนนี่ตันอ่ะ เจ้าแม่สุแก้วเจ้า แม่สุแก้วกะ เจ้า สุแก้วศิลพรนี่กำเจกะ ปัจจัยเจ้าปัจจั แม่ ย สุแก้ เจ้าว บ้านไหน คำวนเจ้า คำอ้วนแม่บ้านไหน เจ้าสีโพธารามเจ้า สีบัวลาเนาะ สีโพธาราม อ๋อสีบัววันลากะ สีโพธาราม โอ้ เจ้า สีโพธารามเฮาหูมาดี แต่ละปีเจ้า โอ้ธารามสารปีโอเคเน เจ้า อะแม่เนอะขอบคุณนี่แม่นะบุญรักษา เจ้า นะ เจ้าแม่ยังเป็นโรยที่ไว้นั่นนะเจ้า ครับ เวลามันลดเลยแม่เอาเขาใจหีบ เจ้า อันสรุปเห็น เจ้า กันเนอะ เจ้าเจ้า สายที่ค้างอยู่ก็เดี๋ยวก็อู้กันหลังไม้เนอะเจริญปอนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเวลาหมดเวลาจะคืนเวลาให้กับตังรายการเพื่อนเนอจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขัง